วดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเพิ่นได้สวดมนต์จำเริญเมตตาภาวนาเจริญจิตตภาวนาได้คือเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคลเพราะนั้นก็วันนี้นี่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมโดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่าเฮาเนาะก็จะมากันนักกันหลายก็โดยเฉพาะโฮงตาลนี่เขาจะมีนักแล้วก็เต็มใจโฮงตาลเนอะโฮงตาลที่เป็นแปลงมาตรฐานมุงหลังคากระเบื้องตัวเนอะ อันนี้จับอกจับใจแท้ๆรอเริ่มสักบูดนี่เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งขึ้นมหาชนตั้งเมืองเป้าเมืองฝั่งเจียงแสนเจียงไฮเปิ้นก็จะมากันแล้วเด้อวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์อันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองดังเช่นเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าคณะอำเภอวังเหนือลำปางเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อดูเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่งเจ้าคณะอำเภอจอมตองแล้วเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเท่าหลายเนื้อศรัทธาที่เพิ่นจะมีสมณะเมตตาตลอดถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการเนาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เพิ่นจะได้มาเป็นทรงเมตตาจำเริญพระพุทธมนต์ในวันนี้เนาะเอาละเนอตอนนี้นี่แม่บ้านเฮาถ้ามีผ้าขี้ริ้วก็ดีช่วยกันเจ็ดโต๊ะเจ็ดตังกันเนอะเอาผ้ามาเจ็ดโต๊ะเจ็ดตังครับเก้าอี้มานั่งนี่นะโอ้ฝนดีแต่บ้านเฮาก็ล่างมาตกอย่างเอี้ยกาไออินเจว่าถ้าบ้านเฮาเป่งลึงว่ะมันคืดอย่างเจมันก็ตกเหมือนกันเนี่ยกะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาทีมงานเครื่องเสียงบ่เป็นรับบ่เป็นนอนไออินกับน้องเจเขาควบคุมขอบคุณหลวงพี่โยตั้งฝ่ายเทคนิคตั้งถ่ายทอดหรือว่าตั้งทีวีน้อย ทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่นำทีมโดยตุพี่หนุ่มตุพี่ตะวันพี่นันขมูลเนอะไม่ไหนกาแฟมาเอากาแฟเนอะครับกาแฟนิมนต์ทางตุพี่หนุ่มก่อนนะครับเพื่อกำลังตั้งไฟอยู่ไล่แล้วไอ้ตีลังไฟ กาแฟวันนี้โรงทานกาแฟจะขายดีเนอะวันนี้นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะต้นตาลมุทิตาจิตโดยเฉพาะก็เปิ้นมาฮับสั่งกันก็ดีรายชื่อรายนามแต่เบิดก็ก้อยเอามาอ่านรายนามถวายรายนามพระสงฆ์จำนวน69รูปด้วยกันด้วยศรัทธาญาติโยมอาจารย์วรรณชัยนี่เปิ้นสะสมปัจจัยไว้นะเปิ้นจะจัดเตื้อเดียวเรียนะในครบอายุ60 ปีเพราะว่าเป็นอายุที่สำคัญหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะว่ากำลังเขาจะสู้สวนะถ้าเป็นคนบ้านจะได้รับนิดอันนี้เงินเดือนละเบี้ยอย่างชีพแต่อันนี้เปิ้นอยู่ภายในก็ถึงมาได้ก็จะจัดครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเดียวเนี่ยนะเพราะว่าวันนี้นี่จะได้จำเริญพระพุทธมนต์สืบจาตาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านอาจารย์นี่เปิ้นตัวน้อยแต่ใจใหญ่ตัวก็มจะน้อยเปิ้นตุเนาะ เปิ้นต่ำเปิ้นเตี้ยนะแต่จะมีไฟพลังพาวเวอร์ในการเผยแผ่ธรรมเด้อเปิ้นไปที่ไหนต่างใดก็ตามเปิ้นจะมีคนฮู้จักนักเพราะว่าเปิ้นก็เป็นนักเผยแผ่เด้อพระอาจารย์วรรณชัยนี่เปิ้นเข้าถึงศรัทธาบอกว่าบนเขาบนดอยไปทำพิธีมังกรมงคลต่างๆไปมัดมือให้ญาติโยมเอียก
เพื่อเปิ้นได้อยู่ดีมีสุขนี่นะเนาะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ที่สำคัญนะอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยนี่เปิ้นจะสู่นั้นขึ้นสีขาวเปิ้นจัดรายการมาเมื่อน่ะจัดรายการสถานีวิทยุเนาะ สถานีวิทยุแต่เมื่อสมัยผลย่างตังเตียวบดีแล้วโอ้ขอบคุณกาแฟแก้วแรกมาแล้วขอบคุณนักนิมนต์นะครับตัวพี่หนุ่มคันรับกาแฟตอนนี้ได้แล้วกาแฟครูบาอาจารย์ตัวนะครับอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยนี่เปิ้นเป็นพระนักเผยแผ่ธรรมเปิ้นออกเลยสถานีวิทยุแต่เมื่อสมัยหนตางยังบดีตัวนะหนตางเป็นคุกเป็นคักเต้ายังบ่ได้ลาดยางเด้อแต่ว่าเปิ้นก็ได้มีความมุมานะมุ่งมั่นในการเผยแผ่ธรรมดูนั่งรถจากพุทธสีคีรีที่นี่ดูไปวัดปากตางเจริญเนี่ยมันใช่ของไก่สกรรมเด้อโอ้ไก่กรรมแล้วก็ขนาดว่าตางดีนี่แต่ว่าทุลุงนั่งรถกับโชเฟอร์มาเนี่ยปวดโต้ก้นพอฮ้อน เอาพอตังวิทย์ดอยก็ไปดีหน้ากลัวเนอะมันเป็นตังวิทย์ดอยนะเป็นคล้ายๆกับเป็นเฮลลิงจ้อยดอยจันนะเพื่อนว่านะในธรรมเพื่อนว่าเฮลลิงจ้อยดอยจันแต่อาจารย์เพื่อนก็มุมานะเผยแผ่ธรรมทุกติดเพื่อนจะนั่งรถลงไปออกสถานีวิทยุเมื่อคืนโดยนะเมื่อคืนโดยปิดเปิ้นจบรายการ10 โมงเนาะ4 ทุ่มปดตัวเพื่อมาถึงที่วัดนี่เป็นเตี้ยงบุญนะดูมันแจ่มหายมันดีนะการเผยแผ่ธรรมแล้ววันนี้นี่ศรัทธาญาติโยมพี่น้องตังเมืองลีครูบาอาจารย์จากเมืองลีตังพุทธพระพุทธบาทห้อยต้มเพิ่นก็จะมาเนอะตลอดถึงครูบาอาจารย์พี่น้องวงวานญาติมิตรตังบ้านโฮงนี่ก็คือเป็นบ้านเกิดนอนเนื้อเชื้อไขของอาจารย์เปิ้นที่บ้านห้วยละนี่บ้านห้วยทกนี่ก็จะมานักยมจะเจ็ดตัวเอาหมดนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ากองในการนี่อยู่ตัดนี่เนอะน้องเจเนอะเพราะว่าตอนนั้นเต๊ก่อมได้เก่าเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันตัดหอนทีแรกจะให้น้องเจบิดหอนบรรพุน้อยแปลว่าเปิ้นติดกระด้างเลยเปิ้นติดกระด้างตัวนี้นะตัวปุ้นก็ย้ายละนะขยับมาละไออินเปิ้นแปลกแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้ฮับกาแฟได้แล้วเจ้าของโรงทานกาแฟมาแล้วขอบคุณกาแฟไออินเอากาแฟรออินกาแฟดำนี่ถ้าเรากินแล้วนี่มีประโยชน์กว่ากาแฟอย่างก็3 รสกาแฟอย่างวันทูคอก็อินว่าก็ได้วันทูคอว่าอินว่าวันนี้ในความเมตตาของอาจารย์วรรณชัยตลอดถึงคณะศรัทธาวัดพุทธศรีคีรีเปิ้นมีน้ำใจแต่ว่าไปมาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญเปิ้นก็จะมีอันนี้เนอะอย่างตัวหลวงก็บักวักมนแล้วก็ตั้งกันลำโอ้แก้วนะพี่เนอะแก้วอันใบนะตอนนั้นก็คณะศรัทธาตอนนี้มันการเป็นเดินทางมาแล้วเนาะแต่วันนี้ศรัทธานักศิลป์นักบุญสาธุชนญาติโยม
ที่มาร่วมกินหอมตาลวันนี้แต่บื้อเนาะศรัทธาแต่ถ้าว่าใครจะทำบุญทำกุศลจะแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็จะมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสิ่งหนึ่งสิ่งใดบอกว่าจะเป็นกระเช้าแบรนด์กระเช้าปัจจัยนะเนาะกระเช้าดอกไม้แสดงความชื่นชมยินดีกับอาจารย์แต่ที่เพิ่นได้จำเริญอายุมา60 ปี5 รอบนะได้อยู่ในใต้ร่มผ้ากาสาวพัสในวันนี้นะได้มาสู่ร่มแห่งพระพุทธศาสนาศึกษาห้ามเพียรธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาเผยแผ่ธรรมเอาเลยจะปิดเครื่องโอเคปิดเครื่องเลยเช็ค1 2ตอนนี้เวลาก็ควายมาเตือนน้อยศรัทธาญาติโยมเฮาสักบืดนี่เนาะขบวนรถตู้ต่างๆปิกอัพก็ดีแต่ก็จะมุ่งตรงขึ้นสู่บนยอดดอยพุทธสีคีรีเนอะได้ยินตุพี่หนุ่มว่าทั้งสายเมืองฝางนิยมกนกพิษชัยนาโยมแล้วก็หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์มาถึงไหนแล้วมูเนาะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเฮาเนอะไผที่มาแล้วเนาะจะเข้าไปทางในไหว้พระนพธรรมไปพอไปกอยมณฑลพิธีทางในก็เจิญได้เนอะเจิญได้ได้ไปพอทางในอลังการเนอะเปิ้นแปลงโต๊ะตั้งมานั่งเก้าอี้ที่รับรองคณะสงฆ์เก้าอี้หลุยก็ดีโซฟาเป็นที่นั่งรับรองของคณะพระสงฆ์เจ้าแล้วก็กระโจมสืบจตากลางสืบจตาก็เป็นที่ม่วนพอนะเพราะจะสืบจตาอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพร้อมกับพี่น้องศรัทธาบ้านเฮานะที่เปิ้นจะได้ในการทำพิธีสืบจตากันในวันนี้เนาะบางเจถ้าเปิ้นได้ทอดบอกทุลุงเด้อถ้าว่าไปเรื่อยหรอเพราะว่าจันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมระวังสายตำบลเอาสูงอยู่ถ้ามากันแล้วก็ตามอัตยาศัยพี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมเดี๋ยวถามหลวงพี่โยพี่ตอนเจ้านี่เพิ่นมาถามว่าอันทุกเจ้าจะมีสักกี่ตนนี่นะเพื่อจะจัดพัฒหารเจ้าเองเดี๋ยวถามหลวงพี่นะประมาณถึง10ป่ายนี่ก็หาเนาะประมาณนี้ประมาณเนี้ยประมาณสัก10 ตนเนาะกะประมาณนั้น
มาหันแล้วไปหันฮะถ่ายทอดแล้วไงนี่กะบอกนั่นกันเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนเจริญพรพี่น้องตังในบ้านในจองพี่น้องตังบ้านตังจองเตรเนอร์ตอนนี้ตุพี่หนุ่มหัวหน้าทีมงานถ่ายทอดเสียงนะทวีศักดิ์เพื่อก็บอกว่าตอนนี้ปล่อยเสียงออกไปแล้วพี่น้องกำลังเดินทางก็ดีเนาะตังรถตังลาก็บ่ต้องฟังเนอโชเฟอร์ถนนลื่นถนนลื่นว่าฝนมาตกก็ก้อยมาถึงวันนี้นี่อย่างตุลุงได้ว่าไปเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองหลายอำเภอเนอะเจ้าคณะอำเภอในเมตตาธรรมทั้งสายเมืองฝางก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางแล้วก็ตั้งเพื่อจะมีสมณเมตตามาพร้อมกับคณะศรัทธาโดยแล้วก็ตั้งสายตั้งเวียงป่าเป้าก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศีลสังวรอันเป็นอธิบดีสงฆ์ในอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงปู่ครูบาดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ก็จะได้มีสมณเมตตามาพร้อมกับอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วแล้วก็หลายตนครูบา40,000เขาก็ดีนะนักจัดรายการท่านพระครูณัฐพงศ์โดยท่านพระครูปลัดวัดดอนจันทร์แล้วก็โพสต์ไปทางลำปางนะก็เมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีอันเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเนอะเจ้าวัดบรรพตสถิตแล้วก็ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยอันนี้ถ้าได้อยู่ในระหว่างการเดินทางเนอะลำปางนี่จะมาส่องกันรถตู้โดยนะจะมากันนักเนาะแล้วก็สายตังเวียงตังเจียงใหม่ก็มีเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจอันเป็นท่านผู้อำนวยการสถานีคลื่นวิทยุ104เฮานี่นะวัดฝ่ายหินนะวันนี้เพิ่นก็จะได้โปรดเมตตามาเป็นสงฆ์พิธีจำเริญพระพุทธมนต์โดยพร้อมกันนั้นก็ได้ส่งทีมงานถ่ายทอดเสียงมาก่อนท่านอาจารย์ทวีศักดิ์หลวงพี่โยตุพี่ตะวันนะแล้วก็พี่นานคำมูลได้มาเมื่อตะวาแล้วแล้วก็ตั้งทีมงานเครื่องเสียงน้องเจกับไออินนี่ก็เครื่องเสียงดังฟังชัดเนอะมันใจมันให้มันดีเนอะเครื่องเสียงเพิ่นดังเหมือนกันเนอะจะไปประมาทเจเด้อ มาจูของเพิ่นนี่พ่องนี่นะแล้วก็สายตั้งเวียงตั้งอันดอยสะเก็ดก็ตั้งตุลุงแดงเนาะท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้ทู่อันนี้ดึงขาดบ่ได้ตุลุงแดงตุปี้ยุ้ยเขานี่ก็จะมากันสายตังอำเภอบ้านห้องในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูวิวิธธรรมธาดาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านห้องวัดทุ่งม่านจะได้มีเมตตาเดินทางมาพร้อมกับท่านพระครูสุมนธรรมนิวิทย์รองเจ้าคณะอำเภอบ้านห้องวัดสันเจดีย์ยางส้มโดยเฉพาะพี่น้องยางส้มจะเอาตำบะหนูนมาโดยเด้อ เอาตำบะหนูนมาโดยพระครูโสพลมาละแซมพร้อมด้วยคณะศรัทธาโพสมาตังเพแถมเนาะตังครูบาอาจารย์ทั้งสายดอยหล่อท่านพระครูหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อก็จะได้โปรดเมตตามาโดยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญสถาญาโยม
เมตตาธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขตหนึ่งซึ่งเปิ้นเป็นสหายธรรมเดียวกันอายุเท่าเดียวกันเปิ้นก็จะได้เมตตาเดินทางมาพร้อมกับพระครูสถิตสรคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาวเปิ้นออกรายการด้วยกันด้วยเปิ้นออกรายการ3 ตนด้วยกันนะวันติดเนี่ยสดาสายตังหนองผ้าขาวก็จะมาเป็นตู้เนาะสายเจียงใหม่ปักตังเจริญแถมด้วยนะจะมากันนักกันหลายเพราะฉะนั้นกำเดียวรอสักกำนะอันขึ้นมหาชนเพื่อก็จะมุ่งตรงเข้ามาสู่ตังบนดอยพุทธสีคีรีแห่งนี้เนอะเจ้าหน้าที่จราจรหรือว่าท่านชลบนะกำเดียวก็จะได้จัดแจงจัดระเบียบรถมาจะซับซ้อนโอลหม่านกันบ้างเนอะเพราะว่าสถานตังบนนี้มันกีดเดี๋ยวนี้ก็รถปิกอัพมาจอดเป็นแถวละนะ ต้องจัดแจงแบ่งที่ให้การจอดน้อยเนาะศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นวันดีเนอะวันเมงก็สดใสวันไตก็มดปอดเป็นยอดมหาทานนางที่เฮาต้านต่างหลายทั้งภายในทั้งภายนอกได้รวมน้ำจิตน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวที่จะได้ทำพิธีประกอบมงคลสืบชะตาหลวงในวันนี้เนาะได้เป็นขวัญกำลังใจกับอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่เพิ่นได้จำเริญอายุมา5 รอบ60 ปีนะพอดีแต่เฮาพอเพิ่นก็ยังสีหนุ่มสีแน่นอยู่เหมือนกับ50 ป่ายต้นเนี่ยนะเพราะว่าเปิ้นเอวบางห่างน้อยเปิ้นเป็นพระนักเผยแผ่ธรรมโอ้วันนี้พระมหาเถระเฮาท่านอาจารย์ท่านพระครูท่านอาจารย์วรรณชัยเปิ้นได้เอามานี่ลายนามถวายลายนามพินาน74จะได้มาอ่านแดมกรรมพินานอินสมเตปินเพื่อจะมาทำหน้าที่ตั้งเจ้าหน้าที่พิธีกรตั้งในโดยตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางจะไปขับรถโวยนะพี่นานดูถนนมืดนะเอา15 สาวก็เอากัน พี่นาน74นี่มันจะธรรมดานะด็อกเตอร์กันด้วยนี่นะปุตตโรกำอู้กำจ่าเปิ้นม่วนวันนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อใหญ่เฮามาเนอะหลวงปู่เฮาท่านพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพุทธนิมิตรตำบลศพเตี้ยจอมตองหลวงปู่นี่ยามเมื่อเปิ้นดำรงตำแหน่งนี่เปิ้นไปหมดนะเจ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอจอมตองเนี่ยที่บนเขาบนดอยเปิ้นจะไปให้กำลังอกกำลังใจกับพระหนุ่มเนนน้อยที่เปิ้นปฏิบัติหน้าที่บนเขาบนดอยถึงแม้นบ่เดียวก็ตามเด้อนะหลวงปู่80 ป่ายเปิ้นก็ยังมีกำลังแข็งแรงนึกไปที่ไหนก็ไปได้หมดนะในเมตตาตามหลวงปู่ท่านพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันนั้นก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุจิตปัญญาลัตน์อันเป็นเจ้าคณะอำเภอจอมตองนะเจ้าวาดวัดบ้านแปะที่เฮาก่ายมาตะกี้ตะวากันเนาะวัดเปิ้นงามเด้ออันนี้เปิ้นเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าที่ เป็นเจ้าบ้านเนาะก็จะได้มีเมตตามาเป็นส่งพิธีจำเริญพระพุทธมนต์โดยจำนวนถึงโมดมีนักมีหลายเนอะศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์นะ60 ป่ายกันเด้อศรัทธาเด้ออาจารย์เปิ้นรุตโต66อ่ะดู66 ตนด้วยกันนะ
บุตรปีนาน74จะได้มาอ่านรายนามถวายรายนามพระสงฆ์ฉะนั้นวันนี้พี่น้องศรัทธาโดบุกเดี่ยวเต็มลำรถมาแล้วเฮ้ยพี่น้องเริ่มมากันแล้วถ้าเพิ่นเดินทางมาแล้วก็จอดรถเป็นที่เป็นทางดูโอ้วันนี้เขาต้มก็มาแล้วเนี่ยดูแล้วก็ลงทานก็เริ่มจะมากันขอบคุณแม่บ้านด้วยที่ช่วยกันเจ็ดโต๊ะเจ็ดตังเก้าอี้มานั่งได้ที่มันเปียอยู่นี่นะทุลุงก็ไปมาเจ็ดเท่ามากันแหละแล้วมันบ่แห้งทุลุงก็เอาก้นถูเอาเนี่ยมันถึงแห้งคนเดียว มันเจ็ดมันถึงบ่แห้งนะเอาก้นไผ่ก้นมันเฮ้ย แล้วกลับขอบคุณในเมตตาธรรมทุพี่ทุน้องขอตัวที่เปิ้นลุกมาเมื่อเจ้าตุพี่ตุน้องเฮานี่เปิ้นอันมาช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดที่อันเพียวต่างในมันเป็นปีกแมงมันว่าน้องเจโอ้จะไปใจเจไดอันนี้มันแมงเม่าเนี่ย มันปีกแมงเม่าเนาะขอบคุณทุพี่ทุน้องเขาเปิ้นปฏิบัติปัดกวาดเรียบร้อยเนาะแต่คืนฝนตกดักพี่น้องต่างบ้านต่างจองพุดโถตกดีตกงามบ่มีลมน้อยๆฟ้าก็ดึงบ่ห้องรับดีปวดตัวเย็นจนหนาวอากาศจนหนาวประเดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวอยู่นะดูเอาพอตังบนดอยในพี่น้องเอ๋ยทะเลหมอกนี่นะอันนี้ทะเลหมอกโดยตรงโอ้พี่น้องก็มากันเจ้าได้ตามปริยาใส่พี่นานคำมูลมานั่งกู้ตุลงนี่เดี๋ยวเพื่อจะมาจดเอาลายหมายเอานามเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวน้องเจได้เอาสมุดเอาหรือว่าซองเป่าเจริญพรมาเจ้าเนาะมาตะวันแล้วแต่กับเพิ่นมานอนนี่ตัวเพิ่นมานอนเนี่ยขอบคุณเนี่ยบารมีคนเฮาได้บารมีของอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนี่โอ้ยสุดยอดเพิ่นมาสู่ล่มภาคกาสาวาพัดบวชมาแต่เป็นสัมมาเนรศึกษาห้ามเฮียนจนจบธรรมตึงตังไปในตึงไปนอกได้มาเผยแผ่ธรรมแล้วก็ได้เป็นพระนักจัดรายการเผยแผ่ตั้งขึ้นโดยโมนักเกตมุสมัยอันถนนหนทางยังบ่ดีแต่นะเป็นลูกลังเอาเต้ก็ไปบ่ได้ฝนตกน้ำหลากเพิ่นก็ไม่ได้ไปนะแต่บ่เดี๋ยวนี้สบายหนทางลาดยางหมดศรัทธาญาติโยมโอ้แต่ว่านี่ขอบคุณโชเฟอร์ไปฮับตุลุงที่ดอยน้อยด้วยนะโอ้กว่าจะนั่งจากพระธาตุดอยน้อยมาได้เนี่ยใช่ของใกล้ๆก้นปอหอไหนดูแต่พระอาจารย์วรรณชัยนี่เพิ่นไปทุกวันอาทิตย์นี่ศรัทธาญาติโยมไปไหนไปวัดปักกลางเจริญบ่ไหนดูโอ้จบรายการ10 โมง 4 ทุ่มมาถึงวัดเตี้ยงพอดีดูเนี่ยเพิ่นเป็นนักเผยแผ่แต่เลยปู่จาน้ำจิตน้ำใจอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นพระนักสู้เรียกว่านักสู้นักบุญแห่งขุนเขาที่ก็ว่าใดเนอะไปที่ไหนตังใดบอกว่าตังกัลยาณิวัฒนาก็ดีตังเมืองลีตังวัดอันพุนาพระพุทธบาทห้วยต้มแต่วันนี้เพิ่นก็จะมาไปตังห้วยไม้เดือเป็นดีอินดูตอนที่ห้วยไม้เดือนะตุลุงอู้ก็ได้อาจารย์บรรยงอู้ก็ได้อาจารย์สมหวังอู้ก็ได้เพิ่นก็เริ่มเข้ามากันโยนไม้โอนไม้ไปให้อาจารย์วรรณชัยอู้เพิ่นเป็นชนเผ่าเดียวกันเนาะอู้ก็เดินเต็มวิหาร เพิ่นอู้ดีเนาะศรัทธาญาติโยมเนี่ยวันนี้เพิ่นก็จะมากันนักหนาป่าปานโดยเฉพาะกับคณะพระสงฆ์นักจัดรายการนี่อาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยเพื่อว่าจะจัดครั้งเดียวเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่5 รอบนี่นะศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วตามอัธยาศัยประจะรับกาแฟก็เชิญได้โรงทานกาแฟพร้อมนะหรือว่าพระจะมา
ไปไหว้พระนพตามตอนนี้อาจารย์วรรณชัยเพิ่นพร้อมนะนั่งนักอยู่ที่ในศาลาหรือว่าศรัทธาญาติโยมใครจะมาแหกหมานเนอะใครจะมาแหกหมานมุทิตาจิตร่วมทำบุญในด้านปัจจัยเงินรองมาจดชื่อเสียงเรียงนามที่กองประชาสัมพันธ์ที่นี่ก็ได้เนอะเดี๋ยวพี่นานคำมูลพร้อมด้วยทางทุพี่หนุ่มจะได้มาช่วยกันจดกระเดียวก็คือศรัทธาญาติโยมนะได้มาจดเอาลายหมายเอานามจดชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมกินหอมตาลแล้วก็ดีขออนุโมทนาเนอะต่อไปก็จะได้อ่านถวายรายงานรายนามพระสงฆ์ครูบาสังฆเจ้าเนอะตู้66 ตนกันเนอะศรัทธาญาติโยมอ่านผิดพลาดประการใดสู่มาอภัยเพื่อนอยู่ทางบ้านเพื่อนจะฟังเนาะศรัทธาญาติโยมก็เริ่มต้นโดยเมตตาบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ในหลวงพ่อท่านพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพุทธนิมิตรตำบลศพเตี้ยเน้อหลวงพ่อได้มาเมตตาเป็นประธานโดยแล้วก็ท่านพระครูวิวิทธรรมธาดาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮงวัดทุ่งม่านเจริญพรเด้อแล้วก็ท่านพระครูสุจิตปัญญารัตน์อันนี้เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเป็นลูกพี่ของอาจารย์วรรณชัยเนอะเนี่ยเจ้าคณะอำเภอเดี๋ยวพระครูสุจิตานุรักษ์ก่อนเนอะหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อครูบายี่แก้ววัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเจ้าคณะอำเภอฝางแล้วก็เมตตาตามหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์อันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเด้อหลวงพ่อวัดบุปผารามหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์อันนี้วัดศรีภูมิมาลำปางบุญเนอวัดท่าส้มปล่อยลำปางเมตตาตามหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแต่ก็จะได้เมตตาเดินทางมาโดยและก็ท่านพระครูสาธุกิจจันนันท์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยนะท่านพระครูสุจิตปัญญารัตน์เจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดบ้านแปะจอมทองเด้อพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางและรั่นพระครูสุมนธรรมนิวิทย์รองเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่งวัดสันเจดีย์ยางส้มบ้านโฮ่งเด้อพระครูโสพลพระครูโสภิตบุญโยภาสนะอันนี้รองเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดหนองอาบจางตัวลุงไปย้ายวัดเปิ้ลเขาแล้วเนี่ยเปิ้ลอยู่วัดหนองอาบจางเนี่ยว่าวังน้ำหยาดวะสุมาด้วยสุมากับอาจารย์พระครูรองโดยพระครูสันติเจติยากรนะวัดหลวงพ่อก็มาเนอะพระครูสันติเจติยากรเจ้าคณะตำบลวัดเกตกาลามเนอะพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนี่พระครูพิพิธบุญญาพิรมวัดศพเตี้ยเนอะอำเภอจอมทองเกี่ยวกันเนอะสถานเนอะจะ7 โต๊ะ7ตั้งมันก็ยังเปี้ยอยู่นั่นก็เอาออกไปไหมขยับมาหน่อยเกี่ยวกันเนอะสถานญาติโยมพี่อายเพิ่มมา7 โต๊ะมันเป๊ะ7แล้วกำมันก็ยังบ่แห้งเก้าอี้ก็เหมือนกันนะแม่บ้านเพิ่มมา7แล้วกำนะตู้ลุงก็เลยเอาก้นเขาฮุกออกเอาก้นเขาฮุกเนี่ยย่านะตัวพี่หนุ่มเป็นย้ายโต๊ะมาละขอบคุณพี่ไอ้ได้เอาผ้ามา7
เอาน้ำออกก่อนเอาน้ำออกก่อนแต่เดี๋ยวมันก็ระเบิดบึ้งศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วก็หาที่จอดรถดีๆนะแล้วก็ขยับขยายกันมาทางเพศตอนนี้เมตตาธรรมจันทร์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทเพิ่งก่อนนั่งนักอยู่ที่ในศาลาเนาะโครงการถ้ามาแล้วพอไปตามป้ายตามเบอร์เนอะพอไปตามป้ายตามเบอร์แล้วก็ศรัทธาจะฮับกาแฟดำกาแฟเปิ้นผลิตแล้วนะมารับกาแฟได้เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวเขาขยับนี่มาทำน้อยแต่ว่าจะไว้ตัดนะคือมันตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ไอ้เนอะโครงการกาแฟเพื่อนอุตสาห์มาเจ็ดโต๊ะเจ็ดตังฮื้อตุ้ลุงตุยแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่จะฮับกาแฟก็ได้เนอะเดี๋ยวไล่น้ำถวายไล่น้ำของครูบาอาจารย์ย้ำมาแล้วเด้อแต่กี้เปิ้นมาเจ็ดโต๊ะแต่ก็เดี๋ยวก็อ่านต่อแถมเนาะตาตีนี้ยังยาวไก่ฉะนั้นญาติโยมมาแล้วก็เชิญที่ขยับขยายมาที่จะมาไหว้พระนพธรรมก็ดีก็เชิญได้หรือว่าศรัทธาญาติโยมจะมาแหกหมานมาแสดงน้ำจิตน้ำใจมาปักต้นที่นี่ได้เด้อหรือมาจดเอาลายหมายเอาชื่อจะร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตกับศรัทธากับท่านอาจารย์วรรณชัยชยนันโทมาจดลายหมายนามได้ที่นี่ได้เนอะแปลงที่ว่างในตอนนี้ไปจะปักต้นทุกพี่หนุ่มตั้งต้นไว้แล้วเรียนเชิญเจริญพรกันได้ศรัทธาญาติโยมเอาไปจะร่วมทำกินข้าวกินน้ำก๋วยเตี๋ยวก็มีนะศรัทธาญาติโยมนะลงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเนื่องจากที่ถวายลายนามพระสงฆ์พิธีก็มีหลวงพ่อพระครูสุจิตปัญญารัตน์เจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดบ้านแปะซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเขตปกครองนะฮะควบคุมถึงอำเภอจอมทองพระอาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางพระครูสุมนธรรมนิวิทย์ธรรมวิทิตยินสุมาเด้อรองเจ้าคณะอำเภอบ้านห้องวัดสันเจดีอำเภอบ้านห้องพระครูโสภิตปุญโยภาสรองเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดหนองอาบช้างนะแล้วก็ยังมีแถมนะท่านพระครูสันติเจติยากรเจ้าคณะตำบลวัดเกตเจ้าวาดวัดเกตกาลามเด้อพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาวพระครูพิพิธปุญญาพิลมวัดศพเตี้ยนะหลวงพ่อก็จะมาท่านพระครูคัมภีรธรรมครูบาบุญเป่งเนอะวัดทุ่งปูนหลวงปู่ครูบาเพิ่นก็จะมาเนอะพระครูปุณณกิติคุณอันนี้เจ้าคณะตำบลศพเตี้ยเจ้าอาวาสวัดดงหาดนาคเนอะพระครูอภิวัตนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวัดปากทางเจริญเนอะพระครูกัลยาณปราโมทย์เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1เจ้าวัดม่อนห้วยแก้วซึ่งเป็นสหายธรรมของเพื่อจะมีวันที่30เนอะปลายเดือนเนี่ย30ก่อนวิสาขะ1วันนะเขาจะได้ไปร่วมเพิ่นวัดม่อนห้วยแก้วอำเภอดอยหล่อพระครูโสภิชนาธิการเจ้าคณะตำบลบ้านแปะเขต2วัดห่วงเป่าไตเนื้อจอมทองพระครูพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวัดไฟหินเนื้อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเด้อวัดแม่ห้องไคร้อำเภอดอยสะเก็ด
ท่านพระครูวรธรรมมานาถเจ้าคณะตำบลสันติสุขวัดหนองเหียงเน้อพระครูปิยกิจปรีชาที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลโดยหล่อเขต2วัดฝาหลังเน้อท่านพระครูท่านพระอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนเขาตกสำรวจเฮ้ยได้สวดมนต์ด้วยนั่งได้ไหมพี่หนานั่งแล้วก็ท่านพระครูประยัติรัตนโชตอาจารย์มหาเสาแก้ววัดห้องกูเนื้อเวียงป่าเป้าพระครูสมุจำนันนะหรือว่าครูบา40,000อันนี้วัดสันกูทองบ่ได้นะเวียงป่าเป้าครูบา40,000ท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์อันนี้เจ้าวาดวัดไซมนสันป่าตองท่านพระปลัดนัทพงศ์ทิตวุฒศิริอันนี้เจ้าวาดวัดดอนจันทร์เวียงป่าเป้าท่านพระครูศีลสังวรวัดเหล่าป่าตานอำเภอแม่แจ่มอันนี้ท่านพระอาจารย์เบิ้มเนี่ยท่านพระครูสังวรจติกิจอันนี้เจ้าอาวาสวัดใหม่หนองหอยอำเภอดอยหล่อพระครูบุญวชิราลักษณ์วัดศพแจ่มเนี่ยว่าพระครูสุตตกัลยาณกิจเจ้าวัดดงหลวงเจ้าคณะตำบลวังผางเนื้อเวียงหนองล่องพระอาจารย์พระมหาสมชาติชาตะปัญโยวัดบรรพตสถิตลำปางเนี่ยอยู่ในระหว่างการเดินทางเดียวมาถึงละท่านพระครูวิสิตรัตนธาดาหรือว่าท่านพระอาจารย์เริ่มวัดป่าอัมพวันอำเภอดอยหล่อเด้อพระครูพิพัฒน์บุญยสารอันนี้ทุกอาจารย์จิรเดชเด้อวัดยางครามอำเภอดอยหล่อพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยสำนักธรรมาภิวัตรเนาะสำนักสงฆ์ธรรมาภิวัตรแม่เมาะลำปางพระครูพิสิทธิ์พัฒนาสารนี่นะแล้วก็อันนี้ก็อยู่ห้วยบงเนอะอำเภอกัลยาณนิวัฒนาพระครูท่านพระครูจันทรกิจจารักษ์อันนี้หรือว่าอาจารย์ท่านมหานิคมเจ้าวัดจันเนอร์กัลยาณิวัฒนาพระครูกัลยาณกิจลังสรรค์วัดแม่แดดเนอแต่ว่าเพื่อก็มาแล้วเดี๋ยวเพื่อจะมาเนี่ยอำเภอกัลยาณิวัฒนาท่านพระอาจารย์จันเขมปัญโยเจ้าวัดห้วยสายขาวอำเภอลีบนเนอนี่นะพระครูกัลยากิตติสุนทรเจ้าวาดวัดขุนแม่รวมอำเภอกัลยาณิวัฒนาท่านพระอาจารย์สุรัตน์ศีละสังวโรวัดป่ากล้วยเดี๋ยวนี้มนต์ฉันเจ้าเนาะกระเดียวท่านพระอาจารย์ยังแถมนักอยู่เนอศรัทธาญาติโยมกระเดียวจะฮื้อพี่นันคำมูลอ่านก็เนาะตั้งแต่นี้ไปเนี่ยอาจารย์เนออันนี้ได้41นี่ก็ได้เดี๋ยวทุกลุงอันนี้มนต์ครูบาอาจารย์ได้ฉันเจ้าก่อนนะครับเดี๋ยวศรัทธาเพื่อจะมากันนักนะครับเด้ออันนี้มนต์ครูบาอาจารย์ฉันเจ้าก่อนนะครับตอนนี้จะมอบเวรประเคนใหม่ไปที่อาจารย์ณัฐวุฒิเนอพี่นันคำมูลจะได้อ่านถวายรายนามพระสงฆ์กันต่อไปนะครับเนาะน้อมคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดในชีวิตก็ขอกราบถวายความเคารพแด่พระเจ้าพระสงฆ์องค์สมณเณรเนี่ยองค์สมณเณรทุกรูปนะครับซึ่งในวันนี้เป็นโอกาสอันดีเนาะมงคลเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบของท่านพระอาจารย์วรรณชัย
ชยานันโทนะครับซึ่งรายนามที่ตุลุงได้ประกาศไปตะกี้ก็ยังมาเสียงเดินเนาะรายนามพระสงฆ์ส่งพิธีที่ได้เมตตามาเป็นส่งพิธีในวันนี้นะครับลำดับที่41ท่านพระครูกัญญากิติสุนทรวัดขุนแม่รวมอำเภอกัญญาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระอาจารย์สุริตนะศิระสังวโรวัดป่ากล้วยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่พระอาจารย์มหายนพงศ์วัดหนองขวางนะอำเภอลีจังหวัดละปูนพระอธิการจิตอนารโยวัดดอยหล่อท่านพระครูวิรัตสุวรรณกรวัดวังตวงท่านพระอาจารย์คาเชเขมโกวัดห้วยพักกูดนะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูวัดห้วยมูไนบ่นะอำเภอฝางนะครับถ้าอันผิดก็ขอสมาภัยโดยท่านพระอาจารย์วิระธาวัดลีเถินนะอำเภอลีละปูนพระอาจารย์หลวงพ่อชะลอวัดป่าขันติธรรมขุนแปะพระอาจารย์นริชาปิยะอาจโกนะวัดดอยอังสลุงแม่ละมาดจังหวัดตากท่านพระอาจารย์มนตรีวัดหนองแดงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่พระอาจารย์สมศักดิ์กตปุญโยวัดห้วยหินเล็กไฟอันนี้อยู่ทางเวียงป่าเป้านะครับเนี่ยท่านพระอาจารย์ชัยศรีสุจิตโตวัดมะนาวพระอาจารย์สวัสดิ์ที่ประสงค์ถ้ำข้างข่าวท่านพระครูสิรันพงศ์นะสิรันพลพงศ์วัดบันเด่นอำเภอกัลยาณิวัฒนาพระอาจารย์เดวัดห้วยน้ำอุ่นท่านพระคุณเจ้าวัดต้นแก้วอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่นะพระอาจารย์วุฒิชัยอธิจิตโตวัดห้วยส้มปล่อยพระอาจารย์อภิชาติประภาโสวัดห้วยขนุนท่านพระอาจารย์อำนาจอินทวันโนสำนักสงฆ์รัตนคิรีพระอาจารย์กิติพันธ์ถาวโรวัดขุนแตะท่านพระอาจารย์ณัฐวุฒิถาวโรสำนักสงฆ์ปิตุคีอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่พระอาจารย์อานนท์อภิชาโนวัดแม่สายนาเหลาอำเภอพร้าวเชียงใหม่พระอาจารย์นพดลวงศ์ขันธศิโลวัดแม่เตี้ยไตนะพระครูสังฆรัตนอัตนะวัดหริการามอำเภอเมืองลำพูนและพระอาจารย์ชรินโทวัดห้วยอ้ออันนี้น่าจะเป็นรายนามพระสงฆ์ในพิธีที่ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์10 พรรษาในการทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบนะของท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทในโอกาสวันนี้ตัวหนึ่งในวันนี้ตรงกับวันศุกร์เนาะน่าจะเป็นศุกร์ที่15นะศุกร์ที่15 พฤษภาคมพุทธศักราช2569นะซึ่งมันเป็นวันดีนะถือเป็นโอกาสนี้ในตัวกับผมเองก็ได้มาเตื้อแรกนะแต่ว่าได้ยิงชื่อเสียงเรียนนามของท่านพระอาจารย์พอสมควรเพราะว่าท่านเป็นนักจักรการนิยุนะโดยท่านทีมงานของตังพระอาจารย์บรรยงโดยนะแล้วก็ตุลุงโดยซึ่งในวันนี้ถ้าว่ามีเหตุอันใดพระนักจักรการนิยุที่อยู่ในเครือข่ายในคลื่นสีขาวก็ดีในเครือข่ายของคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ที่กำลังออกอากาศอยู่ณวัดไผ่หินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งในเครือข่ายก็มีนักหนาป่าปานตึงเชียงไฮ้ลำพูนแปรน่านพะเยานะซึ่งท่านทั้งหลายอาจจะสามารถลิงก์เข้าในYouTube ผ่านทาง YouTube ได้นะใครที่มีอินเทอร์เน็ตทางโทรศัพท์มือถือสามารถพอได้
พอรายการในวันนี้ทั้งวันนะเพราะว่าการจะถ่ายทอดในงานวันนี้จะได้ตั้งแต่มันเจ้าจนถึงจนเสร็จสิ้นงานในวันนี้ตัวซึ่งบรรยากาศตั้งสถานที่นี้ถือว่าเทวบุตรเทวดาได้โมทนาตัวตะคืนแล้วเนาะถือว่าจุ่มนะมันก็ดีไปอย่างเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ได้กำลังเข้าสู่หน้าฝนละนะอากาศกำลังเข้าสู่หน้าฝนมันจะแตกต่างกับในช่วงก่อนเนาะช่วงก่อนที่มีเกี่ยวกับฟืนไฟกาต่างๆก็ผ่านไปด้วยดีซึ่งในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาร่วมกินร่วมทานการพระราชาจารย์วรรณชัยชัยนันโทถือว่าเป็นนิมิตใหม่อันดีซึ่งในวันนี้วันที่15ก็มีงานเริ่มงานหนึ่งที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มเนาะซึ่งการมีประเพณีเป็นผ้าครูบาเจ้าชัยวงศาซึ่งในวันนี้เป็นวันเริ่มงานตั้งแต่วันที่15 16 17หาว่าท่านใดบัติดภารกิจได้หาว่ามีโอกาสเวลาก็ขอเรียนเชิญไปร่วมกินร่วมทานครับศรัทธาวัดพระพุทธบาทห้วยต้มในคราวครั้งนี้โดยระหว่างวันที่15 ถึง 17นะครับเนอะซึ่งการทำบุญบอกว่าจะทำที่ไหนจะอยู่ที่ใดก็ตามสามารถทำได้นะซึ่งในการทำบุญนั้นทางพุทธศาสนาก็ได้ตั้งไว้ว่าเรามีงานบุญต่างๆหากว่าเราบ่มีปัจจัยส่วนหนึ่งในการร่วมบุญก็สาธุอนุโมทนาถือว่าได้บุญด้วยกันนะการจะทำบุญนักบุญน้อยก็บ่สำคัญอยู่ที่จิตที่ใจของเราว่าเราตั้งใจนะอย่างเช่นว่าในวันนี้เราตั้งใจออกจากบ้านมาตอนเจ้าละนะออกตี 4 ตี 5ก็ดีคนที่อยู่ไกลเนาะดันทั้งบางคนอาจจะกำลังเดินทางมายังมาถึงสถานที่เตี้ยก็ถือว่ามีน้ำจิตน้ำใจมีจิตใจกุศลเจตนาในการทำบุญในโอกาสในคราวครั้งนี้ตัวเองซึ่งทุกท่านอาจจะบ่เคยหันหน้ากันบางคนอาจจะเคยบางคนอาจจะบ่เคยถือว่ามีบุญนะมีบุญมีวาสนาต่อกันนะในการมาพบปะมาทำบุญในโอกาสวันนี้ตัวเองซึ่งคร่าวๆอันนี้คาดเองว่ากรรมการคร่าวๆน่าจะประมาณบ่เกิน9 โมงโดยประมาณเนาะโดยประมาณถ้าว่าพิธีตั้งพระสงฆ์องค์สามเณรหรือว่าพระสงฆ์ในพิธีที่ตั้งพระอาจารย์วรรณชัยได้อาราธนาพระสงฆ์ในพิธีที่กล่าวไว้ในข้างต้นนั้นมาถึงอาจจะใช้เวลาน้อยหนึ่งเพราะว่าด้วยการเดินทางเนาะบางครั้งบางท่านอยู่ไกลเนาะบางท่านอยู่ไกลก็มาอาจจะมาถึงช้าพ่องเนาะก็เป็นเรื่องปกติว่าพิธีการต่างๆพร้อมได้เรียนเชิญสนัสธาญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ร่วมกันนะในพิธีสงฆ์นะในพิธีวันนี้นะซึ่งในวันนี้มีสังเกตได้ว่าในแต่ละเต็นท์ก็มีเก้าอี้ต่างหรือว่ามีป้ายเนาะได้คือทุกท่านนะเวลาพระสงฆ์องค์ในพิธีได้เริ่มประกอบพิธีศิลปตาก็คือท่านได้ดึงลงมาได้เนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเนาะอันที่เป็นมงคลถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมงคลต่อชีวิตอย่างเช่นมงคล38 ประการนะมงคลชีวิตหรือว่ามังคระทิปณีที่อยู่ในธรรมบทก็ดีซึ่งการคบคนต้องดูด้วยว่าคนนั้นมี
มีศีลมีธรรมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำจิตน้ำใจคือแก่โลกมนุษย์ด้วยกันซึ่งเราตั้งหลายในชีวิตเหมือนกันนะในการดำเนินชีวิตในทุกวี่ทุกวันบอกว่าเขาจะไปกล้าไปไขไปทำการทำงานในส่วนก็ดีการได้พบปะกันนะบอกใจว่าเป็นเรื่องง่ายนะในการงานบุญต่างๆบางครั้งบางคราวไปต่างจังหวัดมีงานบุญบางครั้งบางคราวก็ได้ปะกันที่หั่นนะถ้าว่าบ่มีงานบุญบ่มีงานที่เป็นกุศลเจตนาเนี่ยคือเขาจะบ่ได้ปะกันหน้าปะตากันเพราะว่าคือเขามีน้ำจิตน้ำใจมีกุศลเจตนาที่ท่านทั้งหลายได้น้อมนะคือได้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งที่เปิ้งนะซึ่งว่ามีกุศลเจตนาอันดีงามนะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยในฐานะอย่างพระสงฆ์พระสงฆ์นี่ไว้เป็นเนื้อนาบุญเนาะเนื้อนาบุญของโลกนะได้น้อมนำพระธรรมคำสอนได้น้อมนำยังรักธรรมคำสอนก็ดีธรรมวินัยก็ดีให้ประพฤติปฏิบัตินะเพราะว่าพระเจ้าก่อนปรินิพพานก่อนเพื่อจะมรณภาพไปในอุปสาบ้านๆก็ได้ตรัสให้แก่พระสงฆ์ว่าถึงแม้ตัวข้าพเจ้าเองไม่ได้อยู่แล้วก็เหลือพระธรรมวินัยที่คือพระสงฆ์ได้ปฏิบัติได้สืบทอดได้ตามที่พระเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทไว้ว่าพระสงฆ์น่ะเป็นที่พึ่งแต่เรามนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะซึ่งท่านทั้งหลายก็หันว่าพระสงฆ์สามเณรตึงวันเนี่ยถือว่าการเป็นอยู่นี่ถือว่ายากนะยากยิ่งเพราะว่าด้วยสื่อต่างๆที่บางครั้งบางคราวประโคมข่าวเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ดีในด้านลบในด้านบวกนะแต่ว่าเราทั้งหลายต้องใช้คำว่าคือต้องใช้ปัญญาในการพินิจพิเคราะห์ดูว่ามันจะเป็นข้อเท็จจริงแต่การบัดแต่การต้องดูนะเพราะว่าบริเวณนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเนาะโซเชียลเนี่ยเป็นต้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยคือต้องใช้คำว่าปัญญาเป็นที่ตั้งปัญญาเป็นที่ตั้งในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะแต่ว่าท่านทั้งหลายต้องช่วยพระสงฆ์องค์เนรได้คำจูได้ปกปักคุ้มครองศาสนาไปตราบเดี๋ยวนี้พุทธศาสนาก็ตั้งมา 2,569 ปีแล้วนะอันนี้เราต้องช่วยกันบอกใจว่าเราจะได้ละให้พระสงฆ์องค์เนรเป็นคนที่ดูแลพระศาสนาแต่เพียงผู้เดียวนะเราทั้งหลายต้องมีความฮักนะความฮักในการดูแลปกป้องคุ้มครองศาสนาเราให้อยู่เย็นอยู่ไปนานๆนะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะว่าจะละให้พระสงฆ์องค์เนรได้ทำนะอันไหนที่เราสามารถเนี่ยได้ทำได้ก็ช่วยกันไปนะช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้จะลงอยู่ในประเทศของเราให้เมินเนาะเพราะว่าเราบัดนี้ก็อย่างเช่นว่ากันดำเนินชีวิตของเราก็ดีนะดำเนินชีวิตเราต้องอยู่ในความบ่ประมาทนะประมาทเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนวันนี้ได้อู้จากกันได้พบปะได้ปราศัยกันวันผูกมีละนะอันนี้คือชีวิตเป็นของมันเตี้ยงนะอย่างอันนี้จังทุกขังนัตตาที่ตามไตรลักษณ์กฎของไตรลักษณ์นะที่ได้ตั้งไว้หากท่านใดได้มาออกจากบ้านหรือว่ามีกุศลเจตนาจะได้ร่วมบุญด้วยกันก็ขอเรียนเชิญ
กองอำนวยการนี่เนอะมีต้นเงินอยู่ใครว่ามีความที่ศรัทธานะเอาความศรัทธาเจตนาของเรานะยกมือสาธุนะ10 บาท20 บาทก็ว่ากันไปหรือได้บุญกันทั้งหมดอะนะได้บุญกันทั้งหมดอะจะทำนักทำน้อยบ่จำเป็นบ่สำคัญนะเพราะว่าการทำบุญนั้นบ่ได้บังคับกันนะขอให้ทำด้วยความจิตใจที่เบิกบานจิตใจที่ชุ่มนะตื่นขึ้นมาเราได้ครับอย่างเช่นว่าได้ฟังประธรรมคำสอนหรือว่าฟังรายการวิทยุก็ดีนะได้ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ได้ครับธรรมะจากลูกศิษย์ของพระตถาคตนะคือพระสงฆ์ที่ได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนนะได้นำหลักธรรมถือว่าเป็นโอกาสดีถ้าเรารับปุ๊บตื่นมาเจ้าแสดงว่าเรายังมีชีวิตที่ดำเนินไปได้ตามที่เรามีลมหายใจที่อย่างบางครั้งบางคนอาจจะนอนเวลานอนก็ได้ระลึกถึงลมหายใจเข้าออกบางครั้งก็มีนะลมหายใจเข้าออกคือการระลึกทุกเมื่อว่าเรายังมีสตินะสติสัมปชัญญะในการนอนในการตื่นนะในคราวครั้งนี้ในโอกาสนี้เนาะหากว่าท่านใดอย่างเช่นห้องสุขาห้องน้ำนี่ก็มีหลายจุดเนอะมีไปบอกอยู่ถึงทิศเหนือทิศใต้นะก็มีหมดนะว่ามีคนที่ลูกที่ไก่มามีเรื่องอันยังหรือว่ามีสิ่งใดๆที่ฮือตังเจ้าภาพได้ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือก็อู้บอกเกล่าวกันมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้คำนึงถึงว่าเรามาในวันนี้ถือว่าเรามีบุญมาในวันนี้มีบุญคือการที่เราได้สั่งสมไว้ตั้งแต่ต้นกลางปลายนะคือเราจะไปกินตาลที่ไหนนะจะไปกินตาลที่ไหนก็ขอเราเอาบุญนั่นแหละเพราะว่าเรายังมีชีวิตมีลมหายใจในคณะเดียวกันคือเอาบุญนั่นแหละหากว่าเราจากโลกนี้ไปก็บุญแหละจะได้ตัวติดตามลำตัวเราไปด้วยนะครับบุญเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายสามารถทำได้นะทำได้เพราะว่าการจะทำบุญด้วยการบริจาคสิ่งของปัจจัยหรือว่าอะไรที่เราสามารถสมควรเหมือนเช่นในวัดก็ดีโรงเรียนก็ดีสถานสงเคราะห์ก็ดีก็คือว่าบุญเท่านั้นว่าเราไปทำบุญกับเขานะหรือว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้คำนึงได้รู้ไว้ว่าท่านได้มาใจชีวิตได้เกิดมาในชีวิตทำดีคือโลกได้หันนะทำดีคือโลกได้หันว่าเราได้กระทำในสิ่งที่ควรนะสิ่งที่ควรกันเหมือนกันเวลาจะบางครั้งบางคนจะที่ไพเราะเพราะเพียงบางคนก็หน้านะฟังแล้วชื่นใจนะคนนั้นไปทำบุญมาได้ตักไทยปลาใสจาพาทีบางครั้งบางคราวเฮาไปที่ไหนเนี่ยถึงแม้ว่าเฮาบ่ฮู้จักเจ้าบ้านแต่ว่าถ้าหากว่าเฮามีความที่ว่าทักทายจาพาทีถือว่าเฮามีจิตใจที่ดีนะบางคนอย่างเช่นตะวาผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับคุณลุงคนนี้เนาะพอดีท่านก็ได้เข้ามาทักทายปราศัยนะถือว่า
เป็นบุญที่ได้นำพากันนะครับเป็นบุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในโอกาสนี้นะหรือว่าการจะไปทำมาค้าขายหรือว่าการเดินต่างไปขึ้นเหนือล่องใต้ก็ดีขอให้บุญนั้นกุศลนั้นที่ท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้ได้ยุนะได้กำจูให้ท่านได้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในบวรพุทธศาสนาแปลว่าในโอกาสนี้ท่านทั้งหลายบางคนก็ลุกแต่ไกลมาก็ตั้งจิตตั้งใจทำโฮงทานมาก็มีนักนะวันนี้โฮงทานนี่อาจจะมีหลายบ้านหลายอย่างด้วยนะทั้งคนตรงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารต่างๆนะหรือว่าการฮื้อทานคืออย่างเช่นว่าเขาจะฮื้อทานคนนั้นคนนี้ฮื้อทานกับคนที่บ่มีหยังกินก็ดีการฮื้อทานเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะประเสริฐสุดฮื้อได้ความเต็มอกเต็มใจคนที่ฮับก็ฮับด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะคือคนที่ฮื้อก็มีความสุขคนที่ฮับก็มีความสุขนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดนะการฮื้อทานนะทานนำไมนะบุญสำเร็จด้วยการรักษาทานนะเป็นส่วนหนึ่งนะในหลักธรรมในบุญกิริยาวัตถุนะครับอันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลายหากมีความประสงค์จะร่วมบุญร่วมศีลร่วมทานกับศรัทธาสาธุชนในวันนี้ขอเรียนเชิญตังของบริการเนอะนะอันนี้ถือโอกาสข้ามรายการพอดีในเวลาตังพระคุณเจ้าได้ฉันพระทหารเจ้านะฉันพระทหารเจ้าอันนี้ขอยกไมค์ไปยังท่านพระอาจารย์ในวัดนะครับเนาะในโอกาสต่อไปขอบคุณมากเอากี่ข้อขอบคุณท่านพี่นานคำโมลนัทวุฒิศิษย์เก่าของวัดไฟเห็นได้มาขั้นรายการตอนที่ตุลุงได้ไปฉันพัฒหารเจ้าพี่นานเพื่อก็มีโครงการเหมือนกันเนอศรัทธาไปหันไฟไหม้ใต้ลามไฟไหม้บ้านเพิ่นนี่นะก็แปลงหนังสือมานี่การที่ว่าไฟไหม้นี่มันไหม้หมดอะนะถ้าว่าโจรป้น10 เตื้อบ่เต้าไฟไหม้เตื้อเดียวซึ่งก็เพิ่นโดนไฟไหม้ถูกอัคคีภัยนะบุญต่อบุญด่วนเพิ่นเชิญท่านที่มีความประสงค์จะร่วมบุญเพื่อช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ป้อนิกรกุเลซึ่งเป็นอยู่บ้านป่าแปะดอยจ้างดูอำเภอบ้านโฮงนี่มันได้นะจังหวัดลำพูนซึ่งก็ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเบิ้นตึงหลังเลยว่ะได้รับความเสียหายทั้งหลังทั้งทรัพย์สินและก็สิ่งของมากมายทุกท่านสามารถร่วมบุญผ่านข้าพเจ้าได้ดูถ้าผ่านพินานนะผ่านพินานคำมูลเนอะซึ่งก็เพิ่นขอประกาศถ้าไปจะร่วมทำบุญนะมาที่พินานคำมูลนะเพิ่นเป็นสะพานบุญเนอะผ่านความทุกข์ร้อนของพี่น้องที่ถูกไฟไหม้บ้านเบิ้นก็ขอแจ้งความจำนงหมายพินานเพื่อก็อยู่ที่เนี่ยนั่งหิมตุลุงเนี่ย
จะช่วยในงานไฟไหม้ก็ได้เด้อศรัทธาญาติโยมเปิ้นว่าไฟไหม้เตื้อเดียวนี่ยังเหลือแผ่นดินแต่ว่าจะไปให้ไฟอัคคีไฟหรือว่าไฟในการความโลภการพนันต่างๆเนี่ยมาสู่ในจิตใจเขามันไหม้หมดเลยนั่นน่ะบาค้างบาเหลือมีให้ไข่ให้มีนาไข่นาด้วยตอนนี้นะครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารเจ้าไปรวมตัวกันไปว่าพระสงฆ์มีจัดหลายเนื่อเมื่อเจ้านี่นะมาจากอำเภอกาลยานิวัฒนาตุลุงมาขี้สลัมไปหน่อยนะเรื่องอำเภอกาลยานะปราโมทย์มันใกล้กันได้อำเภอทางงานชื่อของอาจารย์สมหวังวะน่ะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเด้อวันนี้ก็ต้มเบาๆก่อนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอาจารย์วรรณชัยแต่เบิร์ดนี่โต๊ะจีนนะอีดูเปิดมาเพลนี่จะหนักหน่อยวันนี้อาหารเบาๆกินข้าวแล้วจะไปลืมกินยาด้วย จะไปลืมกินยาความดันตั้งเจ้าหน้าที่ชลบถ้าเอาไหนบ่ได้ไหนก็เอาไอ้อินนะเด้อไอ้อินก็เป็นชลบเก่าประกาศเนอรถตังบนหรือว่ารถลงทานรถไผ่ก็ตามเพราะว่าลานจอดรถเพื่อมีลุ่มนิ่มได้เนี่ยขอความเมตตาจากโชเฟอร์สารถีพี่ไอ้ใต้หัวคนขับรถเนี่ยขอความกรุณาโยกย้ายรถของท่านไปไว้ตังลุ่มกรรมนะที่ลานปืนเนี่ยนะจานเตียนลุ่มดอยนิ่มได้นะเพิ่นมีที่จอดรถเนี่ยเพราะว่าวันนี้นี่โรงทานมีเป็นร้อยศรัทธาญาติโยมถ้าโรงทานมีร้อยโรงทานมันก็จะมี100 กันน่ะดูเอามาจอดค้อนเก่าก้าครูบาสังฆานี่จำนวนถึง66 ลูกดู66 กันน่ะที่เพิ่นจะมากันในวันนี้นะฉะนั้นขอความกรุณาเด้อกับพี่อ้ายตายหัวโชเฟอร์สารถีขอความเมตตาจากทางวัดกำเนอะเอารถไปจอดที่ลานทางลุ่มกำเลยเนาะจะได้วนรถได้สบายเมื่อมาการแล้วเจ้าพี่ในน้องศรัทธาพี่น้องชนเผ่าผู้เพิ่นมานอนจัดหลายเนอะกัลยาณิวัฒนาแล้วมาสวดมนต์ด้วยกันเมื่อเจ้านี้ดีแต่คือตะวาแต่เมื่อวันโมค่ำตะวานะมาสวดมนต์สวดธรรมจักรด้วยกันในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์เปิ้นเป็นต้นเสียงในการสวดมนต์ทำวัดแล้วก็สวดธรรมจักรโดยแล้วก็ตอนนี้นี่ท่านอาจารย์วรรณชัยก็ฉันเจ้าแล้วเรียบร้อยเนาะนั่งนักพี่น้องท่านใดมาเข้าทางในด้วยจะฮับศีลฮับปอนทางในก็เจิญได้ด้วยแล้วก็ตามอัธยาศัยโยมจะร่วมทำบุญกันมาเพื่อมาจดชื่อพี่น้องชื่ออย่างเจ้าพี่ชื่ออย่างมาบอกชื่อกรรมมาแหกหมานแล้วนี่ มาเป็นรายแรกเนี่ยมาแหกหมานแล้วแม่ชื่ออย่างก็แม่คำมาแม่อย่างสุขานเนาะสุขานว่าอยู่บ้านใดแม่บ้านหลังต้อแม่ปลาไผ่เพื่อนเนาะร่วมทำบุญมาจากเมืองลีได้นาคอเรือฮอดปุ่นได้ไอ้แม่ร่วมทำบุญปักยอดเอามันไม้ดิบอันนี้แม่อย่างแม่อย่างแม่สุพรรณอยู่บ้านไหนแม่สุพรรณในอยู่บ้านเฮาเนี่ยเนาะปักยอดเลยเนาะปักยอดหนีบแบงค์ท่านไม้หนีบแบงค์ท่านอธิษฐานจิตเน้อขอคือเฮาตั้นอะไรทุกปีก่อนนิมนต์นะมานั่งด้วยกันนี่เนาะเจาะใส่เก้าเจาะใส่หัวอนุโมทนายกมือหวานสานมือไหวร่วมมุทิตาจิตแสดงความยินดีชื่นชมนี่แม่ยังแม่ขันอยู่บ้านใดแม่ปลาไผ่เนาะบ้านห้องนาคอเรือร่วมบุญมาแต่100 บาทเอาปักเลยแม่ปักกันเลยไม่หนีแบงค์อันนี้แม่อย่างแม่หอมถึง100แม่อย่างละถามชื่อแม่อุ้ยเนาะอุ้ยอย่าง
แล้วบอกเปิ้นอ่ะฮะทาวกทาวกร่วมทำบุญมีสติปัญญานั่นล่ะปันใหญ่ปันสูงบ่ะจำนวนใหญ่มาได้เป็นตุ ปักยอดปักปลายพี่น้องนาคอเรือนะแม่ป่าไผ่มากันจัดหลายมาถึงลูกน้อยห้อยข้างเนาะแต่พี่น้องชนเผ่าปากยอเฮามาแล้วเปิ่นหู้จักมักคุ้นกับอาจารย์วรรณชัยแม่ห่วมบุญมาแถม100 บาทยินดีนะแม่แม่ยังก็แม่ยังก็เยอะแม่สุพันนีนะเนาะอยู่บ้านแม่ป่าไผ่เนาะมันนาคอเรือตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตศรัทธาญาติโยมตอนนี้นะตั้งปีไอเจริญพรแม่ปีไออินไปก็ใส่ชุดชลบแล้วทำหน้าที่เลยมาไม่ได้เสียเวลานะเอานกหวีดมาด้วยก็ยืมของเจกันเชิญกันได้อันนี้แม่หยางนี่แม่พินอยู่นาคอเรือนะกันป่าไผ่นะเนาะเปิ้นมาหลวงหลายดูมันป่าไผ่นาคอเรือนี่อำเภอฮอดนะแม่เนาะอำเภอฮอดขอบคุณพี่น้องตังเมืองฮอดมากันหลายแต่ว่าก็มาแล้วหมู่นึงนะแต่ว่านะแต่ว่าแล้วก็มาหมู่นะอินเอานะอันนี้สายนี่มันหย่อนมันเป๊ะน้ำเอาขึ้นน้ำน้อยนะลดหัวจะหูดสายได้สายสินเนี่ยเอาเกาะทางบุญเอาเก้าอี้มาจากนั้นก็คณะศรัทธาเอาไปจะห่วมกินหอมตาลมาตอนนี้มาแสดงมุทิตาจิตจะจดชื่อเสียงเรียงนามก็ได้นะจะห่วมทำบุญหรือว่าจะไปมาเป็นคณะก็ไปอันที่อาจารย์วรรณชัยนะเพิ่นนั่งนักอยู่ปุ่นนะอันนี้แม่หยางแม่ดีบุญตาเนาะแม่อยู่บ้านใดมันแม่ประภัยเหมือนกันนะแม่เอาดอกหอมแถม100 บาทยินดีนะแม่ดีแม่ดีบุญตาแม่ประภัยนาคอเรือนี่แม่หยางแม่สายพินเนาะแก้วบุญตันอยู่นาคอเรือนั่นเนาะแม่ประภัยยินดีแม่หอมแถม100 บาทเจ้าอนุโมทนาอันนี้เพราะนานอย่างนี้เพราะนานอย่างเพราะนานแก้วนะเพราะนานแสงมณีเนาะร่วมทำบุญมาแถม100 บาทยินดีพี่น้องแม่ป่าไผ่นาคอเรือมานักมาหลายแท้ๆเนาะเพิ่นมากู้คนหอมกู้คนนี่อนุโมทนาเอาพยายามได้กินข้าวมันก๋วยเตี๋ยวเพิ่นสุกแล้วนะตะกี้หั่นเพิ่นต้มก๋วยเตี๋ยวนะเอาไปใครอยากกินข้าวกองทัพเดินด้วยท้องนะท้องว่างกามอย่างกันได้ไปกินข้าวก่อนได้ไหมข้าวตกถึงท้องนี่เป็นยาติบกินข้าวก่อนตังปุ้นนี่ก็ฉันครูบาอาจารย์ก็ได้ฉันแล้วเนาะขอบคุณลงทานไว้สาอาจารย์พระครูนะครับแต่คืนนี้ฝนตกนอนเนี่ยกะฝนตกขนาดนอนปากกล้วยเนาะอาจารย์พระครูอาจารย์มหานิคมเอาไว้สาอาจารย์ตัวนะครับไว้สาครับเปิ้นไปนอนที่ปากกล้วยเลยแม่มาเลยเจ้าป่าจะร่วมบุญกุศลปักต้นนะต้นรวมมินี่ต้นรวมมุทิตาจิตมาร่วมทำบุญกินทานกันแสดงมุทิตาจิตกับพี่กับน้องศรัทธาหน้าบุญวันนี้ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มาเป็นต้นเป็นประธานหลวงปู่นะก่อนอายุ80ป่ายนะอาจจะฮับก๋วยเตี๋ยวจะฮับกาแฟก็เชิญได้สำหรับศรัทธาญาติโยมพี่น้องเฮาที่ร่วมทำบุญกินทานไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาอันเชิญอย่างเทพาไทยตังมเหสขาตังเตวาบุตตังเตวาดาตังปายาอินตังปายาพรหมปายาโยมมาลาตังเวสสุวรรณตังพลุดหนักดังปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปเนาะตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัด
โมทนาใหม่เนอะฮับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในกาลคราวครั้งนี้แล้วก่อนนำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้เนาะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบตามมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องก็ให้พญาอินตาต้านไทยจนได้มาจดเอาลายหมายเอาชื่อแม่ชื่อหยังก็แม่หยังแม่เขียวบ่ได้มาคนเดียวบุกเดียวเต็มลำรถแหละ อยู่บ้านใดแม่บ้านแม่เขียวก็อยู่บ้านเขาได้เนาะอยู่บ้านใหม่เนาะยินดีแม่เขียวเด้อโอ้ผมเปิ้นเปอะกระสอบเหมือนว่าจะมาซ้อเฮ็ดหอบ กินตานไปเด้อแม่เด้อถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์นะครับเด้ออาจารย์ท่านพระมหานิคมเพิ่นมาแต่วาแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นไปนอนที่วัดป่ากล้วย มาถึงคณะเพิ่นนะวัดแม่แดดด้วยกันที่อาจารย์เพิ่นก็มาแต่ว่าพี่น้องห้อยอ้อโดยห้อยอ้อพุ่นนะกัลยาณิวัฒนาพุ่นตะกี้พี่นานคำมลได้ประกาศรายนามพระสงฆ์อยู่นะมีหลายที่ดูพุ่นกัลยาณิวัฒนาห้อยอ้อพุ่นกัลยาณิวัฒนาเพิ่นก็มาแล้วเชิญกันได้นะโยมเด้อปุตโตตอนนี้แสงเงินแสงทองสาดส่องมาแล้วเด้อตอนนี้นะเป่งดีเป่งงามแล้วโตตะเคือนแล้วนี่ฝนตกหนักเด้อฝนตกแล้วก็เมชั่นชิดนี่มันดังเด้อปุตโตมันตกขนาดตกดีตกงามไม่รู้ตัวพี่หนุ่มว่ามันลมน้อยๆนะตัวพี่หนุ่มเพิ่นนอนนอกแต่ตั้งในนี่สบายตุลุงก็นอนยายกัน5 ตนเลยดูนอนยายกันนะนอนกัน5 ตนตึงครูบาอาจารย์ตังกัลยาณิวัฒนาอาจารย์พระครูก็นอนแล้วก็ลูกมาเมื่อเจ้าก็ทำวัดสวดมนต์สวดธรรมจักรด้วยกันญาติโยมที่เพิ่นมานอนนี่ก็มาสวดมนต์ด้วยกันโอ้เป็นที่น่าปลื้มใจมาเลยพี่มาจื้มอย่างนี่ โยมจื้มอย่างก็แม่บุตรเนี่ยแม่คุณนี่เพิ่นร่วมบุญมามุทิตาจิตกับอาจารย์วรรณชัยแถม100 บาทนึอนุโมทนาขอให้ท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญเหมือนกับอาจารย์วรรณชัยเจริญอายุมาได้60 ปี5 รอบวันนี้เด้ออาจารย์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานแช่มชื่นมีเมตตาธรรมสูงมีความตั้งใจที่เผยแผ่ธรรมในคืน20 ปีป่ายด้วยสถาที่มันขึ้นลงนี่นะขึ้นลงดอยเนี่ยไปจัดสถานีวิทยุที่วัดปักทางเจริญว่าดูไปพร้อมกับท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์พระครูสัทธิสารคุณเปิ้นจัดการถึง3 ตนด้วยกันขึ้นลงเนี่ยติดไหนไปเตื้อเนี่ยดูเดือนนึงไปเตื้อเนี่ยเขาก็ว่าปวดโตจัดไก่แล้วนะเป็นว่าอันนี้เปิ้นไปทุกอาทิตย์เด้อเปิ้นไปจัดรายการวิทยุนี่นะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาปู่จารย์น้ำจิตน้ำใจอาจารย์วรรณชัยแล้วก็เปิ้นนั้นเป็นนั้นชนเผ่าผู้ตังภาษาตังชนเผ่าเปิ้นโดยอย่างอาจารย์ท่านพระมหานิคมเปิ้นก็จะชนเผ่าเปิ้นนี่นะสื่อสารกันไปนี่ก็เป็นนักสู้แห่งขุนเขานักบุญแห่งขุนเขาที่ได้เผยแผ่ธรรมไปตามคลื่นนะแต่วันนี้เลยคลื่นมหาชนคลื่นวิทยุคลื่นศรัทธาญาติโยมก็จะมากันนักกันหลายตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางเด้อตอนนี้ขอบคุณตังพี่ไอ้ไต้หัวหอเจ้าหน้าที่ชรบมากันจัดหลายฮับก๋วยเตี๋ยวกินข้าวก่อนไอ้เด้อ กินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนไปจะฮับกาแฟก็มาที่ไอ้เด้อไอ้เปิ้นก็โตเปิ้นแป่งกาแฟถวายตุ้ลุงมาแล้ว1 แก้วโตกินแล้วก็ตาเป่งลึงเนาะเอาเลยพี่มาร่วมทำบุญการแสดงมุทิตาจิตอันแรกถอดหน้ากะขอบคุณนะโอ้ยแม่จื้มอย่างนี้แม่สมอยู่บ้านใดโอ้วัดครูบาเป่งเนาะเอาจำได้เลย
แม่สมบ้านดงตุ้งปูนบริจาคมุทิตาจิตแต่100 บาทมากันหลายก็แล้วอันนี้แม่หยังแม่แก้วลุนทำบุญมุทิตาจิตอาจารย์วรรณชัยแถม100 บาทเนาะอยู่บ้านตุ้งปูนเนาะดงตุ้งปูนเหมือนกันบ้านของศรัทธาของครูบาบุญเป่งเอามาแถมละชื่อหยานี่น้องหยางครับผู้ที่แม่แต่งแก้วเนาะเอาจอมนี้ก็ได้ละจอมนี้ร่วมทำบุญแต่100 บาทยินดีนะลาเด้อนู่นหอม100 บาทอันนี้แม่อย่างแม่อย่างไรแม่สุคำหอมแต่50 บาทเนาะอยู่เมืองฮอดกะแม่สุคำไทยอิงเมืองฮอดร่วมทำบุญแต่50 บาทเท่าใดก็ได้นะโยมเด้อมาเลยอันนี้เป็นต้นรวมมุทิตาเนอะต้นรวมมุทิตาโอ้ถวายความเคารพในเมตตาธรรมอาจารย์นะครับเด้อนิมนต์ในศาลาครับผมครูบาอาจารย์เอาเพิ่นเอาห่อเอาได้ถ้าฟักหวานเนี่ยก็เนี่ย เอาห่อตรงตึงแต่นี่เข้าเพื่อเอาห่อตรงตึงแบบใหม่นะโยมเนอะแบบสมัยบักเก่านะแบบสมัยบักเก่าเล่นเจิญได้แสงเงินแสงทองส่องศาสตร์ส่องพื้นโลกแล้วนะเป่งดีเป่งงามแต่เจ้านี่พอประตังดอยพดหมดแล้วเอาไปพอที่ทะเลหมอกงามเลยสถานอากาศก็หนาวด้วยนะที่บนดอยเนี่ยเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเอาละแม่มาแล้วแม่อยู่บ้านใดนะศรัทธาญาติโยมพอจะเขียนป้ายลงทานหรือป้ายอย่างก็มาเนอะท่านอาจารย์เพิ่นเอากระดาษแข็งมานี่แล้วก็เมจิกตัวพอจะเขียนชื่อโฮงตานครับอย่างตัวพี่หนุ่มว่าจะเขียนตัวเมืองแม่หยังได้แม่หยังจอมในหีบก็ได้หรือว่าเอาปักยอดก็ได้เนอะกันรวมมินี่เนอะศรัทธาไผ่จะเอาป้ายเขียนป้ายกระดาษแข็งแล้วก็พร้อมเมจิกนะกับป้ายลงทานกำจังก็มาเอาได้เนอะที่กล่องประชาสัมพันธ์ที่ตุลุงนี่นะเดี๋ยวจะให้พี่นานนัทวุฒิพี่นานคำมูลเขียนให้เนอะเอามาแล้วก็เชิญได้ญาติโยมทั้งหลายร่วมแสดงมุทิตาจิตร่วมกินหอมตาลจำบุญถวายทานจัดทานขันเข้าเพลก็ได้เนาะขันเข้าเพลก็ได้นะโยมเนอะขันเข้าเพลถ้าจัดทานขันเข้าเพลขันละ20 บาทก็เอาเนาะ5 ขัน100 แจ้งความจำนงหมายได้เนาะตะกี้พี่น้องตังดงตุ้งปูนพี่น้องบ้านใหม่ก็ดีที่ไหนหลายที่หลายตังเมืองฮอดนาคอเรือก็มาแล้วอันนี้พี่น้องตันใดบุกเดี่ยวเตรียมลำรถก็เจิญกันได้ลงทานพอไปตามป้ายตามเบอร์นึพอไปตามป้ายตามเบอร์ในโอกาสในตอนนี้เมื่อกับพี่นานนัทวุฒิเพิ่นประกาศไปตะกี้ไผที่จะใช้บริการห้องน้ำมีอยู่2 อำเภอกันเนอะมีตึงตังซ้ายมีตึงตังขวาถ้าไผจะเข้าห้องน้ำก็ดีนะก็เชิญกันได้เนาะที่ตังลุ่มนี่นะอนุโมทนากับญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมทำบุญหอมกลิ่นหอมตาลแสดงมุทิตาจิตแสดงความชื่นชมยินดีกับอาจารย์วรรณชัยที่เพิ่นจะลองอายุได้กะแลกสตางค์แบงค์อาจารย์ตัวพี่หนุ่มถอนนะพี่ก็ขออนุโมทนาเด้อพี่น้องทางงานดงตุ้งปูนนี่มาจัดหลายเด้อมาจัดหลายแล้วก็โฮงตาลก็กำลังเริ่มทยอยกันมาสดาญาติโยมนักศิลป์นักบุญที่เดินทางมาแล้วก็ดีเข้าไปทางในไปไหว้พระนพธรรมทางในเนอะไปไหว้อาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยเพิ่นนั่งนักอยู่ที่ในศาลารอสายทานน้ำจิตน้ำใจโปรดแผ่เมตตาอันนี้แม่อย่างเจ้า
แม่นำเนาะร่วมทำบุญมาอนุโมทนาแม่นำเน้อถ้าได้เอาไว้สาอาจารย์ครับถวายความเคารพนะตะกี้เพิ่นมาถามอาจารย์ท่านพระมหาชาติมากอมาโยเจว่าพระอาจารย์เนรลักษณ์ก็จะมาอยู่ในระหว่างการเดินทางก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางมาถึงเนาะก็เดี๋ยวใครจะร่วมรำบุญครับพระอาจารย์เนรลักษณ์ก็ดีก็เชิญกันได้ประกาศย้ำแด่มกรรมเด้อตังพี่นานนัทวุฒิพี่นานคำมูลนะศิษย์เก่าของวัดของวัดฝ่ายหิน บุญต่อบุญและก็บุญด่วนบุญเจริญโดยขอเชิญท่านผู้ใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญเพื่อช่วยเหลือการอนุเคราะห์สงเคราะห์ไฟไหม้ใต้ลามเนาะของบ้านพ่อนิกรกุแลบ้านป่าแปะเพิ่นอยู่ดอยจางอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ไฟไหม้เฮือนไฟไหม้บ้านทั้งหลังได้รับความเสียหายทั้งทรัพย์สินและก็ของมากมายเนอะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญที่ตังพี่นันนัทวุฒิพี่นันคำมูลได้เนอะนะอันนี้ก็จะประกาศย้ำปล่อยคนมานักแต่มกรรมนะตอนนี้ครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกันมาไหว้สานะครับเด้อได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาแล้วเข้าตังในนั่งพักตังในหรือว่าจะไปชมมีอันตัวพี่หนุ่มว่ามีสแตนวอล์กเดี๋ยวก็สกายวอล์กเพิ่นมีทางปุ้นนะไปพอนะปดเราพอเดือนพอดาวโอ้ยแม่เข้ามาอยู่บ้านได้ไหมดงต้งปูนมาแต่แล้วแม่ยังแม่สมศรีจอมทองพร้อมครอบครัวไม่อธิษฐานจิตจอมนี่เลยบ้านดงตุ้งปูน100 บาทอันนี้แม่อย่างแม่พ่อศรีแม่สมบูรณ์ดงตุ้งปูนเนาะร่วมมุทิตาจิตกับอาจารย์วรรณชัยแต่100 บาทเจ้ามาอนุโมทนาเด้อขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นยืนยาว126เข้าวาษาพี่น้องดงตุ้งปูนมาจังไหนแม่อย่างก็บอกชื่อมากะเด้อเอิ้นมาดูจะร่วมกินหอมตาลแสดงมุทิตาจิตหรือว่าจะร่วมรำบุญเป็นเจ้าภาพขันเข้าเพลนะขันละ20 บาท5 ขัน100จัดตานไปหาไผ่ตานไปหาญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตังเผ่าพันธุ์วงศาญาติโกโหติกาญาติสนิทมิตรแก้วสหายคำเนาะที่เขาเจ้าตั้งหลายได้มรณากากาศมรณะตายไปติกี้นะฮะพี่นานเจ้าของร้านกาแฟเปิ้นก็มากระซิบกระซาบเนาะเปิ้นเป็นกรรมการบริการขอความเมตตาโชเฟอร์ทุกกันโดยดึกถ้าเปิ้นมาจอดรถนี่นะเอาคนลงแล้ววนไปจอดตังลุ่มกำนะครับดึกเพราะว่าตังลุ่มเนี่ยมันมีลานจอดอยู่แล้วชลบเพิ่นก็เฝ้าอยู่ที่หันนะดึกขอความกรุณาเมตตากำดื้อสำหรับรถที่มาแล้วเอาคนโดยสารลงเรียบร้อยรถตู้รถปิกอัพรถจิ๊บรถเก๋งขอความกรุณาไปจอดตังลุ่มกำเพราะว่าบนลานนี่บึดขึ้นมหาชนจะมานักลงทานมีเป็น100ถ้า100ลงทานก็มี100กันวันนี้พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์สังฆพระสงฆ์66 รูปกอง66 กันนะรูปศรัทธาเนาะเนี่ยเนาะได้ปัดปั่นกันขึ้นมาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาถึงลงรถจอดรถห้องน้ำมีตังลุ่มเนอะคนเขียนบอกละโอ้อย่างก่อนนี่แม่สมศรีจอมทองถ้าเกิดจอมทองว่าคนจอมทองกันเนาะตรงตุ้งปูนสีจอมทองเนี่ยเชื้อเมืองพานใกล้น่ะสิริลำปางเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนอะได้เดินทางมาแล้วกึดใจได้ค่อยใจเติงกึดใจได้ตายใจถูกวันนี้เนี่ยโอ้เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เพื่อจะมากันนักกันหลาย
พระครูศีลสังวรหรือว่าอาจารย์พระอาจารย์เบิ้มวัดเหล่าป่าตานเพื่อก็จะมาเด้อจะมาแล้วก็ครูบาอาจารย์ทำร้ายตน66 ตนด้วยกันที่มีสมณะเมตตาจำเริญพระพุทธมนต์ในความในวันเกิดของอาจารย์วรรณชัยครบ5 รอบ60 ปีคืออาจารย์พระอาจารย์นั้นมีอายุวันนะสุขภาละนะคือมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงได้อยู่กำจูปู่จาโปรดแผ่เมตตาศรัทธาญาติโยมไปเมินเนาะเพิ่งเมินนานอาจารย์พระครูอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยเปิ้นเป็นผู้ที่ว่ามีความฮักในพระพุทธศาสนามีความฮักศรัทธามีความที่ว่ามั่นคงในการพระธรรมวินัยเผยแผ่สัจธรรมออกตามคลื่นเป็นเวลาอยู่เป็น20 ปีพุ่นเด้อพอกับพระอาจารย์เนรลักษณ์เนรลักษณ์ก็จัดเมินนะ แต่เมื่อ88มาเกิดแล้วนะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเนาะเอาถวายการต้อนรับเนออาจารย์พระครูมาแล้วนะไพศาลอาจารย์ครับนะไพศาลเนอ ครับผมตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็เริ่มได้ยอยกันมาเนาะเอาไปจะฮับกาแฟก็เจิญเนอศรัทธาญาติโยมร่วมกินหอมตานกันก็มาดังเพะตักบาตรพระหรือว่าจะทาญาติโยมจะได้ไปมากันเป็นหมู่เป็นคณะเนาะเป็นลำรถนี่นะจะไปตานรวมตานสังฆทานรวมก่อนที่ท่านพระอาจารย์วรรณชัยโอ้พี่นานมาแล้วร่วมทำบุญพี่นานจะร่วมทำบุญอยู่บ้านไหนวะห้วยไซข่าวห้วยลานลีป่ะนะโอ้ไก่นักแกนะได้พี่นานเพิ่นร่วมทำบุญมาแต่100 บาทเนอะดูเมืองลีได้ยินหมดเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าเพิ่นถ่ายทอดเสียงไปทางเมืองลีโดยตอนนี้อาจารย์พี่นานเพิ่นก็มาร่วมทำบุญมุทิตาแต่100 ป่ายกันดูใส่หีบแต่100 บาทแล้วก็ปักต้นรวมแถมเนี่ยนะขอบคุณด้วยในรอเนาะในรอปากคำนวณจากปุ้นห้วยทรายขาวลี้แม่ลานโอ้ก็จัดไก่ห้วยลานแม่ลานพวกนี้เคยไปเหมือนกันมาแล้วมาอีพี่เขาจะร่วมบุญกุศลร่วมกินหอมตาลจะจดชื่อก็ได้เด้อทางงานคณะศรัทธาที่ได้เดินทางร่วมแสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์วรรณชัยจำเริญอายุมาได้60 ปีวันนี้นะแล้วชื่ออย่างละมาที่ตุลุงนี่น้องชื่ออย่างครับเอาไปซื้อลูกจีนกันมาหอมนี่เต้กันอ่ะแล้วชื่ออย่างนี่ปันใหญ่ปันสูงนั่นล่ะเนอะมีสติปัญญาปัญญาเฮียนหนังสือเก่งใหญ่มาโตมาก็ของเป็นเจ้าคนในคน เป็นตำรวจเป็นทหารรับราชการเนาะโอ้พี่น้องห้วยแม่ลานลีบุญเพิ่นมาแล้วพี่ด่านเพิ่นมาแล้วแต่เดี๋ยวดังห้วยบงกาเนี่ยพี่น้องดังปูนโอ้อันนี้เพิ่นมาเป็นกำแล้วโยมเชื่ออย่างไหนโยมร่วมทำบุญแม่นีเนาะแม่นีอยู่บ้านใดบ้านใหม่บ้านใหม่บ้านเฮาเนี่ยเนาะแม่นีนี่อยู่บ้านใหม่บ้านเฮานี่ร่วมบุญมาเป็นจัดหลายก็ขออนุโมทนาเด้อเอาไปจะร่วมกินหอมตานมาการตั้งนี้เนาะปัดใส่เกินแก้บ่แย่เกินไปจะร่วมบุญกุศลแสดงมุทิตาจิตทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าหรือว่าจะทำบุญถวายทานไปหาญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเผ่าปันวงศาญาติโกโหติกาญาติสนิทมิตรแก้วสหายอันนี้ชื่ออย่างเจ้าแล้วน้องชื่ออย่างเจ้าน้องชื่ออย่างได้ยินแล้วแม่บอกชื่ออย่างน้องมีตังชื่องามได้น้องมีตัง
อันนี้เปิ้นอุทิศไปเฮือไผเฮืออายชื่อหยังตาเฮือไผไตโฟนสุทธินะเนาะแถม100 บาทขอเฮือในไตโฟนตุ้งปูนเนาะดงตุ้งปูนแถม100 บาทจะเอาใช้จานใส่นี่เลยขอบุญกุศลฝากมาแถมเนาะ40 บาทแม่วันดาเด้อฝากมาแถม40 บาทตรงตุ้งปูนเหมือนกันเด้อขอบคุณเนาะอนุโมทนาขอบคุณลูกนานด้วยเด้อที่มาร่วมกินหอมตานกันก็ขอบุญกุศลเด้อที่ทำบุญตานอุทิศตะกี้นะไปฮอดไปเติงตันจิตตดวงวิญญาณเขาเจ้าทั้งหลายคือได้กินได้บริโภคเป็นข้าวติบน้ำติบโอ้ครูบาอาจารย์ได้มาได้เมตตาเดินทางมาถึงจัดหลายแล้วดื้อบ่เดียวนี่นะเดี๋ยวน้องเจขอสมุดประกาศสักเล่มละวะทางพี่ด่านคำมูลจะได้จดนี่เด้อเอาสมุดประกาศซองเป่าก็ได้เอามาที่กองประชาสัมพันธ์กรรมจนสถานี่แม่ยังนี่ดูมากันหลายนะพี่น้องอยู่บ้านใดน่ะน้องชื่อหยังโอ้อำเภอกาลยานะน่าทำนิวิต กัลยาณิวัฒนาเนาะน้องชื่ออย่างครับน้องชื่ออย่างตะวันเนาะตะวันร่วมทำบุญมาแต่100 บาทยินดีนะล่ะเด้อปัญใหญ่ปันสูงมีสติปัญญาปัญญาอันนี้พี่น้องกัลยาเนาะอำเภอกัลยาณิวัฒนาออกมากันแล้วโอ้พี่นานหอมถึง300-400พี่นานอย่างชื่ออย่างปนพันธ์กัลยาเนาะร่วมทำบุญทำ300 ป่ายด้วยมาปักต้นรวมแถมอนุโมทนาเด้อมาเปิ่นบินนักก็หอมนักเขาไม่น้อยก็ตามบาตามแห้งจะได้บังคับกันนิยมเด้อมาแสดงมุทิตาจิตน้องอย่างนี้นะขอบคุณในลานเด้อคือน้องมีปัญญามีสติปัญญาแล้วจอมนี่เลยจอมนี่ได้จอมนี่อันนี้พี่น้องจากอำเภอกาลยาบุญเนอร์มาพบกับครูบาได้อาจารย์ท่านพระมหานิคมเพิ่งก็มานอนเนี่ยนะเพิ่งมานอนที่วัดป่ากล้วยจากนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันมากันหลายแท้ๆกันเนาะที่ปักเป็นต้นมาก็มีแปลงต้นแปลงอย่างมาพี่น้องบ้านใหม่บ้านเฮานี่ก็ดีสาธุนะชื่ออย่างเจ้าครอบครัวแม่เทมมี่เนาะร่วมทำบุญมาแถมเนาะโอ้แต่จดชื่อก็ได้เนาะเอาปากกามาเลยพี่หนานเด้อเอาปากกามาเลยพี่หนานคำมูลมานั่งนะพี่เนาะเชิญเจ้าเด้อศรัทธาญาติโยมไว้สาอาจารย์เด้อครับไว้สาครับเดี๋ยวปากกามาด้วยให้ยืมปากกาด้วยถ้าพอจะเขียนป้ายเด้อกระดาษแข็งไม่นี่นะเมจิกก็มีเนาะละมาจดชื่อได้ไหมจดชื่อที่พี่หนานนี่นะจดเอาลายหมายเอาชื่อร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมกระเดียวจะได้พบปะกับพี่หนานอินสมเตปินด็อกเตอร์ถือว่าพี่หนาน7 ศรีมัคคณายกจากวัด7 ลินอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่เนอะจนกันได้แม่ชื่นอย่างจดเอาลายจดเองก็ได้อย่าไปจดตัวเมืองเนอะ ตัวหนังสือมันจัดงามนี่อาจารย์จดนี่ตัวได้ไหมจดนี่ตัวญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกินทานไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาในการที่ว่าได้ร่วมบุญกุศลในวันนี้บุญกุศลอันนี้ขอเป็นตบะเดชะเป็นภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีความสุขกายสบายใจพ้นจากภัยไกลจากเวรมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเอามาเลยศรัทธาญาติโยมเอาที่จะร่วมกินละมาจดชื่อนี้จดชื่ออันนี้ก็หมายมีครอบครัวของลุงติอีกันเนี่ยนะเพิ่นเขียนมาเองนะจำเตอร์ตุลุงก็อ่านมาได้
ครอบครัวของลุงลิงลิงติก้านะมาจดชื่อนี่ไหมมาจดชื่อนี่เลยอ่าลุกตังใดกันมาบอกว่าได้โอ้มากันหลายจดเลยเจ้าขออนุโมทนาสตาโอ้ม่อนหัวแก้วอะฮะแม่นมดกะม่อนหัวแก้วโอ้น้ำดิบบันโฮงโอยน้ำดิบบันโฮงก็มาแล้วจดโวยๆไม่นานให้จดจ้ามากันได้ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญพี่จะจดเอาอันซองกับเมียเด้อเนี่ยที่พี่หนุ่มแลกตังย่อยคณะศรัทธาวัดม่อนห้วยแก้วเอาซองมานี่เขียนเองได้ไหมแม่เด้อม่อนห้วยแก้วส่งมาละลุงมาละวัดม่อนห้วยแก้วเดี๋ยวเพิ่นยังมาได้หรอกเพิ่นกำลังตามมาพี่น้องจากห้วยน้ำดิบมาแล้วห้วยน้ำดิบบ้านโฮงเนาะห้วยแทงโอ้พี่น้องห้วยแทงก็มากัน ห้วยแทงก็มากันหลายจากนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านโฮงพี่น้องดังนาคอเรือนะสายไก่สายหิมบ้านหิมขิมไก่สายบุญทางเมืองลี้โดยแม่ลานเนาะต่างพี่น้องศรัทธาห้วยต้มแม่มาจดนี่เลยนะถ้าจดเจอนี่ได้จดเอาลายหมายเอาชื่อสำรับลงทานกาแฟมีตำปุ้นนึ่ประจะห่วมกินกาแฟกินก๋วยเตี๋ยวลงทานก๋วยเตี๋ยวก็มีมานะเดี๋ยวจดชื่อแลกสตางค์ถ้าใบปันเนี่ยมีด้วยนะพี่แบงค์ร้อยตึงก็พี่ปอก้าพี่เอาไว้มันเป็นเชื้อก่อนนะพี่ไปถ้ามันไปยังเอาไว้เป็นเชื้อก่อนถ้ามันโลนต้อยหรือใบเดียวนี่มันสีลงเลงนะ แต่ใบปันก็จริงเนาะอันนี้คือมันใบย่อยคือมันปุ๊ไว้ก่อนภายมีสตังค์ใบ110ใบบอกคือตุลุงเอาเหรอคนจะแลกเพื่อมาถามแลกตุลุงนี่มี20 บาทได้ไหนเอาละเนี่ยลงทานไอติมมาแล้วอันนี้ทันใดเนี่ยพอมาลดหนองผ้าขาวเนี่ยเจิญพี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนไปจะร่วมแสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทมาร่วมกินหอมตานการตั้งเพะเนาะโอกาสจัดงานแสดงมุทิตาจิตอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยเพิ่นว่าเอากำเดียวเนี่ยนะถ้าเป็นมัดก็มัดบุ๊บกำเนี่ยนี่นะ5 รอบก็จะจัดตัวเดียวได้นะถ้าก็ใจทุนสูงนะโยมเด้อครูบาอาจารย์66 ตนดูสดาญาติโยมจดนี่ก็ได้พี่จดนี่เดี๋ยวตุลุงอ่านก็ได้จะจดเอาลายหมายเอานามเด้อศรัทธาสาธุชนญาติโยมจดได้กันห่วมกินหอมตาลพี่น้องตังห้วยแทงพี่น้องตังห้วยน้ำดิบก็ไม่มีจดฮะกะจดได้ลุงอ่านชื่อนี้หมายเมเนแม่สายศิลวงฟ้าเลื่อนนี่พร้อมครอบครัวเนื้อพี่น้องบ้านห้วยแทงร่วมทำบุญมาแถมนึ่งแดง100 บาทแม่นี่แม่นงลักษ์ลิ้นฤาษีนะบ้านพร้อมครอบครัวเนอะร่วมรำบนห้วยบ้านโฮงแถม100 บาทเนอะอนุโมทนาสาธุการโดยเนอะมาจดเอาลายหมายเอานามร่วมรำบุญแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์วรรณชัยลงชื่อก็ได้นะโยมนะซองเป่าก็มีนี่ซองเป่าให้ฟรีนะแต่นั้นมีสตังค์ใส่ เรียนเชิญเนอะตอนนี้ไว้สาครูบาอาจารย์นะครับเนอะได้มีสมณะเมตตาเดินทางแต่กี้ทางอาจารย์ณัฐวุฒิก็ได้ประกาศถวายลายนามไปแล้วเนาะ
1 รอบแต่มื้อนี่ก็จะจดพี่น้องศรัทธาที่จะฮับกาแฟจะร่วมทำบุญก็เอาได้ทุกประการเด้อตุกำลังมากันและย้ำแด่มกรรมวันนี้รถไผ่ที่มาจอดแล้วเอาคนลงแล้วขอความกรุณาไปจอดตังรุ่มกรรมเด้อจำนี่ได้จำนี่อันนี้แต่เล่มนึงกับพี่นานเขียนไว้นะพอไว้กันประจดนี่ได้กันฉะนั้นก็คณะสัทธาที่จะร่วมกินหอมตาลร่วมมุทิตาจิตอาจจะอู้ถึงว่าอาจารย์วรรณชัยนี่เป็นพระนักเผยแผ่ขึ้นลงตังดอยเนี่ยก็เป็น20 ปีพุ่นเด้อไปออกรายการวิทยุสู่ท่านผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านต่างจองในคลื่นสีขาวก็ดีนะที่เพิ่นได้เผยแผ่ธรรมสมัยแต่ก่อนในหนต่างย่างต่างเตียวก็บดีเอารถผู้ชีพของเพิ่นไมตี้บางทีก็ลุกกลางทางบ้องนี่นะบางทีก็เดินทางไปกับฝนตกน้ำหลากขึ้นลงติดไหนไปเตื้อนึงไงดูเฮามาเหมือนปีไหนมาเตื้อเดียวนั่งรถพอเจ็บแอวแต่เปิ้นเดินขึ้นลงเป็นนั้น7 วันทำได้ไป2-3 วันกันนะติดด้วยนี่นะสถาญาติโยมเนาะเจิญพี่น้องทางห้วยน้ำดิบเน้อขึ้นทางบนเน้อโยมพี่เขาเนี่ยทางคุณสมศักดิ์ไม่ไพศาลกันเนาะเรื่องไพศาลกันแล้วก็อัดพิญญาคำยองโดยเนื้อห้วยน้ำดิบนะเด้อเพิ่นเขียนมาเองอ่านวัดไปน้อยสุมาเด้อเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมนาที่มาแสดงมุทิตาจิตแต่ไปกราบจะไปไหว้ในสมณเมตตาอาจารย์วรรณชัยชยานันโทขึ้นนั่งตังบนเด้อที่สืบจัตตาวันนี้จะสืบจัตตาพระอาจารย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังจิตกำลังใจคือกับท่านอาจารย์ที่เพิ่นได้มีสิริอายุ60 ปีวันนี้วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์เพิ่นเด้อ จะได้สืบจัตตาให้เพิ่นอยู่กำจูปูจาอยู่กับศรัทธาไปเมินเนาะแล้วก็สืบจัตตาศรัทธาโดยเฉพาะก็ที่ในเต็นท์ปลำนี่นะเปิ้นแปลงไว้หมดเนอะแปลงได้ย้อยลงมาแต่เบิดนี่ก่อนนั่งก็หัวไปหัวมันก็เอาเคียนหัวถ้าบ่เคียนก็เอายกมือปนมมือไหว้ก็ได้นะครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระจำนวนถึง66 ตนกันเนอะที่จะได้จำเริญพระพุทธมนต์สืบจัตตาในวันนี้นะโอ้พ่อนานมาแล้วจดชื่ออะไรพ่อนานชื่ออย่างเชิญเด้อโยมเด้อญาติโยมที่ได้ร่วมกินหอมตาลร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีต้องขออนุโมทนาคือท่านนั้นได้หายพ้นเสร็จจากยังป่าประเคราะห์ภัยตัวร้ายต่างหลายตอนนี้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ทัพพระครูสัตติสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาวได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเด้อไหว้สาทางบนศาลานะครับแล้วไหว้สาครับอันนี้เพิ่นไปออกรายการด้วยกันเด้ออาจารย์พระครูสัตติสารคุณอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจริญพรแม่หลวงด้วยเด้อแล้วก็ทางงานอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เปิดจะออกทุกวันอาทิตย์เด้อศรัทธาญาติโยมเวลา20 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะบางทีอาจารย์พระครูขอติดงานกรรมสังกรรมได้ไปออกรายการอาจารย์วรรณชัยก็จัดที่นี่นะบนดอยเนี่ยโยมเด้อจัดออนไลน์ไปนะให้ท่านผู้ฟังได้อยู่ทางบ้านได้ฟังกันอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยเปิ้นอู้โดยไม่มีอย่างเพราะว่ามีติ๊กอย่างไว้สคริปต์บอกแบบนี้อู้ไปเรื่อย
เอาฟังเพิ่นอู้แล้วบ่เครียดเนอะสถา ฟังเพิ่นอู้เพิ่นไปม่วนนะเผยแผ่ธรรมตั้งขึ้นเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์พระครูสาธิตสารคุณพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดหนองผาขาวแม่หลวงสายฝนเขาก็มาเนอะจันกุลนะมาแล้วโอ้ขอเจริญพรต้อนรับท่านพระตังพี่อาจารย์พี่นานอินสมเตปินหรือว่าพี่นาน74ด็อกเตอร์วันนี้เปิ้นก็มาร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรทางในโดยโอ้เปิ้นมามุนิตาเอาแอร์มาเลยดู เอาเครื่องเย็นพัดลมตัวจัดใหญ่ขอบคุณพี่นาน74ได้เดินทางมาถึงในตอนนี้ก็ขออนุโมทนาตามอัตยาศัยก่อนเนาะตามพี่นานอินสมเตปินนี่เปิ้นเป็นมัคคณายกวัดเจ็ดลินเนอะเอามาเลยแม่จะร่วมทำบุญมาทางนี้เนาะไปจะร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตแสดงความชื่นชมยินดี5 รอบ 60 ปีของอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทมาปักต้นรวมนี่ได้เด้อ มาปักต้นรวมที่นี่ได้ตามแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมเด้อที่ได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้นี่โตแต่คืนแล้วฝนตกอย่างฟ้าการเด้อแต่คืนนี่นะไปนอนตั้งศาลานี่ว่าอู้กันแต่แค่บ่ได้ยินนะเพราะมันเป็นเมชั่นชิดเนี่ย เสียงมันจะดังน้อยเสียงมันจะดังน้อยนะฝนตกนักแต่ก็ตกดีตกงามบ่มีลมบ่มีบ่าเห็บแล้วก็บ่มีฟ้าห้องตุย ตกดีตกงามโมทนาได้แม่มอย่างอันนี้แม่มอย่างเจ้าขออนุโมทนาแม่เนี่ยมาจดชื่อที่พี่หนานณัฐวุฒิเนี่ยเนอะพระจะแสดงสารน้ำใจเด้อสงเคราะห์แม่จดชื่อนี่แม่อันนี้จะจดลายใหม่นามก็จดได้กระดาษแข็งก็ไม่แน่เนอะใครจะเอาเขียนป้ายลงทานก็ดีกระดาษแข็งไม่แน่ละมาจดได้โอ้อันสอบตโชเฟอร์เนาะตั้งโชเฟอร์ของท่านพระครูสาธิตสารคุณตั้งโชเฟอร์ก็มาแล้วโมทนาพี่น้องที่อยู่ตังลุ่มตังล่างที่เพิ่นกำลังเตียวขึ้นมาก็มีว่ะเอาว่าตังบนนี้รถจะแน่นก็เดี๋ยวเราจะได้วนรถไปจอดตังลุ่มกำจอดตังลุ่มตังล่างเพราะว่ารถจะมีนักต่างงานคณะกรรมการเพิ่นก็มากระซิบกระซาบว่าขอรถที่เพิ่นมาแล้วนี่ถ้าว่าคนโดยสารในรถลงกันหมดแล้วก็ขอความเมตตาโชเฟอร์สารถีไปจอดตังลุ่มกำเนาะเพราะว่าวันนี้นี่คนจะนักจะหลายอันนี้ยังงานพี่น้องศรัทธาตังเมืองเป้าเมืองฝางเชียงแสนเชียงไฮ้ลำปางยังเดินทางมาถึงต้นน้ำเลยเนี่ยถ้าเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยต้นรถจะนักจะแน่นขนาดไปหมดฉะนั้นก็ขอความกรุณาเนาะขยับขยายทั้งรถทั้งไอจลบโชเฟอร์ช่วยกันกำนึกทางเจ้าหน้าที่ชลบแม่มานั่งตั้งหลังได้เนอะนั่งตั้งหลังได้หมดแล้วก็บึ้ดเราจะสืบจะตาพร้อมกันเนาะศรัทธาญาติโยมโมทนากับพี่น้องศรัทธาจะมาปักยอดต้นรวมก่อนทางนี้เนอะจะจดชื่อก็ได้นะตะกี้ก็อันนี้แม่อย่างนี้แม่ลาบ้านอย่างนี้นะป่าไผ่เนาะนาคอเรือร่วมทำบุญมาแถม100 บาทได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลกับบรรดาศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญที่มาร่วมกินหอมทานกันในวันนี้
ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะในสากลและโลกนี้อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพตลอดถึงบุญกินบุญทานบุญญาบารมีที่เฮาทั้งหลายได้กระทำปั้มเปงมาในอดีตก็ดีในปัจจุบันขณะนี้ก็ดีขอกุศลผลบุญคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้นจะได้มาสัมพิทักษ์ปกปักรักษาเจ้าโมลศรัทธาทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขพ้นจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามนะเคราะห์เมื่อรับเมื่อตื่นเคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียวเคราะห์เมื่อเกี่ยวเมื่อกินเคราะห์ตั้งหน้าตั้งหลังเคราะห์เมื่อคืนเฮาบ่หันเคราะห์เมื่อวันเฮาบ่ฮู้เคราะห์อู้เคราะห์จากเคราะห์นานาต่างๆเคราะห์13ดาม15สัพพทุกข์โศกโรคภัยสัพพะเสนียดจังไรทั้งหลายนะวิวันใจเยมันแก้วมันกาดมันหอมมันหายมันตกไปตามเส้นไหมไปตามเส้นไฟเนอะสืบชะตาในวันนี้นะแล้วก็นำมาเสียยังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามเนาะเอาเลยมาเลยศรัทธาญาติโยมไม่หีบนี่มันปออย่างกันนี่เนาะมีอยู่เนาะ เพิ่นว่าเอางามเลยเอามาเลยแม่เก่าตั้งงั้นญาติโยมก็เข้ามาทางในไปเนอะเข้ามาทางในปูจานน้ำจิตน้ำใจเอาเปิ้นเอาห่ออย่ามานะมาเป็นห่อเข้าเนอะแบบบักเก่า เปิ้นห่อเข้าแต่บางทีเขาก็หันเปิ้นห่อจัดใหญ่ห่อจัดใหญ่เนี้ยไว้ยืนน่ะเขาก็เรียกว่าหอมจังเป็นว่าห่อเข้าทางงานน้องเจเจกระเดออนไลน์นามพระสงฆ์นะจังพ่อจันพินาศเจ็ดสีถึง66ตนก่อนนะที่เปิ้นจะได้โปรดเมตตามาจำเริญพระพุทธมนต์ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาครูบาอาจารย์บางตนบางองค์ว่าก็ได้เมตตาเดินทางมาแล้วเนาะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่จะฮับกาแฟก็ได้เด้อที่เปิ้นมาเป็นกลุ่มเป็นคณะที่เปิ้นจะมาทำบุญแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยท่านพระอาจารย์พระก่อนนั่งนักอยู่ทางพุ่นแล้วเด้อนั่งนักอยู่ทางพุ่นแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมก็เดี๋ยวก็ตังครูบาอาจารย์โดยเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์คณะพระสงฆ์บอกว่าจะเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองนะในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูวิวิทธธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่งท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มแล้วก็หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อท่านพระอาจารย์พระครูสุจิตปัญญารัตน์เจ้าคณะอำเภอจอมตองอาจารย์ท่านพระครูแต่ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือลำปางบ่เนาะแล้วทำหลายเด้อที่เปิ้นจะได้มีสมณะเมตตาเจ้าคณะผู้ปกครองหลายอำเภอเนาะศรัทธาญาติโยมเอาปักยอดกันเลยมาตอนนี้เลยนะโยมเนอะปักยอดปักป่ายแม่ไปกลางจ้องอยู่ไหนไปกลางจ้องอยู่โอ้ฝนอ้อยแท้ เอาอยู่ห้มนี่ห้มจังมาเลยเจ้าพี่ในน้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่จะมาปักยอดทุกพี่ตะกี้เอาขยับเข้ามานี่ก็ได้เอาขยับมาแต่น้อยก็ได้กับพี่เนาะกระเดียวก่อนเพราะมันปักก่อนโตเพื่อกำลังปักยอดปักเลยละเนื้อสัตว์จะอธิษฐานใจโดยนะแต่พี่น้ำมันย้อยเลยพี่ก็เดี๋ยวเขาจะได้ย้ายโต๊ะเข้ามาแต่น้อยเนาะแต่เดี๋ยวพี่นันอันนี้ได้กับขยับมาหน่อยขยับมาเลยนะพี่ขยับเข้ามาฝนตกฟ้าย้อยได้ ไว้สาด้วยพี่น่ะฝนตกฟ้าย้อยด้วยพี่เดี๋ยวขยับหน่อยแต่พี่หนึ่งเอานี้อีก
เอาเข้ามาเลยแม่จดชื่อนี่นะจดชื่อนี่ได้เนาะก็เดียวน้องเจเจเอาลายนามพระสงฆ์เนี่ยให้พี่หนานเจ็ดสีเนอะรายชื่อพระคุณเจ้าเพื่อนจะได้อ่านตอนที่พระครูบาอาจารย์ได้มาเอาปักยอดปักปลายกันรวมนะโยมนะจดชื่อให้เลยแม่ชื่อหยังจดเอาลายหมายเอานามจุ่มเย็นแท้ๆท่านพระอาจารย์วรรณชัยนี่เพิ่นใจเย็นเนาะ เย็นเหมือนน้ำฝนเนี่ยแปลว่าอันนี้ความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ลาไหลสู่แดนดินเนี่ยพี่น้องศรัทธาจดชื่อวันนี้น้ำจิตน้ำใจแสดงน้ำจิตน้ำใจร่วมกินหอมตานกันขอบคุณแม่ลีนะฮะแม่มาลีพี่มาแม่มาลีเนาะตุงปิงสารวมรำบุญมาแถม100 บาทเนาะยินดีเอาพาจะแลกชาตังตัวพี่จะไปฟังเอาเข้าในหีบเสียงด้วยคือเปิ้นทอนคือเปิ้นแลกมันจะตกมันเวลามันตกเนี่ยมันถึงห้ามบ่ได้เนาะตกมาน้อยเดียวนั่นเป็นอย่างญาติโยมทั้งหลายเวลามันแรงก็ว่าเปิ้นแรงมันตกมาก็เป็นอย่างจุ่มเย็นเป๊ะได้ไม่เสีย แต่กี้ก็แสงแดดออกมาแล้วอนุโมทนาเนาะกับพี่กับน้องศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญร่วมกินหอมตาลร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาขอท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญจกปีจกเดือนจกวันจกยามหายพ้นจากยังเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี้ยวเมื่อกินเคาะตังหน้าตังหลังหายไปแล้วเฮ้ยแต่มันตกมากำเดียวนะ เทวบุตรเทวดาเปิ้นมีหูตาเป็นติบต้นเปิ้นสองหูเล็งหันว่าเปิ้นจะมีงานกว่าเปิ้นฮ้อนนี่นะ ก็เลยบันดาลให้โปรยปลายข้อตอกดอกไม้เป็นผลหาแก้วตกลงมาน้อยหนึ่งหายไปละเอื้อนละนะนั่นกะเปิ้นแห่ฝนเจ้าฝนแสนหาเนาะก็เลยทำให้ฝนตกลงมาวันนี้เพราะว่าเป็นวันแรกของฤดูฝนนะวันที่15นี่นะเป็นวันแรกของฤดูฝนจากนี้ไปก็จะตกแถมหลายเตื้ออยู่พี่น้องต่างใดก็มากันแล้วอนุโมทนาในสายทานบุญวันนี้จุ่มเนื้อเย็นใจมาแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนักเผยแผ่เรียกว่านักบุญแห่งขุนเขาได้ไปโปรดศรัทธาญาติโยมบนห้วยบนดอยถิ่นธุรกันดารที่ไหนทางใดก็ไปเข้าสู่ทางบนเขาบนดอยไปเผยแผ่ธรรมไปให้กุฏิกุฏังแล้วก็เปิ้นก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาอย่างตะคืนแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์มานอนกันเนี่ยจัดหลายที่ในศาลาเนี่ยฝนก็ตกหนาวก็หนาวเนี่ยตะคืนนี่น่ะ ฝนอ่อยหนาวก็ตะคืนนี้หนาวด้วยแล้วฝนก็ตกนักด้วยนะตกดีตกงามลมจอยเห็นน้อยไหมตัวพี่หนุ่มคนนี้เพิ่นนอนทางนอนดีกับเพิ่นเอาเต็นท์มาตัวเพิ่นนอนทางนอกเอาเลยไหมเอาเลยปักเลยน่าก็ได้ก็นะก้อยกันมาศรัทธาที่ฟังกันในรถโชเฟอร์ก้อยกันมาเพราะว่าถนนมันลื่นมันถึงตันวันนี้วันค่ำเป็นอย่างวันนี้ถึงวันค่ำโดยเฉพาะกับวันนี้กับพี่น้องทางกัลยาณิวัฒนานี่เปิ้นก็มานอนกันนี่จัดหลายนะสำหรับพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญกันมีศรัทธาคณะศรัทธาที่ตั้ง
อำเภอดอยหล่อนี่ก็มีจัดหลายเนอะที่มากันในวันนี้ก็มากันจัดหลายกัลยาณิวัฒนานี่ อาจารย์พระครูเขาเปิ้นก็มานอนตั้งสายใต้สายเหนือนะตัวใส่เสื้อกระเด็นต้องถอดด้วยถอดทุกคนถอดนะโอ้ตกดีตกงามคือยามมหอดมันแรงได้จะมันนำได้ว่ามันดู จะได้กินเห็ดถอบคนเนี้ย ถอนนะฮะน่ะถอนนะฮะน่ะก็โดยเตจะบุญกุศลที่ญาติโยมร่วมกินร่วมทานกันแสดงมุทิตาจิตคนเฮานี่มีอายุเหมือนกันเนาะศรัทธาญาติโยมแต่อายุวัยของนี้เหมือนกันเพราะว่าอายุ60 ปีเท่ากันนะแต่ว่าสังขารบ่เท่ากันเนอะบางคนก็โกะกะนะโมบางคนก็แข็งแรงแหงดีบางคนนั่นก็เท่าลุกก็โอยนั่งก็สังขารมันเท่ากันนะอายุเท่ากันแต่ว่าสังขารละธรรมนะบางคนก็เจ็บอดแอด3 วันดี4 วันเมื่อยจะไปที่ไหนก็ยากลำบากเดือนไหนก็หมอนนัดได้กำเนี่ยบางคนนั่นก็เป็นคนมั่งมีสีสุขคนพอร่ำพอรวยแต่สังขารบ่นั่งล้อเขียนกายน่ะโธ่มันก็เป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แต่บางคนนั้นนี่เพิ่นทุกข์ไหลเข็นใจแต่ว่ามีพละกำลังแห่งเปิ้นกินได้กินเปิ้นทานได้ทานเนี่ย มันบุญไผ่บุญมันนะถ้าว่าอายุ60-70 ปีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแรงดีเป็นบุญเนอะญาติโยมสุขภาพสมบูรณ์บ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่นะโตเหลือเพิ่นถูกหวยนะเพิ่นว่านะนายแม่เขาจะตานน้ำเนาะวันนี้ดูมาทำกับเอาฝนมาโตยนี่ เอาฝนมาโตยก็อันนี้หงตานน้ำพอไปตามป้ายเนอะพยายามเบิดอาจารย์วรรณชัยเพื่อจะแจกของดีอันนี้พี่น้องแม่อยู่ตรงใดกับบ้านอยู่โอ้พี่น้องศพเตี้ยมาจัดหลายนะท่านพระครูก็จะมานะวันนี้นะน่ากะบุญจัดตานตัวเบิ้ลเนาะโอ้เมตตาธรรมหลวงพ่อท่านพระครูวัดศพเตี้ยเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลโดยเนาะแล้วก็พระครูปุณณกิตติคุณโอ้มาแล้วเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเด้อไว้สาบารมีธรรมนะครับนึก วัดแม่ห้องไคร้ดอยสะเก็ดพร้อมกับพระครูสังฆรักษ์สุเมธยันวรยาโนนะวัดห้วยบอนก็มาแล้วเดี๋ยวนิมนต์มาตอนนี้ก่อนเอาฝนมาโตยตุลุงแดงแต่เดี๋ยวจะให้เพิ่นแจมไม่หน่อย เอาหน่อยเอาไว้สาด้วยครับไว้สาครับนะนิมนต์นั่งก่อนครับนิมนต์เอาหน่อยโธ่กระเติงหามเจ้าแล้วนะเอานิมนต์ไว้สาครับเพิ่นพอรายการก่อนเนาะอันนี้กันอันนี้รายนามพระสงฆ์ก็แสดงมุทิตาจิตสืบทัตตาหลวงอย่างเดียววันนี้นะแต่ว่านี่ก็ได้ทักษิณาทักเจ้านี่ละเนาะวันนี้ในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกันมาเดี๋ยวหลวงปู่ดอยจะมาแล้วอาจารย์พระมหาสมชาติเขาก็อยู่ในระหว่างการเดินทางก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางมาถึงตอนนี้ตังตุลุงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้ลกอตวาวันซืนนี่ก็ไปช่วยงานที่วัดหลวงปู่ที่วัดพระธาตุม่อนจอมพ่อเปิ้ลก็จะมีวันที่19เนอะ19 พฤษภาเนอะวันเกิดของหลวงปู่นะอายุวัยของเปิ้ล79ญาติโยมเท่าไหร่แต่เปิ้ลแข็งแรงแหงดีเนอะ หลวงปู่ก็จะมาตัวกำเดียวนะแต่ก็เดียวกันบิดมันได้กะบิดกล้องมันได้กะบิดกล้องเดี๋ยวเพิ่นนั่งที่เก่าผมได้กะเพราะเพิ่นสายโดยสายวิดีโอ
นิมนต์ทุกลงแต่คนโอ้ยึดเป๊ะไปหมดนั่นนี่มันตัด ขอถวายความนับถือครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพี่นานอินสมถึงก้อนเฮาแล้วรู้นี่ท่านด็อกเตอร์กล้องมีเพ่หมออ่ะ กล้องอยู่เพ่แถมหมอเจริญปอนตั้นตั้งหลายที่พอตั้งYouTube พอตั้งไลฟ์สดแล้วก็เจริญปอนตั้นที่ฟังวิทยุอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตั้งใดตั้งหนึ่งก็ดี8 จังหวัดภาคเหนือที่ฟังรายการนี้ก็เชิญชวนเนอเฮาตั้นทั้งหลายอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็ภัยที่ฝากมาหอมตาลฝากตู้เจ้าตั้งลำปางตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงไฮ้มากระเดียวปุ่นก็จะเอาไปถวายท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทที่ในศาลาตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูสถิตมาแล้วก็หันกระตังนี่นะท่านอาจารย์พระครูสถิตวัดหนองผาขาวเดินทางมาถึงละศรัทธาท่านทั้งหลายที่เดินทางมาถึงวัดพระธาตุพุทธสีคีรีแล้วก็เจิญจวนเนอเสาะหาที่นั่งที่เจ้าเนาะมันฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลละถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนโดยตรงก็บ่ว่ากันอันที่ตกก็ตกมาอันที่ศรัทธาแก่กล้าก็ทำบุญสุนทานด้วยกันตะกี้อยู่ตั้งลุ่มบนโอชื่นชมยินดีกับพี่น้องพุทธสีคีรีบ้านแปะแล้วก็ในตำบลนี้ที่เป็นชลบช่วยกันพอลดพอลาด้วยกัน ลดขึ้นลดลงปั่นกันขึ้นปั่นกันลงเป็นเวลาแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอย่างที่เฮาท่านทั้งหลายหันทุกครั้งอาจารย์วรรณชัยจัดงานทุกครั้งเนี่ยเขาจะหันว่าโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยกูตี้กูตางรถจอดเป็นตี้บัดเดี๋ยวนี้รอรถตั้งบนนี้เต็มอย่างเดียวถ้ารถพระมหาเถระมาเต็มแล้วก็จะได้เอาลงไปจอดตั้งลุ่มมีรถขนย้ายอยู่รถวัดรถบ้านที่วัดดำเนินการจัดการอันนั้นไผ่เจมานอนเพ่โลนี่เอาเจเหมาเฮ้ยเพราะว่าแม่เจ้านี่บาหันเปิดรายการได้ฟังรายการด้วยกันดังนั้นก็ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วเนอจะให้จะหอมก็เจิญตามกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลายเนาะไม้หีบมีพร้อมต้นก็มีพร้อมอันที่บ่พร้อมคือใบเขียวแดงนี่มันยังบ่พร้อมเด้อก็อาศัยใบบุญของท่านทั้งหลายเนาะช่วยกันให้กันหอมไป10 บาท20 บาทบ่ว่ากันเนอเอามาปักด้วยกันเพ่แล้วบึดถ้าเขาจะปิกก็เอากระลำเมื่อตัวกำกระลำมีเป็นลำลดเลยเนี่ยเอาเมื่อตัวกำเอาไปคั่วไปพัดไปลวกไปต้มพ่อแม่มีว่าห้ามเอาไปส่งวัด คือเอากินออกไปมันเด้อถ้าไปส่งวัดทุเจ้าก้านละจะไปกับลาบลุงยองว่าอย่าไปกับลาบมันแบบเป็นท่าเลยโตเชิญชวนเนอเฮาท่านทั้งหลายที่อยู่ที่เจ้าโฮงทานเนาะมันจะมีหลายที่หลายตางได้ตั้งหลังธรรมาภาพนี่ก็มีจันนักจันอาจารย์วรรณชัยก็พยายามจะ ปกสร้างห้างแปลงถาวรวัตถุศาลาหลังตั้งใต้ธาตุรุ่นก็เรียบร้อยไปละมุงเรียบร้อยแต่ว่าอย่างอื่นยังไม่เรียบร้อยเตื้อก็จะอาศัยแห่งศรัทธาท่านทั้งหลายศาลาหลังที่ทำพิธีนี้ก็ยังบ่มีฝามียังตั้งปุ้นเตื้อได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไป 70% ละเหลือแถม 30% ก็จะอาศัยแห่งกายแห่งใจแห่งทรัพย์ของศรัทธาท่านทั้งหลายเอามาถึงแล้วเชิญชวนเนาะไหว้สาพระพุทธรูปปิมปาเจ้า
แล้วก็จะให้จะหอมปัจจัยธนบัตรปัจจัยก็เชิญชวนทางเพศเนอร์ถ้าต้องการเขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำซองมินิละซองมินิโมดละแต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเอาสตางค์มาใส่ซองนี่ก็ได้ถ้าบ่ใส่ซองจะปักเลยก็ได้ เอาใส่ไม่หยิบแล้วไปเสียบเลย แล้วก็เสาะหาที่นั่งที่เจ้าเนาะมันเจยมาฝนเจยมาก็ได้จะเป็นวัดเป็นไอไผ่หู้ซึกตัวว่าบัสบายตั้งใดตั้งมันตกลุงตั้งธาตุไว้เนาะถ้าหู้ตัวว่าบัสบายฮือมาตั้งวันตกศาลาเนอะที่หั่นหน่วยปฐมพยาบาลมีหั่นวัดความดันก็ได้แต่เจ้าอยู่บ้านวัดละกรรมละมี110นี่นะมันปกติอยู่พอเข้ามาบนนี่ปัดโทธโมสังโฆเถอะกลัวหนตางความดันอาจจะขึ้นก็ได้ ความดันอาจจะขึ้นก็ได้ยาก็มีพร้อมอย่างก็มีพร้อมวัดความดันกันได้ใส่ในนี่ก็ได้ละเอาใส่ในหีบนี่ก็ได้เอาปักพุ่นก็ได้ตามเจตนาท่านทั้งหลายเนอะที่เดินทางมาถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็ดีอยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างที่กำลังเดินทางมาถึงก็เชิญชวนเนอะเชิญชวนไผ่ต้องการกาแฟกาไผ่ต้องการอย่างกาอันนั้นกาแฟตั้งใด กาแฟจากพี่น้องแม่ห้องสอนปัดต้อตุลุงมาบริการเองเลยวันนี้กาแฟแม่ห้องสอนเนอะกาแฟสดก็มีบะสดก็มีถ้าเกิดกินสดแต่ต้องไม่หูดคำเก้าบุญ อันนั้นกาแฟสดแต่ละไปหูดคำเก้าบุญเชิญชวนเนอะเฮาท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงละจะให้จะหอมพระนบัตรปัจจัยก็ตั้งเพศเนอะตั้งเต้นแต่ก็ระวังตั้งบนพอตั้งบนเนอะน้ำย่อนตะกุ้งตะกั้งนะถ้ามันลงมานี่ก็ม่วนเนอะอาบน้ำคำตี้เนอะท่านทั้งหลายพอตั้งบนโดยกรรมการเขาถ้ามีไม้เอามาต้งเลยก็ได้เนอะเอาไม้มาดันน้ำตั้งบนเต็นท์นี่ลงก่อนกว่ามันหยาดใส่หัวศรัทธาที่มาห่วมทำบุญน่ะจะได้อาบน้ำก่อนเวลาอันกวนละเอาอย่างมาต้งคือกำก็ได้เนาะเอาไม้ยาวเอามาต้งคือกำเนอส่วนโฮงทานที่กำลังมาถึงก็ลองเสาะหาที่นั่งที่เจ้าเนาะเพิ่นจัดเฮือตั้งใดมีชื่อก็จ้ามีชื่อก็จ่ายนะเอาไปนั่งได้เนอตัดใดก็ได้เอาไปนั่งเลยเนอเอาไปนั่งเอาคนช่วยกันคนครัวเถอะเนอพระเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาถึงก็นิมนต์นะครับไปห้องน้ำห้องส้วมตั้งลุ่มศาลานี่ก่อนแล้วก็นิมนต์เขานั่งตามอัธยาศัยนะครับรูปหนึ่งตนใดที่ได้รับดีกานิมนต์มาก่อนนิมนต์เข้าสู่ในศาลานะครับแถมสักบึษสักกรรมถ้าพระเจ้าพระสงฆ์มาพร้อมก็จะทำพิธีแล้วนะครับวันนี้จะสืบชะตาหลวงก้อยดันน้ำลงก้อยดันน้ำลงไปอยู่ใกล้มันก็เดี๋ยวเขาจะเปียกให้ก่อนนะนะก้อยเอาน้ำลงเอาลงเป็นภาคไปนั่นโอ้เข้าท่าอนุโมทนากับปีอายเนอะช่วยกันเอาน้ำดันน้ำลงตังปุ้นย่อนแกแล้วตังปุ้นปัตเตอร์เดได้อาบน้ำเมื่อไงนะ อาบน้ำเมื่อไงนี่ยุ่งเนอะไผ่ได้เครื่องกินขวดตาลมาจะเอาไปตาลก็เจิญทางในศาลาเนอะท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทอยู่ในปุ้นละวันนี้จะฉลองอายุวัดเดี๋ยวก่อนเนาะเอาคนลบก่อนรอคนแล้วก็เดี๋ยวก็ตรงก็ได้อาบน้ำด้วยกันถึงหมดนะใครจะตานจะกินจะตานครับอาจารย์วรรณชัยทางในพุ่นเนอต้องการปะท่านอาจารย์พระครูสถิตก็อยู่ทางในพุ่นละอยู่ทางในพุ่นละหนองผาขาววันนี้ตุเจ้าขี้อู้ทั้งหลายตุเจ้าที่เป็นพระนักจัดรายการวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาก็จะมากันนักกันหลายในวันนี้มากันนักกันหลายมาจากเชียงรายมีลำปางมีกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางก็มีก็เชิญชวนเราท่านทั้งหลายเนาะที่มาถึงก่อนแล้วจะให้จะหอมก็เชิญเลยเนอะเชิญเลยใครบ่ได้กินกาแฟลูกบ้านลูกจองมาแต่เจ้าโอ้รถก็จะออกแล้วจำเป็นได้มาลดเขาละนะเขาเมากินกาแฟอยู่ก็จะบัดตันเปิดละนะบ
ประเดี๋ยวนี้กาแฟมาจากแม่ห้องสอนมาจากแม่ห้องสอนกาแฟสดมาจากพี่น้องแม่ห้องสอนก็เชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายเนาะที่จะให้จะหอมธนบัตรปัจจัยด้วยกันวันนี้เป็นวันอายุวัด อายุวัดของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทอายุครบ60เนาะ60 ปี5 รอบ12/5/60แล้วก็วันที่19เขาจะไปกันที่เจียงไฮ้ไปที่วัดม่อนจอมพอไว้วัดม่อนจอมพอซึ่งเป็นวันอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินอันนั้นเปิดมีอายุครบ79 ปี59 วรรษาก็เชิญชวนไปร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันแล้วก็ยื้อไปวันที่30เพื่อนท่านทั้งหลายไปวันที่30แถมรอบหนึ่งที่วัดม่อนห้วยแก้วท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์เพิ่นจะทำบุญอายุวัฒนมงคลเหมือนกัน60 ปีเป็นเซี่ยวเดียวกันถึงอาจารย์วรรณชัยนี่แต่ว่าอาจารย์วรรณชัยแก่วัน เกิดวันที่15อาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์เกิดวันที่30ก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเนาะซ้อหาที่นั่งที่เจ้าได้ละเนอะตั้งในศาลาพวกก็มีตั้งนอกเพ่ก็มีโอ้เขาบอกใครไปที่คนหลายเฮ้ยนะมาอยู่ตั้งนอกเพ่มีที่นั่งเปเลอะมีที่นั่งเปเลอะได้เตรียมเก้าอี้ไว้ละตั้งในพวกก็400 ปลายตั้งนอกแถมใครจะเป็นเจ้าภาพสำหรับไตรยตานก็เอาไปหอมที่ท่านอาจารย์วรรณชัยเลยเด้อถ้าคุณเจ้ารูปใดวัดใดที่เอาเครื่องกินขวตานมาก็เจิญเลยโอ้เขาบ่ได้อย่างมาสักอย่างไข่หอมด้วยเพื่อนห้าไอ้นะไม่หีบมีตังเพเนอะไม่หีบมีตังเพต้นคามีตังเพก็ให้หอมกันตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายเนาะนักน้อยเขาว่ากันขอให้ได้ร่วมทำบุญเด้อมาบนดอยนี่มาที่เจดีย์พุทธศรีคิรีนี่ก็จะได้หอมด้วยกันให้หอมด้วยกันโอ้มาละอาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์กับทีมงานเดินทางมาถึงละท่านอาจารย์พระครูพิพัฒน์บุญยสารก็มาด้วยกันละโอ้กู้นี่ไปไหนไปด้วยกันถึงในถึงกัน วันที่30นี่เปิ้นจะทำบุญฉลองอายุวัดละ60 ปีเต้าเดียวกันถึงอาจารย์วรรณชัยวันนี้สืบชะตาอย่างเดียวเนอะท่านทั้งหลายพระเจ้าประสงค์ที่ได้นิมนต์มา40-50 ตนเนี่ยจะได้มาจำเริญพระพุทธมนต์สืบโหราชะตาเฮือท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทอยู่กัมจูวรพุทธศาสนาพัฒนาแต่ละม่อนดอยเฮือเฮาท่านทั้งหลายได้ไหวได้สายังพุทธปิมปาสารูปเจ้าที่อาจารย์วรรณชัยชยานันโทมา ปฏิบัติปัดปู่อยู่บนดอยนี่ก็หลายปีดีดักมาช่วยพี่น้องบนดอยนี่พัฒนาแปลงเจดีย์แปลงศาลาหลังนี้แล้วก็แปลงแฮมลายย่างแปลงลายย่างเพื่อพุทธศาสนาแปลงลายย่างเพื่อพุทธศาสนาถึงหมู่ถึงมวลตอนนี้ก็เชิญชวนเนื้อเฮาท่านทั้งหลายจะปักยอดปักต้นอันใดก็ได้ตั้งปุ้นก็มีตั้งเพก็มีไม่หีบเปลอะแต่สตางค์บะหมี่ อาศัยแห่งใจท่านทั้งหลายเนาะปักด้วยกันเสาะที่ตัดใดตัดหนึ่งก็ได้ตุลุงเสาะเหตุศรัทธาวัดไหนวัดใดสำนักสงฆ์ใดก็จะให้เจ้าหอมก็เชิญชวนเนอะถ้าจะปักโดยทุเจ้าก็เอาต้นคาเอาอย่างมาจัดหลายอย่างละตอนนี้มีต้นอยู่หลายต้นไผ่ได้พักบัวหัวหอมหอมขาวหอมแดงได้บะเขือก็ดีได้อันใดอันหนึ่งก็ดีเนี่ยเอามาใส่ในซ่าในเปียดในบุงไว้เด้อแล้วก็เอาไม่หีบไปกีบสตางค์แล้วก็เอาปักเป็นต้นก็เดี๋ยวเขาย่งไปตานด้วยกัน
การกึดกินดาตานเนี่ยท่านทั้งหลายบ่ให้บัดดีมันทำได้ยากเนาะอนุโมทนาเนอะอันนี้อย่างกาแฟสดแม่ห้องสอนเนาะบ้านอย่างฮะบ้านละอูบอนุโมทนากับพี่น้องแม่ละอูบเด้อบ้านละอูบตู้เจ้าตัวมานอนกันเพศตะวาละเอากาแฟสดมาโอ้จะจิ้มกาแฟแม่ห้องสอนก็มันจะล้ำเหมือนดอยสะเก็ดก็เยินจวนเด้อเอาท่านทั้งหลายตู้เจ้าพระเนรทั้งหลายนะครับนิมนต์ช่วยตัวเก่าเถอะครับนะครับให้บ่ได้ฉันกาแฟเมื่อเจ้ามาก็นิมนต์นะครับกาแฟมาจากละอูบแม่ห้องสอนนะครับกาแฟสดจากดอยแม่ห้องสอนเพื่อนเอามาตั้งบริการนี่นะครับนิมนต์พระเจ้าประสงค์ช่วยเหลือตัวเองกัมนะครับศรัทธาวัดใดศรัทธาสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ใดบ่ได้ให้ได้หอมบ่ได้ปักต้นเดือดต้นมีเพศเด้อต้นมีเปิดเลอะ ต้นมีเปิดเลอะไม่หีบมีเปิดเลอะคือท่านทั้งหลายสตางค์มาช่วยกันปักแล้วเดี๋ยวหอนยุ่งไปตาลอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็ปั่นปอนอยู่ตรงไหนวะปั่นปอนอยู่ตรงไหนแถมสักกรรมถ้าใกล้เวลาแล้วก็จะฮื้อพี่นานเจ็ดสีพี่นานอินสมได้อู้ได้จ่ากับท่านทั้งหลายตอนนี้ก็พี่นานอินสมกำลังประสานงานกับท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างว่าได้เจเอาเลยเนาะบินไปทั้งพูดเลยเนาะพัดกล้องไปทั้งพูดเลยเด้อจะแลกตังตุลุงเอาแลกบนนั่นเลยแลกบนนั่นเลยเนาะไผ่บะหมี่สตางค์ใบย่อยต้องการแลกสตางค์มาแลกตีต้นนี่ได้เนอะมาแลกตีต้นนี่ได้ใบหยังก็ได้เพราะว่าตีต้นนี่มีปอแลกละถ้าท่านทั้งหลายใครแลกสตางค์ใบย่อยนะบะหมี่ใบย่อยเพราะว่ามันมีหลายต้นและแหมยังเฮาเป็นศรัทธาหลายวัดตัวเจ้าตัวนั้นก็หู้จักตัวเจ้าตัวนี้ก็หู้จักจำเป็นได้เอายอดไปปักเหกุต้นไปปักเหกุต้นเนอะแต่เดี๋ยวอธิษฐานทำบุญด้วยกันเนาะแม่จะแลกตีตุลุงนี่เลยตีตุเจ้านี่เลยถ้าจะแลกถ้าบัดแลกก็ปักเลยมันมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นบริการเต็มที่ครูบาอาจารย์หรือพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่ต้องการกาแฟสดมาจากบ้านละอูบจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเอากาแฟสดมาบริการตั้งเก้าอย่างเนี้ยนะตุลุงก็ไม่เพเด้อตังเพะตังหนตังเข้าเพะถ้าหอกบินหน้าเข้ามาทางศาลานี่มันจะมีทางขวามือใครต้องการไปห้องน้ำห้องส้วมมีทางหลังศาลานี่เลยมีทางหลังศาลาบินหน้าเข้าหาศาลาทางลงจะมีผักซ้ายทางลงจะมีผักซ้ายไปห้องน้ำห้องส้วมจันปื้นของศาลานี่เนาะก็เชิญชวนศรัทธาท่านทั้งหลายเนอะช่วยกันเนาะช่วยกันให้ช่วยกันหอมช่วยกันจัดช่วยกันพอกอยแล้วก็เกิบไผ่ที่เปียน้ำมาได้ก็ฮือฮักสางไผ่มันเนอะบ่ใจเกิบตัวเก่าจะไปเอาเปิ้นไปฮือซุปของตัวเก่าอันที่มันเหมือนกันขอเอาไปจอดไกลๆกันหน่อยศรัทธาคณะศรัทธาวัดปากกุ้ยมารวมกันที่หน้าศาลาอำเภอได้นี่ปากกุ้ยจอมตองพี่น้องศรัทธาปากกุ้ยจอมตองมาจุกันที่แรกนี่พ่อแรกที่ตุเจ้าตัวนี้มาจุกันหน้าศาลาเนอะตุเจ้าพร้อมละศรัทธาวัดปากกุ้ยศรัทธาวัดปากกุ้ยวัดหาคีมาพร้อมกันหน้านี้เนาะตุเจ้าพร้อมละตุเจ้าพร้อมที่จะยกต้นไปตาลละเดี๋ยวนี้ปัก2 ต้นก่อนนะปุ้นต้นเพศต้นมาจุกันหน้าศาลาเนอะเดี๋ยวเขาจะยุ่งไปตาลอาจารย์วรรณชัยละสถาวัดปากกุ้ยไผ่บ่ได้หอมเตื้อมาเนอะหอมแล้วก็มาบ่ได้หอมก็มาบ่มีเจตนาหอมสักบาทก็มาเดี๋ยวไปตาลด้วยกันบ่ได้ว่ามาแล้วต้องตาลบ่ใจไผ่แลกตางมีตีตุเจ้าเนอะมาตีตุเจ้านี่อาจจะแลกใบอย่างมาตีตุเจ้านี่
นิมนต์ท่านพระครูสังฆลักษณ์ช่วยตุลุงช่วยกันแหมรอบหนึ่งว่ามันบ่มีไผเนาะตุเจ้าที่จะข้องตั้งนี้ก็เหลือบลายโตนละส่วนมากก็ยังอยู่ระหว่างการเดินทางไผจะแลกสตางค์มาที่ตุเจ้าไปเด้อที่ฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์หน้าศาลานี่ใบหยังก็ได้คะแนนมีแลกเถอะ ตึงมีฮื้อจะแลกตะไดก็ตามเจตนาตั้นทั้งหลายเนาะเมื่อแลกแล้วจะเอาไปปักต้นใดก็ได้เด้อโอ้เขาบอกปักละต้นนี่นะกำสตางค์ก็บ่มั่นกำไม่หีบก็บ่มั่นเขาจะเอาใส่ในหีบรับบริจาคเนี่ยก็ได้เนอะตุลุงยองไปทางใดละกันไว้นี่แฮะ ขอเปลี่ยนกระหม้อเอวแล้วก็ละเฮาเนี่ยนี่คนเดียวตุลุงยองท่านแล้วทางปุ้นนิมนต์ทางเพกำเนอก็เดี๋ยวผมจะได้เอาซองไปตานท่านอาจารย์วรรณชัยก่อนมาแผ่วยังไม่ได้อย่างสักอย่างได้สวะไม้ให้กันละหันตาเป็นคนขี้อู้กันนี่สถาวัดปากกุ้ยถ้าพร้อมแล้วก็มาตังเพเนอร์มาหน้าศาลาเพเนอร์เดี๋ยวจะโยงต้นไปตานเด้อกันละพร้อมแล้วเนาะพี่น้องปากกุ้ยพี่น้องปากกุ้ยเข้าไปตานเด้อกันเนอตุเจ้าไปพุ่นละมีปุ้นแห่มวัดหยังกำลังเสียบกำลังปักกันหันอยู่ให้กำต้นรอกำเนาะเปิ้นกำไม่หีบล่นตะก้นว่ะ กระเดียวก็มาได้ปักเด้อขอเจ้าสักกำก่อนพ่อจะปักทำให้เด้อไม่หีบมีตังเพโยงไปตานเด้อกันเนาะวัดใดที่พร้อมแล้วก็ไปตานก่อนเพราะว่าท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนี่ไปช่วยพี่น้องบนดอยหลายๆดอยบ่ใช่เฉพาะดอยขุนแปะนี่ตีเดียวไปกูตางแม่ห้องสอนไปลำปูนไปเบาอู้ได้กินกาแฟทั้งเดียวตุลุงยองกันอะไรเดี๋ยวก็เน้อขอกินกาแฟกับเน้อเหมาะละอูบกาแฟละอูบครูบาอาจารย์และพี่น้องศรัทธาที่ต้องการกาแฟสดมาตั้งหน้าเพเน้อมาตั้งหน้าเพกาแฟสดพร้อมละโฮงทานกาแฟสดลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์วรรณชัยชยานันโทช่วยพ่อช่วยกอยตั้งในตัวกำนอบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นยกต้นเข้าไปตานอาจารย์วรรณชัยละช่วยกันเก็บกำถ้าช่วยกันเก็บแล้วถ้าเป็นไปได้ถอดสตางค์ออกใส่ในตู้แล้วใครได้ต้นมาตำไว้นอกเพ่บัดเดี๋ยวนี้ต้นเหลือนี่3 ต้นเปิ่นเอาปักแล้วเสียบสตางค์แล้วเอาไปตานทางในแต่เขาบ่ได้เอาต้นมาทางนอกแต่เอาก็เดี๋ยวเอาต้นมาเนอะไว้สาตันหลวงพ่อพระครูหนองผาขาวมานอนไหมกะมาแม่เจ้านี่เหมือนกันอยู่ใกล้นี่มาเจ้าก็เชิญชวนเนอะศรัทธาท่านทั้งหลายถ้าจะนั่งทางในศาลาบนนั่งได้นักอยู่เก้าอี้มีนักบึดเฮาสืบจะตาด้วยกันเนาะตอนนี้ก็เชิญชวนเนอะไผเอาอันหนึ่งอันใดมาเอามาจะเอามาตานไงพวกหอบเกี้ยเข้าไปพูดแหมกวยนะฮะ เอาเกี้ยลงดอยมาตานเอาไว้จิไฟจอบไฟเวลาฝนตกฝนตึงเนาะอนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาชุดชลบตัวเนาะหอกกอยรถตึงตังบนตึงลุงตังลุ่มตังบนนี่ถ้ามันเต็มแล้วก็เปิ่นไปจอดตังลุ่มเนาะเปิ่นไปจอดตังลุ่มขอเชิญชวนเนอะศรัทธาท่านทั้งหลายได้อันหนึ่งอันใดมากินมาตานด้วยกันก็เชิญชวนเนอะใครต้องการกาแฟสดไปตังปูนใครต้องการหมอสมขุนแปะขึ้นมานี่ละสมบ้านเฮานี่ก็ขึ้นมาละวัดความดันตัวอย่างตัวถ้าบัดสบายเบื้องต้นนี่เพิ่นสามารถช่วยได้แล้วก็ความดันมีต่อใดก็จะกินยาก็บ่กินยาก็เพิ่นแนะนำได้บัดนี้คนเอาท่านทั้งหลายเตียวกันดุมนั่งกันกระงกกระงักเนี่ยแต่ละคนมีมดโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยแรกนี่เลยแรกติดตุเจ้านี่เลยแรกติดตุเจ้านี่เลยเนาะให้ต้องการแลกสตางค์มาทางเพเนอร์ต้องการแลกสตางค์มาทางเพจะเอาใบ100ก็ว่าจะเอาใบ20มีแลกเนาะแลกติดตุเจ้านี่ช่วยพ่อช่วยก้อยกันตัว
นอศรัทธาตั้งทั้งหลายผู้ที่เป็นลูกศิษย์ว่าอะไรเจเอาตั้งไหนเนาะกระเดียแจงย่างกินกาแฟตั้งนี้กำก่อนวันโนจามภูคังวุฒิเจเยสวัสตวัสสาจายุจะชิวันสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาสุติภวันตุเตมัตุปุปะละจตนังจตุปัจจยตนังนันนาวัตถุตนังนิปนังปะละมังสุขังปะลากับก่อนอบน้อมแด่พระพุทธผู้สูงล้ำพระธรรมอันสูงส่งพระสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงบังเกิดครบเป็นพระรัตนตรัยกราบแทบไตไหวสาพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยพระเจดีย์สรีระธาตุที่ถ้อยต้นไม้สลีมหาโพธิ์อันมีลาโกฏนานาเทวบุตรเทวดาเสื้อวัดเสื้อวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักอารักขาและประดิษฐานอย่างอนันตระอันวิเศษของวัดพระพุทธศรีคีรีโดยแปะเนาะนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้ร่มบารมีธรรมนะครับของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าอารามธิปตินะครับขอถวายการต้อนรับพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพนอบน้อมก็ต้อนรับบรรดาพ่อพี่น้องคณะศรัทธานะครับที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมงานสืบโหราจาตาเนื่องในครับอายุวัฒนมงคล5 รอบ60 ปีของท่านอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะครับซึ่งตรงกับวันนี้นะครับเป็นวันดีเนอะนะครับหมู่เฮาท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันได้ถวายมุทิตาสักการะจิตแด่ท่านอาจารย์พระวรรณชัยของเฮานะครับซึ่งเป็นนักจัดรายการนักเผยแพร่วันนี้มาหลายรูปเนาะท่านพระครูชนลทานพิทักษ์หรือว่าครูบาแดงนะครับจากดอยสะเก็ดวัดชนประทานนะครับแล้วก็ตู้ลุงยองนี่มาแต่เจ้ามานอนนะครับท่านพระครูกัลยาณปราโมทก็มาแล้วหลวงพ่อพระครูสถิตสารคุณนะครับวันนี้นะครับครูบาอาจารย์สังฆเถระกำลังเดินทางมาเนอะครับถวายการต้อนรับทุกรูปนะครับกับสำหรับรายนามพระสงฆ์เจ้าที่เราจะได้นะครับรับเมตตาท่านพระคุณเจ้าในการเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตาอายุวัฒนมงคล6 รอบ 5 รอบนะครับขอท่านอาจารย์พระวรรณชัยชยานันโทวันนี้จะมีการนิมนต์7 รูปนะครับในการที่จะได้อธิษฐานจิตนั่งปรกอธิษฐานจิตภาวนาส่วนหนึ่งก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งจะได้เรียนรายนามพระสงฆ์เจ้านะครับจำนวน60 กว่ารูปในวันนี้ตั้งแต่หลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพุทธนิมิตรตำบลศพที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็จะได้อธิษฐานจิตนั่งปรกนะครับท่านพระครูวิวิทธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอบ้านหงนะครับท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.แก้วทันตาจิโตครูบายี่แก้วนะครับเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลวงพ่อพระโคมงคลวิสิทธิ์เจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวัดวัดบุพารามนะครับท่านพระครูอุดมศิริทัศน์นะครับวัดศรีภูมิมาเนาะนะครับบันตาส้มปล่อยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมาไกลนะครับหลวงปู่ครูบาดอยนะครับพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้าเชียงรายซึ่งท่านก็จะได้ทำบุญอายุวัฒนมงคล79 ปีนะครับในวันที่19ที่จะถึงนี้นะครับ
เสร็จจากงานท่านอาจารย์วรรณชัยแล้วหมู่เฮาก็ปากันไปที่พระธาตุจอมพอเนาะม่อนพระธาตุจอมพอนี่นะครับที่เวียงป่าเป้าไปแสดงมุทิตาสักการะจิตครูบาแดงนี่ไปมาแล้วไปกวาดใบไม้มาเรียบร้อยเลยปิกมาที่นะครับดอยสะเก็ดแล้วพระเจ้าก็มาปะกันที่นะครับห้องที่ปั๊มน้ำมันนะครับก็ปากันปาขึ้นมาที่นะครับวัดพุทธศรีคีรีของเรานะครับมี7 รูปนะครับแล้วก็ยังมีท่านพระครูคัมภีรธรรมนะครับคัมภีรธรรมนี่หรือว่าครูปาบุญเปงวัดทุ่งปูนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่7 รูปนี้จะได้นั่งอธิษฐานจิตภาวนานั่งปรกนะครับเพื่อให้การเจริญพระพุทธมนต์เกิดความขลังก็คนเกิดความเข้มขลังนะครับนอกนั้นก็จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตสารคุณนะครับที่ได้เมตตานะครับได้ติ๊กรายชื่อพระสงฆ์ข้าเจ้าที่จะได้อธิษฐานจิตนั่งปรกนะครับในงานทำบุญอายุวัฒนมงคล5 รอบนะครับของท่านพระอาจารย์วรรณชัยในวันนี้พี่น้องศรัทธาสาธุชนอยากจะร่วมทำบุญก็ได้เรียนเชิญเนอร์นะครับที่กองอำนวยการมีโต๊ะมีตั้งมีต้นนะครับหรือว่าใครจะแสดงมุทิตาจิตเข้ามาตั้งใดก็มาเอาปอนนะครับจากท่านอาจารย์วรรณชัยนะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเนอขอขอบคุณและอนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับหากมีข้อขาดตกบกพร่องประการใดไม่ได้รับความสะดวกเรื่องการจอดรถจอดราหรือว่าด้านต่างๆก็ดีครับทางพุทธศิคีรีของท่านอาจารย์พระวรรณชัยก็ขอสุมาอภัยตัวแต่อนุโมทนาสาธุการครับทุกคนทุกท่านเนอคือได้บุญปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับเหล่าพองภัยอย่าได้มาใกล้มีแต่โชคมีแต่ใจวันพรุ่งนี้ก็จะรวยเป็นเศรษฐีเหมือนกันทุกคนทุกท่านเลยเนอวันพรุ่งนี้นะครับครับนอกจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อนะครับพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดพระธาตุดอยน้อยวัดตุลุงยองเขาเนี่ยนะครับหลวงพ่อพระครูสุจิตปัญญารัตน์เจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดบ้านแปะนะครับแล้วก็ท่านพระครูนะครับพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเนาะเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองมันต้องเป็นอำเภอวังเหนือกันเนาะจากวัดลำปางนะครับท่านพระครูสุมนธรรมวิวิทย์นะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหงวัดสันเจดีอำเภอบ้านหงจังหวัดลำพูนนะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อสังวรศิลาภิรักษ์อันนี้ก็เป็นนักเทศเป็นนักจัดรายการแห่งองค์หนึ่งนะครับตอนนี้ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยกราบถวายการต้อนรับด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระหลายกำลังเดินทางมานะครับขอถวายการต้อนรับทุกรูปด้วยความเคารพนบนอบเนอกลับเสร็จแล้วก็มามุทิตาเนอนะครับมาเอาปอนที่ในศาลานะครับที่วิหารนี่นะครับกับท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีเขาขึ้น 104.5 เมกะเฮิรตซ์เจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินนะครับมาบอกเหตุก่อนว่าพระนา74จะไปฮับนะครับนิมนต์มาตั้งไหนนะครับนิมนต์เนอครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระทุกรูปเลยนะครับหลวงพ่อวัดเกตการามนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วหลวงพ่อมาทุกครั้งนะครับนิมนต์เนอนะครับครับนอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อพระครูโสภิตบุญโยภาสรองเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดหนองอับจ้างนะครับอำเภอจอมทองท่านพระครูสันติเจติยากรกำลังเดินทางมาถึงนะครับกำลังเอาของลงเนอมีอุปกรณ์ทำความสะอาดมีหลายอย่างนะครับอาจจะได้มาทำถวายเป็นมุทิตานะครับแด่ท่านอาจารย์พระวรรณชัยนะครับพระอาจารย์วรรณชัยโอ้ดีอกดีใจได้ยูนะครับนิมนต์หลวงพ่อถอดเกิบแล้วเข้ามาตั้งในหลวงพ่อเนอถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะครับวัด
พระธาตุดอยน้อยพระเจ้าเรียบโลกนะครับนิมนต์นะครับมีเกศา4 เส้นนะครับอยู่ที่วัดดอยน้อยจอมยองจอมรอยนะครับพระธาตุดอยตุงแล้วก็ที่พระธาตุโสฝางนี่มีพระเกศา4 เส้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับประดิษฐานอยู่นะครับตึงพระบาท400วัดยังบีตวยนะครับเป็นวัดพระเจ้าเรียบโลกนะครับแหมน้อยเขาจะฮือพุทธสีคีรีเจดีย์นะครับอันศักดิ์สิทธิ์จะได้เป็นวัดพระเจ้าเรียบโลกห้องนะครับจะได้อัญเชิญพระเจ้ามาเรียบโลกจินธาตุทั้งหลายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะได้มาประดิษฐานประทับอยู่ณที่นี่นะครับโดยบุญญาบารมีของท่านอาจารย์วรรณชัยนะครับชยานันโทเจ้าอาวาสกับนิมนต์เนอพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงพ่อวัดบุพารามหลวงพ่อมงคลวิสิทธิ์ครับแม่แจ่มพระอำเภอแม่แจ่มมาแล้วปีนี้น้ำบ่ท่วมนะหลวงพ่อหลวงพ่อว่ารอดบุตรวิทย์นะครับบ่เคยมีสักเทื่อน้ำท่วมแม่แจ่มนะหลวงพ่อว่ากล้าเกิดมากล้ามาปะ2-3 ปีที่ผ่านมานี่น้ำท่วมแม่แจ่มนะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อเนอหลวงพ่อจะได้นั่งอธิษฐานจิตนั่งปรกตัวนะครับกับนิมนต์เนอนะครับเดี๋ยวจะได้ประกาศรายนามแห่งครั้งหนึ่งว่าพระสงฆ์องค์ใดที่สมมติจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่มีอายุพรรษานะครับจะได้เมตตาอธิษฐานนั่งจิตตั้งฝั่งซ้ายมือเวลาเข้ามานะครับซ้ายมือเวลาเข้ามาอยู่ขวาแต่ว่าเวลาหันหน้าเข้าไปอยู่ซ้ายมือนะครับหลวงพ่อจะได้นั่งแต่ตรงเนี้ยนะครับมี7 รูปจะได้อธิษฐานจิตนั่งปรกนะครับนอกนั้นจะได้นะครับเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวาระนะครับอายุวัดธนมงคล5 รอบวันนี้ก็มีหลายเนี่ยหลวงพ่อกัลยาณปราโมทย์ครูบาสมหวังวันที่30นะครับอาจารย์วรรณชัยวันที่15ครูบาสมหวังวันที่30ป้าดาน7 สีวันที่19 มิถุนายนเนอะตู้ลุงดอย79วันที่19เนาะ79วันที่19นะครับห้องน้ำอยู่ตอนด้านหลังนี้เนอะหลวงพ่อเนอะนะครับห้องน้ำหลวงพ่อสังวรศิลาภิรักษ์นะครับเป็นนักเทศน์แห่งรูปหนึ่งนะครับที่ออกรายการกับหลายคลื่นเช่นเดียวกันนะครับลุงยองเขานี่มันเนอะมาขออนุญาต2 วันว่าติดรายการเนาะนะครับที่จะมาช่วยเนี่ยนะครับแล้วก็พูดถ้าถึงวันที่19วันก็เนาะตุลุงยองก็จะได้เดินทางไปที่เวียงป่าเป้าด้วยนะครับพระธาตุจอมพอเนาะนะครับจะได้ไปถวายงานครูบาดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับท่านพระครูนะครับปุณณกิติคุณนะครับเจ้าคณะตำบลศพเตี้ยวัดหาดนาคจอมทองเขานี่นะครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครับหลวงพ่อบรรยงนะครับรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญพระครูกัลยาณปราโมทย์นี่มาแล้วครับเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1วัดม่อนห้วยแก้ววันที่30ก็จะไปลืมเนอนะครับเอาตึงกายเอาตึงใจเอาตึงตองนะครับไปที่ม่อนห้วยแก้วนะครับวันที่30นี่เนอนะครับ30นี้ก่อนวิสาขา1 วันนะครับวิสาขบูชา1 วันในวัดดาเนอท่านพระครูโสภิตชนาธิการเจ้าคณะตำบลบ้านแปะเขต2นะครับวัดควงเป่าไต้ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเจ้าวัดฝ่ายหินมาแล้วครับผู้ในวยการสถานีผู้อยู่เบื้องหลังให้ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นผู้ปิดทองหลังพระครับเหมือนเราจะได้ยินเสียงท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเป็นผู้ในวยการสถานีที่นะครับบ่อู้นักที่สุดนะครับคือบ่ท่านบ่อู้เลยเกือบบ่อู้เลยนะครับถ้าประจำเป็นนี่นะจะมีการจัดรายการทั้งใดทั้งสิ้นนะครับนอกจากนั้นก็มีท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงนะครับเจ้าวัดแม่ห้องไคร้โดยสเก็ตนี่ก็เป็นพระนักเทศชื่อดังนะครับเทศได้ตึงไทยตึงเมืองนะครับเป็นผู้ที่มีสำเนียงน้ำเสียงไพเราะเพราะพริ้งนะครับแล้วก็มีท่านพระครูวรธรรมนาถนะครับเจ้าคณะตำบลสันติสุขหนองเหียงวัดหนองเหียงนะครับอันนี้ก็จัดรายการเช่นเดียวกันนะครับท่านพระครูปิยกิจวิชาอันนี้วัดฝาลังนะครับครูบาอินนะครับ
ท่านพระอาจารย์สมุชัยวัดนาคาเสโนคือตุลุงยองเขานี่แหละครับวัดพระธาตุดอยน้อยนะครับผู้เสียสละนะครับความสุขส่วนตัวนะครับตีสามเนี่ยผู้อำนวยการอยู่จุดนี้เนาะ อยู่มาจังซนไปปิตี้นะครับขอสุมาภัยตัวท่านพระครูปริยัติรัตนโชตวัดร่องกูเวียงป่าเป้านะครับครูบา40,000เนาะพระครูสมุจำนันนะครับวัดสันกูทองเวียงป่าเป้านะครับท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์นี่มาแล้วนะครับหลวงพ่อวัดสายมูลสันปัตทองนะครับพระครูปรัตน์ณัฐพงศ์ทิตาวุฒศิรินะครับวัดดอนจันทร์พุ่นเนอร์ดอนจันทร์เวียงป่าเป้านะครับประเทศดอนจันทร์บ้านเฮานี่นะครับท่านพระครูศีลสังวรอันนี้เราป่าตาลแม่แจ่มนะครับท่านพระครูสังวรยติกิจวัดใหม่หนองหอยโดยรอนะครับนิมนต์เนอร์ครูบาอาจารย์สังฆเถระที่เมตตาเดินทางมาถึงแล้วครับมาเอาปอนตังในเนอร์มาแสดงมุทิตาจิตที่ในวิหารนี้ก่อนนะครับท่านพระครูบุญวชิรารักษ์บุญยวิชารักษ์นะครับวัดศพแจ่มท่านพระครูสุตตะกัลยาณกิจวัดดงหลวงเวียงดองล่องละปูนนะครับท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยบรรพตสถิตลำปางนะครับท่านพระครูวิสิทธิ์รัตนธาดาวัดป่าอัมพวันดอยลอท่านพระครูพิพัฒน์บุญยสารนะครับนี่วัดยางครามดอยลอท่านอาจารย์สาธิตจิระปัญโยเจ้าสำนักนะครับสำนักส่งธรรมาภิวัตรอุ่นอยู่ไม่เหมาะลำปางบนนะครับปฏิฐานลิกไนอยู่ นะครับท่านพระครูพิสิทธิ์นะครับพระครูพิสิทธิ์พัฒนาสารอันนี้ก็จะได้เป็นส่งองค์เจ้าท่านพระครูสุจิตบุญยรัตน์มาแล้วนะครับบุญยพิรัตน์เจ้าคณะอำเภอจอมทองแต่กี้ผมผ่านมาวัดแปะนะหลวงพ่อเงียบปิ้งละจะมาวะไอ้ล่ะมาอยู่เด้อครับถวายการต้อนรับนะครับด้วยความเคารพนบนอบเน้อท่านพระครูจันทรกิจจารักษ์นะครับจากวัดจันทร์นิกัลยาณนิวัฒนานะครับพระครูกัลยาณกิจรังสรรค์อันนี้ก็กัลยาณนิวัฒนาวัดแม่แดดมีแม่แดดนี่มี2แม่แดดใหญ่แม่แดดน้อยนะครับแม่แดดใหญ่แม่แดดน้อยเนาะไหว้สาหลวงพ่อเนอะนิมนต์ครับนิมนต์กับนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปนะครับนอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อท่านพระครูกัลยาณกิติสุนทรนะครับวัดขุนแม่รวมเนาะกัลยาณิวัฒนาเหมือนกันนะครับท่านพระอาจารย์สุรัตน์ศิรสังวโรวัดปากกล้วยทองพระอาจารย์มหายานพงศ์อันนี้วัดหนองกวางลีนะแต่ก่อนเพิ่นอยู่วัดสันปะเลียงนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับหนองหอยนะครับท่านพระธิการจิตอนารโยวัดดอยลอท่านพระครูวิรัตสุวรรณกรนะครับวัดวังตวงพระอาจารย์คาเชเขมโกห้วยพักกูดนะครับแล้วก็ท่านพระคุณเจ้าเพิ่นบ่ได้บอกว่าพระครูอย่างครับอยู่วัดห้วยปูนเนาะอำเภอฝางคุณเด้อนะครับท่านอาจารย์ปรีชานะครับอันนี้วัดลีเถินอำเภอลีนะครับท่านอาจารย์วัดป่าขันติธรรมคุณแปะนะครับพระอาจารย์อนุชาปิยะอาจโกเนาะนะครับนิมนต์นะครับแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องศรัทธาเฮาเนอร์เข้ามาด้านในนะครับช่วงที่เฮายังมามีพิธีกรรมทางศาสนารอพระสงฆ์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์สังฆเถระมาพร้อมนะครับเราจะได้ประกอบพิธีวันนี้เขาก็แสดงมุทิตาจิตก่อนถ้าถึงเวลาศาสนพิธีแล้วอยากจะให้ท่านอาจารย์วรรณชัยนะครับได้อยู่ในซุ้มจตาแบบสงบเงียบนะครับจะได้เป็นบุญเป็นกุศลส่งยุในวันที่ท่านอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบในวันนี้นะครับนิมนต์ครูบาสังฆเถระทุกรูปนะครับ ไม่ได้
ถวายการต้อนรับกับหลวงปู่อินทยานรังสีเนอร์นะครับหลวงปู่จะได้นั่งอธิษฐานจิตนั่งปลกเนอร์นะครับอยู่ด้านซ้ายมือทางนี้นะครับวัดพุทธนิมิตรศพเตี้ยนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เนาะครับนิมนต์เลยครับครูบาอาจารย์สังฆเถระท่านอาจารย์สมชาติชาตาปัญโยมาแล้วนะครับนิมนต์เนอร์นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับหลวงพ่อกับพระอาจารย์มนตรีวัดหนองแดงนะครับกัลยาณิวัฒนาพระอาจารย์สมศักดิ์กตปุญโญนะครับหินเหล็กไฟนะครับหินเหล็กไฟแล้วก็พระอาจารย์ชัยศรีสุจิตโตวัดมะนาวเนาะวัดอย่างนั้นมะขาวอีกอะท่านอาจารย์สวัสดิ์ที่พักสงฆ์ถ้ำค้างคาวนะครับท่านพระครูสรันพงศ์นะครับวัดบันเด่นกัลยาณิวัฒนาท่านอาจารย์เดห้วยน้ำอุ่นนะครับวัดต้นแก้วตัวเนอสันปะตองนะครับอาจารย์วุฒิชัยที่จิตโตวัดส้มปล่อยนะครับแล้วก็พระอาจารย์อภิชาติประภาโสวัดห้วยขนุนนะครับพระอาจารย์อำนาจอินทวันโนสำนักสงฆ์รัตนคีรีนะครับพระอาจารย์กันถาวโรนะครับชื่อมันอันนี้ไปเนิ่นอาจารย์ณัฐวุฒิถาวโรตัวนะครับพระอาจารย์อานนท์อภิชาโนตะกี้จะมาแล้วเนาะตะกี้นะครับมาแล้วนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์นพดลนะครับนพดลวงศ์เนาะขันธสีโลวัดแม่เตี้ยใต้นะครับแล้วก็ท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตเนาะนี่ก็นักเตะชื่อดังเหมือนกันครับจากวัดหริการามอำเภอเมืองลำพูนนะครับและจากนั้นก็มีวัดห้วยอ้อเนาะนะครับพระอาจารย์ชรินทร์ชนินโทนะครับนี่คือรายพระสงฆ์เจ้าจำนวน60รูปนะครับจำนวน66รูปหลวงปู่ได้มานั่งที่นี่เนอะแบบเดียวโบจะได้อธิษฐานจิตนั่งปลกนะครับครูบาครูเจ้าที่เหลือก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับอาจารย์สมชาติบอกว่าพี่น้องศรัทธาลำปางเข้ามาถวายมุทิตาเนอะท่านอาจารย์สมชาติรออยู่นะครับนิมนต์เนอนะครับมาแสดงมุทิตาจิตกับพี่น้องจากลำปางนะครับพี่น้องจากลำปางเนอครับอาจารย์สมชาติรออยู่เนอะนะครับอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยนะครับคนขยันแห่งรูปนึ่งนะครับเป็นนักจัดรายการแต่ในทุกรายการนะครับท่านอาจารย์มหาสมชาตินะครับเป็นผู้ที่เสียสละเนาะนะครับไวสาเนอนิมนต์นะครับนิมนต์เนอะนิมนต์เนอครูบาอาจารย์สังฆเถระที่เมตตาเดินทางมาถึงแล้วครับขึ้นมาในวิหารเพเนอร์มาแสดงมุทิตาจิตนะครับมาครับปอนที่หลวงพ่อพระอาจารย์วรรณชัยนะครับชยานันโท
กราบถวายการต้อนรับครูบามหาเถระทุกรูปเนอะกับนิมนต์เลยนะครับจำนวน66รูปมีแถวอำเภอฝางนะครับหลวงพ่อสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ผมก็จะได้มาตันก่อนนะครับนิมนต์เลยนะครับนิมนต์เนอะครูบายองก็ต้อนรับแถวนั้นเนอะครูบายองเนอะเปิ้นมานอนนี่นะครับตุลุงยองเขานี่เปิ้นมานอนเลยนะครับเสียสละว่าประกาศในรายการว่าขอลารายการ2 วันนะครับช่วงนี้ขอลาถึงวันที่19บุญนะครับนิมนต์ครับหลวงพ่อครับนิมนต์ครับนิมนต์เขาตั้งในก็ได้เนอะตั้งให้เขายากก่อนเขาจะขยับหลวงพ่อได้เนอะครับนิมนต์ครับสามเณรวัดพุทธนิมิตรนะครับเอาแย้มมาให้หลวงพ่อพระครูอินทยารังสีเนอร์ครับวัดพุทธนิมิตรสามเณรนะครับเอาแย้มมาให้หลวงปู่กำนะครับสามเณรวัดพุทธนิมิตรเอาแย้มมาให้หลวงปู่กำครับอยู่ทางใดเอาแย้มมาให้หลวงปู่กำเนอร์กับถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปนะครับที่กำลังเดินทางมาถึงเนอร์นิมนต์เลยนะครับบางคนกับบางวัดก็เอากองมาตัวโอ้ม่วนกันสั่นเรากับวันนี้เป็นวันดีเป็นวันทิถีอันวิเศษเนอะทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะครับครบ5 รอบคนเราจะขึง60นั่นไม่ใช่ธรรมดาเนอะนะครับมาแล้วครับขอบพระคุณอนุโมทนาเนอะเอาต้นเข้ามาเลยนะครับกลับมาเอาปอนที่ท่านอาจารย์พระวรรณชัยนะครับจากนิมนต์เลยครับวันนี้สำหรับพระสงฆ์ที่จะได้นะครับอธิษฐานจิตนั่งปรกเนาะ7 รูปนะครับมา7 รูปเพราะมี7 ที่นั่งนะครับก็มีหลวงปู่พระครูอินทยานรังสีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพุทธนิมิตรนะครับตำบลศพเตี้ยท่านพระครูวิวิทธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอบ้านหงนะครับวัดทุ่งบ้านท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เตอร์นะครับเจ้าคณะอำเภอฝางพระครูมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มวัดบุพารามนะครับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับครูบาดอยเนาะวัดพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้านะครับแต่แห่งรูปนึงก็คือหลวงพ่อพระครูคัมภีรธรรมครูบาเป่งเนอวัดทุ่งปูนจอมทองนะครับนิมนต์ครูบาสังฆเถระทุกรูปเนอนะครับที่ตามรายชื่อได้ประกาศไว้นะครับถ้าเวลานะครับมันถึงเวลาที่จะพร้อมเนาะจะได้ขออนุญาตท่านที่จะแสดงมุทิตาจิตขยับเวลาจากช่วงเช้าไปเป็นช่วงบ่ายเนอะถ้าเวลาช่วงประกอบพิธีนะครับพี่น้องก็เสาะหาที่นั่งนะครับเสาะหาที่นั่งเนอะที่นั่งตั้งในก็มีแหมจัดนักอยู่นะครับตั้งในนี่มีแหมจัดนักอยู่เนอะเรียนเชิญนะครับยังว่างแหมจัดนักนะครับหรือว่าจะสะดวกทางด้านนอกทางด้านกองอำนวยการก็ได้นะครับครับสำหรับได้สายศีลนี้นะครับฟังเอาลงเถอะเนอะครับอย่าฟังเอาลงนะได้สายศีลรอไหว้พระหับศีลเรียบร้อยแล้วปูจารอาราธนาพระปริตวิปัตติปฏิมใดนะก็เอาลงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยท่านยังไม่ได้ใส่ขันดอกขันแก้วทั้ง3ก็ขอเรียนเชิญเนอะเอาดอกเอาดวงมาแล้วนะมาปูจาพระแก้วเจ้าทั้ง3ตรงนี้นะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าในพิธีเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับต้อนรับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะกับวันนี้มานักมาหลายเอาไปถวายทุกเจ้ากันเนอะนะครับท่าต่างๆนะครับ
ครูบาแดงนี่ไม่ใช่ธรรมดาแต่กี้เอาฝนขึ้นมาไล่ฝนปิกไปแล้วเนอะแต่นี่นะชนละทานพิทักษ์นี่หรอพิทักษ์น้ำนะครับรักษาน้ำแต่ไม่ได้เอาฝนเป็นว่านะขอฝนปิกไปก่อนนะครับขอฝนปิกไปก่อนฝนก็ใจดีปิกไปก่อนที่ทำพิธีแล้วก็ว่าผมกำหนึ่งนะครับขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพสังฆทานเจ้าภาพโรงทานทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกคนทุกแห่งเนอะนะครับขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งนะครับกับครูบาอาจารย์สังฆเถระได้นั่งตามลำดับเนอะนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีละนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์วรรณชัยกับเลขาพระเลขากำลังดูรายชื่อนะครับตอนนี้9:15 นาทีนะยังมีเวลาที่จะได้แสดงมุทิตาจิตเนอะครับเรียนเชิญเลยนะครับกราบอาราธนาแล้วก็เรียนเชิญเนอะนะครับครับนิมนต์ครับครูบาสังฆเถระทั้งหลายนะครับที่มาถึงแล้วขึ้นมาบนตังวิหารเนอะมาแสดงมุทิตาจิตมาเอาปอนก่อนนะครับในวาระอายุวัฒนมงคล5 รอบของพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะครับกับนิมนต์ครับครูบาสังฆเถระที่กำลังเดินทางมาถึงเนอะวันนี้ก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับผู้ในการสถานีขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ได้เมตตานำเจ้าหน้าที่นะครับพระภิกษุสามเณรนะครับต่อลึงคารวาสได้มาทำการถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดคือบรรดาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านที่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาที่พุทธศิกิรีแห่งนี้นะครับได้พอกทั้งภาพได้ฟังทั้งเสียงนะครับกับกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับครับนิมนต์เนอะครับมาถึงแล้วครับนิมนต์ตั้งในวิหารนะครับหรือพี่น้องศรัทธาจะแสดงมุทิตาจิตช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปนะครับที่เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับกราบรัตนาขึ้นมาตั้งบนวิหารนะครับมาทำบุญวันนี้ก็บุญเป็นชื่อความดีของชีวิตนะครับบุญคือจิตน้อมจิตบุญคือจิตนะครับหลั่งไปในกุศลนะครับบุญคือความหลั่งไหลในใจตนบุญคือผลกรรมดีที่ทำมานะครับบุญเป็นแหล่งความหวังพลังจิตบุญคือมิตรเคียงคู่สู่ภพหน้าบุญคือแหล่งความสุขทุกเวลาบุญคือค่าประทับใจกำไรตนเพราะฉะนั้นนะครับเปิ้นว่าอย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อยมันจะคอยตอบต้องสนองผลเหมือนตุ่มใหญ่เปิดหงายรับสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงนะครับสาธุชนสั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยประคองใจมิไหลหลงบุญนั้นย่อมเต็มพลันได้มั่นคงกุศลส่งสู่สถานวิมานพรันครับขอบคุณเนอะสุโขปุญญสะอุจยครับการสั่งสมบุญนำแต่ความสุขมาฮื้อนะครับตอนนี้ได้รับเมตตาธรรมจากครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระทั้งหลายอันมีหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วุฒิวัดพระพุทธนิมิตรเป็นต้นนะครับท่านจะได้มานั่งปลกอธิษฐานจิตเวลาพระสงฆ์เจ้าเจริญพระพุทธมนต์สืบพุราชาตาแบบเบ้าล้านนาไทยนะครับเรียนเชิญนะพี่น้องศรัทธาที่มาถึงแล้วบอกว่าจะมาตัวตู้เจ้าหรือว่าจะมาเองนะครับจะแสดงมุทิตาจิตก็ขอเรียนเชิญในช่วงนี้นะครับครับในช่วงที่เรายังประกอบพิธีเตื้อนะครับกับช่วงนี้จะเวลาเหมาะสมถ้าจะอั้นตอนช่วงที่ทำพิธีแล้วอยากจะให้ท่านอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยได้นั่งแบบสงบเงียบมีจิตสมาธิในการสืบพุราชาตานะครับรับเอานะครับอนุภาพแห่งพระปริตทั้งหลายเข้ามาอยู่เหนือกระหม่อมจอมใจนะครับจะได้มีอายุวัฒนมงคลนะครับยาวนานขึ้นไปแห่มนะครับงวดหน้า7 12เอาให้ใหม่นะครับ
6 รอบเอาให้ใหม่นะครับงวดนี้5 รอบนะครับแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อพระครูสุจิตปัญญารัตน์บอกว่านะครับข้านี่เหมือนยอมแก่เนี่ยคนว่านะครับคนว่าเรียกที่รักก็ได้พี่ไม่ว่านะครับไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายถ้าเรียกตุลุงตุอามันน่าอายมันว่านะครับฟังจ้วงจับหยาบคายดูร้ายแรงผ่านเลข10ยกแค่6 ครั้งมิอาจรั้งความหล่อยังทอแสงโปรดอย่าใช้วาจามาทิ่มแทงพี่แสลงคำว่าแก่เหมือนแผลใจเพราะฉะนั้นนะครับมาแน่จริงมาถึง60นะครับมาแน่จริงมาถึง60เนอะหลวงปู่เช่นใดมาแน่จริงมาถึง80 ปลายนะครับ80 ปลายจนได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้ตุ๊กปี้กำลังรวบรวมรายชื่อของพี่น้องศรัทธาเนอะที่จะได้เข้ามาจุดเทียนนะครับมงคลที่เครื่องสัตพันธ์9 เล่มนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนตัวท่านที่มีวันเกิดวันนี้หรือว่ามีอายุ5 รอบวันนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับท่านอาจารย์วรรณชัยเนอร์นะครับพร้อมกับท่านพระครูกัลยาณปราโมทตัวหลวงพ่อสมหวังนะครับแล้วก็ของพระนาน74ตัวนะครับวันที่19 มิถุนายนพุ่นนะครับครบ60นะครับมาถวายให้เสียงๆเนอะพระสงฆ์นะมาทุกรูปเลยนะครับเพิ่งครบก่อนเนอะครับเพิ่งครบพระสงฆ์แล้วก็เอาไปสู่พี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านนะครับครับขอบคุณอนุโมทนากับนะครับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะนะครับที่ได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับมาแต่บ้านแต่จองนะครับมาร่วมทำบุญวันนี้แล้วก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพสังฆทานนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สุรัตน์นะครับศีละสังวโรวัดปากกล้วยกราบนมัสการขอบพระคุณพ่อครูโสพลแม่ครูสายทองนะครับมาระแซมอันนี้นะครับบ้านยางส้มเนาะบ้านหงละปูนนะครับขอบพระคุณอนุโมทนากับคุณยศตะมิอีกกับเจ้าหน้าที่โครงการหลวงคุณแปะคุณสมยศตะบิเนาะครับอันนี้เพื่อนเป็นเจ้าหน้าที่โครงการหลวงขุนแปะพร้อมครอบครัวแม่ครูอารีพันธ์ศรีวิริยะมาเนาะอำเภอแงวจังหวัดลำปางเพื่อนนะครับแล้วก็คุณอนุพงษ์ตั้งคุณพองกิจพนาไพรพร้อมครอบครัวจากอำเภอป้าวนะครับท่านอาจารย์พระอานนท์อภิชาโนพร้อมกับญาติธรรมทุกคนนะครับแล้วก็คุณบุญเงินเนาะปู่คำบ้านบงตันอำเภอดอยเต่าครอบครัวศรีอุทัยบ้านบ้านวัดจันทร์นี่กะอำเภอกัลยาณิวัฒนาคุณการันพรหมปัญญาพร้อมครอบครัวบ้านแปะนะครับคุณกนกพิชัยนาโอ้นี่ไม่เลี้ยงจากอำเภอฝางนะครับร้านนานาพันธ์จากอำเภอฝางนะครับคุณกัลยานะครับบ้านทำรอดนะครับอันนี้จากแม่ห้องสอนนะครับปางมาผ้าเนาะนะครับคุณดวงจันทร์เจริญเปรมปรีนะครับของครอบครัวจากบ้านปากกล้วยคุณดวงเพ็ญฤทธิธรรมนะครับจากขุนแปะคุณชัดชัยนะครับบิเซอร์เนาะครับเซอร์นะครับพร้อมครอบครัวจากบ้านขุนแปะคุณทวินมูทาพร้อมครอบครัวจากบ้านปากกล้วยคณะคุณครูโรงเรียนบ้านขุนแปะนะครับท่านอาจารย์พระสุรชัยสุรธรรมโมสำนักปฏิบัติธรรมอำเภอขุนยวมแม่ห้องสอนนะครับโอเนนอารักษ์ปัญโยนันท์มาระเนอร์ไหวสาเนอร์สำเนนอารักษ์ปัญโยนันท์นะครับอันนี้โมนเนอร์
หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอจอมทองมาแล้วนะครับนิมนต์เนอหลวงพ่อเนอคุณนายคุณนิยมไพรพนานี่มันต้องไปอยู่ไหนนะครับยืนยงไพรพนาก็อยู่ที่เนี้ยนะครับอยู่เข้าคุณเขากับครูบานะครับครูบาเฮานี่นะครับอนุโมทนาสาธุการในพ้นอยู่บ้านปากกล้วยนะครับป้อนล่ามูทาจากบ้านปากกล้วยพร้อมครอบครัวนะครับคุณบุญเทียมบิโคนะครับอันนี้ก็มาพร้อมครอบครัวบ้านปากกล้วยเช่นเดียวกันคุณสิรินชยาเพนทรัพย์อันนี้เพนทรัพย์ถาวรนะครับบ้านหลายแก้วเนาะบ้านหลายแก้วนะครับสาธุโมทนาเนอถ้าชื่อเสียงเรียงดามของท่านผู้ใดนะครับตกหล่นไปกราบประธานอภัยเนอหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านหงเนอนะครับหลวงพ่อวิวิธรรมธดาเนาะนะครับไวสาเนอไม่ได้ปะกันจัดเมินนะครับหลวงพ่อยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะได้มาอธิษฐานจิตนั่งปรกในช่วงที่ท่านพระคุณเจ้าได้เจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตานะครับเรียนเชิญเนอนะครับนิมนต์และเรียนเชิญนะครับท่านพระคุณเจ้าแล้วก็พี่น้องศรัทธาจะมาแสดงมุทิตาจิตนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านอาจารย์วรรณชัยจะได้มาปั่นปอนเนอนะครับครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาถึงแล้วครับนิมนต์เนอครับถ้าถึงเวลา9:49 นาทีเราจะเริ่มทำพิธีนะครับตั้งแต่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดเทียนเครื่องสัตพันธ์มงคลนวะมงคล9 เล่มนะครับแล้วก็เทียนชะตาเนาะเทียนชะตานะครับเทียนบาทน้ำมนต์แล้วจะได้ไหว้พระหับศีลนะครับแล้วก็จะได้อาราธนาพระปริตพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็จะได้นะครับอัญเชิญเทวดานะครับแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปกราบอาราธนานะครับกราบถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าทุกวัดเนอะต้อนรับพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้เมตตานะครับมาร่วมแสดงมุทิตาสักการะจิตนะครับในโอกาสที่นะครับท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะครับพุทธสีคีรีนะครับของเราได้เจริญอายุวัดนะครับครบ10เขาแค่5 รอบนะครับ60 ปีพอดีเนอะถ้าเป็นคนบ้านก็จะได้กินเงินเดือนละนะครับจะได้กินเงินเดือนนะครับแต่เป็นทุกเจ้านี้ผู้จ่ายก่อนหลวงพ่อทุกเจ้าผู้จ่ายก็เงินจ่ายเนาะ600จ่ายก็ที่มันมีตำแหน่งหน้าที่เนาะหลวงพ่อไปเจ้าหน้าอำเภอนี่หมดสิทธิ์2 รูปนี่หมดสิทธิ์แล้วเนาะหมดสิทธิ์เอาเป็นค่ามีเงินนิตยพัฒน์อยู่แล้วเนาะครับก็นึกว่าได้ทุกรูปมาเนอร์เอาปอนก่อนนะครับ9:49 นาทีเราเริ่มทันทีเลยนะครับ9:49 เริ่มจะได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในฐานะที่เป็นเจ้าของวันเกิดและจะเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาตามรายชื่อเนอะนะครับจะจุดเทียนนะครับที่เครื่องสัตพันธ์9 เล่มนะครับเป็นนวมงคลนะครับมหามงคล9 เล่มเลยถ้าเสร็จแล้วจะจุดเทียนสตวงสืบชะตานะครับจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับคือมันเซตในทีเดียวคราวเดียวนะครับมันต้องลุกไปหลายรอบครับเสร็จแล้วพระสงฆ์เจ้าก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับพี่น้องศรัทธาเขาก็ทำจิตให้เป็นสมาธิเนอะเวลาทุเจ้าเปิ้นสวดหรือเจริญพระพุทธมนต์นะครับเขาก็เอาได้สายศีลลงมาพันหัวมาพันศีรษะนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าแก้วเจ้าทั้ง3 ประการนะครับ
นี่นะครับเป็นวัดเป็นแก้วเป็นวัดที่บ่มองบ่เศร้าเนี่ยคือแก้วทั้ง3ประการนี้นะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับฝนฟ้าก็อำนวยช่วงนี้นะครับเปิ้นมากำเดียวมาอวยพรให้หลวงพ่อวรรณชัยกับหมู่เฮาท่านทั้งหลายนะครับนิมนต์ครับครูบาสังฆเถระที่มาถึงแล้วครับนิมนต์เลยนะครับกับที่บนนี้จะมี7รูปนะครับที่จะได้นะครับนั่งสมาธิเนาะนั่งอธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิตนั่งปรกกับที่7รูปทางด้านซ้ายมือครับหลวงพ่อพระครูสุจิตนะครับก็สุจิตปัญญารัตน์เพื่อนจะได้เป็นนะครับนำคณะสงฆ์สวดหรือว่าเจริญพระพุทธมนต์นะครับในฐานะเป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับจอมทองวัดบ้านแปะถ้าพุทธศิคีรีไปนี่นะไปงาน อย่างก็นะครับไปงานกลุ่มหนุ่มสาวรถด่วนขบวนพิเศษนี่วัดบ้านแปะนี่จะเสียแชมป์เนอะนะครับเดี๋ยวถ้าอาจารย์วรรณชัยไปร่วมกลุ่มหนุ่มสาวไม่ได้นี่บ้านแปะเสียแชมป์แน่นอนนะครับแต่ที่ครองแชมป์มาเมินแล้วเพราะว่าพุทธศิคีรีมันยอมไปนะถ้าพุทธศิคีรีไปวันใดนี่หลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอเสียแชมป์แล้วนะครับรางวัลจะได้มาตกอยู่ในเพ่ห้องนะครับขอรายชื่อเทรนเนอร์นะครับทุกปีขอรายชื่อเทรนเนอร์หินเหล็กไฟนะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญนะครับทางนี้เลยครับมาแสดงมุทิตาจิตก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกอบพิธีในช่วงเวลา 9:49 นาทีนะครับขอประธานอภัยกับครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระทั้งหลายตัวนะครับพี่น้องศรัทธาเนอร์นะครับเพื่อจะได้รักษาเวลาอาจจะมีเวลาให้พระสงฆ์ข้าเจ้าในการประกอบพิธีอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ากว่าคนเขาจะครบรอบนะครับ12 ปีนี่นะมันจะน้อยๆนะครับมันจะน้อยๆเนาะมันเมินนักแกเหมือนกันนะครับไหว้สาครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปเนอนิมนต์นะครับเทียบอัดสงฆ์เลยนะครับมาถึงแล้วครับนิมนต์เลยนะครับกับนี่เขาถ่ายทอดเสียงและภาพนะครับยังบรรดาพี่น้องที่อยู่ทางบ้านตุยนะครับใครที่ชมเสียงคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับทีมงานของท่านพระครูสมุวิสุวัตรบรกิโจครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้มีเมตตาเอื้ออารีต่อทุกวัดทุกวาที่ขอมานะครับ you ask for it คุณขอมาปุ๊บนี่นะหลวงพ่อนี่ถ้าบัตรติดที่ไหนนะครับทันทีเลยนะครับอนุมัติแอปลุกทันทีนะครับอันนี้คือความรวดเร็วความมีน้ำใจของหลวงพ่อพระครูสมุวิสุวัตรผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงนะครับทีมงานไปทุกที่วันนี้ก็มานอนนะครับทุกปีเขาได้มานอนทีมงานมานอนที่นี่เลยนะครับพี่น้องมาหลายที่หลายทางเจียงแสนเจียงไฮ้เจียงใหม่ละปูนนะครับมาทุกที่ทุกทางเนอะแม่ห้องสอนแม่แจมนะครับมาทุกที่ทุกทางนะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับเข้าสู่วัดพุทธศิคีรีนะครับอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยปารมีธรรมของพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะครับซึ่งเป็นผู้เสียสละได้มาอยู่ป่ายดอยนี่แล้วก็เผยแพร่เนาะน้ำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินตามพุทธกิจทุกอย่างนะครับเมื่อเจ้าออกบิณฑบาตนะครับตอนควายก็นะครับได้แสดงธรรมถ้ามีโอกาสเนาะเทศธรรมออกรายการนะครับอันนี้เดินตามพุทธกิจของพุทธเจ้าอย่างน้อยสัก 2-3 ข้อก็พอละนะครับต้องไปถึงข้อสุดท้ายนะครับมันต้องไปส่องดูแล้วเขามีญาณอย่างพระพุทธเจ้าก็ต้องส่องเอาที่มันใกล้ๆหลวงพ่อสาธุกิจนาบอกว่าเอาใกล้ๆที่หาดนี่ก็พอละมันต้องอันโตยานะชลังเขามาหมีนะครับเอาใกล้ๆที่หาดเนี้ยนะครับก็นี่เดินตามพุทธกิจนะครับหลวงพ่อ
ชยานันโทภิกขุหรือว่าอาจารย์วรรณชัยเขาก็เดินตามรอยพระพุทธบาทนะครับที่ปฏิบัติมาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่รอดปลอดภัยมาถึง60 ปีเนี่ยนะครับก็เรียกว่า10 ปีบ่เคยแอวสาว20 ปีบ่มีแฟนคือดาวน์โหลด30 ปียังโสดซิงนะครับเพื่อนว่านะครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์นะครับมีอย่างเดียวคือ50 ปีขึ้นไปนี่ขออย่าได้ห้องตู้ลุงนะห้องตู้ลุงนี่มันแบบม่วนนะพระครูชลทานว่ามันแบบม่วนนะครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์สังฆเถระนะครับนิมนต์นะครับครับนิมนต์แล้วก็เรียนเชิญนะครับเข้ามานั่งตั้งในยังเหลือที่นักจะนักอยู่นะครับนะครับนิมนต์ครูบาอาจารย์สังฆเถระนะครับที่กำลังเดินทางมาถึงบางเทื่อมันอยู่ไกลหลวงพ่อพระครูวรธรรมนาถก็อยู่ไกลนะที่อยู่ใกล้เดี๋ยวพระนาน74 ลาย10 กิโลนะครับมาขวายน้อยแต่มาแล้วนะครับกราบถวายการต้อนรับเจ้าคณะตำบลอย่างก็สันติสุขเนาะสันติสุขนะครับหนองเหียงนะครับมาแล้วกับครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์เลยครับจะแสดงมุทิตาจิตขอเรียนเชิญช่วงนี้ขอกราบรัตนาช่วงนี้นะครับกับก่อนที่ถึง9:49 นาทีนะครับท่านอาจารย์วรธรรมนาถนี่ก็เป็นผู้เสียสละตื่นตั้งแต่ไม่เจ้านะครับได้มาเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงทุเจ้าเต้ทำนี่นะครับตลอดนะครับทำเฮาหมู่เฮามังง่อมได้ฟังเสียงทุเจ้านะครับเหมือนกับได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตัวเองนะครับดังนั้นก็กราบนมัสการขอบพระคุณพระนักเผยแพร่ทั้งหลายนะครับนักเทศทั้งหลายที่เสียสละเวลาบ่มีเงินเดือนขจัดรายการที่มีไผมาจ่ายกล้าอย่างสักอย่างนะครับจัดบัดได้นี่นะครับเหมือนกันนะครับผมเองก็จัดรายการอยู่ 2-3 คลื่นก็มามีนะครับมามีกล้าเงินเดือนมีสักอย่างก็คือมาด้วยใจนะครับมันบุญจะเกิดขึ้นกับตัวเก่าเองนะครับกับใครไปสัมผัสก็จะบอกฮู้นะครับดังนั้นก็กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับทุกรูปและทุกท่านตัวนะครับกับที่ได้เสียสละนะครับบอกว่าเพราะว่าคนนักจัดรายการมีตึงคนบ้านตัวก็มีนะครับมีตึงตุเจ้าพระนายเขาก็มีนะครับนี่ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในความเสียสละของทุกรูปทุกคนทุกท่านนะครับกับตอนนี้ก็มีครูบาอาจารย์สังฆเถระนะครับถ้ามาในช่วงที่ประกอบพิธีแล้วก็รอนะครับรอจนกว่าที่เขาจะประกอบพิธีเสร็จแล้วก้อยเข้ามาแสดงมุทิตาจิตนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องตังลำปางมานักมาหลายอาจารย์มหาสมชาติไปในเตื้องนี้ปะโต้เปิดเป็นคาราวานไปเป็นปุ๊กนะครับเปิดไปทุกที่เดี๋ยวก็จากที่นี่แล้วก็จะไปที่ม่อนจอมพ่อต่อนะครับที่เวียงป่าเป้าครูบาดอยนะครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อจอดที่นี่เลยนะครับนิมนต์ลงเลยนะครับแล้วก็เสาะหาที่จอดนะครับอันเหมาะสมถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระทุกรูปนะครับที่กำลังเดินทางมาถึงขึ้นมาตั้งบนวิหารนะครับครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์เจ้าสังฆเถระทุกรูปเลยนะครับครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ครับนิมนต์ครับอันนี้กำลังเสาะหารายชื่อท่านที่จะได้มีส่วนร่วมในการจุดธูปเทียนนะครับกับนิมนต์ตอนนี้ยังแสดงมุทิตาจิตได้อยู่นะครับ9:38 นาทีนะครับ9:49 นาทีเราจะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับนิมนต์ครับนิมนต์อาจารย์เข้าต้องพูดเลยครับนิมนต์ครับเข้าทางนี้ก็ได้ครับอาจารย์นี่ครับขยับมาทางนี้ก็ได้ครับท่านผู้ครับนิมนต์ครับครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับพี่น้องศรัทธาเราจะร่วมทำบุญกับน้องมุกกระเดินมีต้นอยู่นะครับไปปักต้นโดยท่านพระคุณเจ้าที่กองอำนวยการนะครับพี่น้องของคณะกรรมการคณะศรัทธาเราดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองของภัยทุกคุณทุกท่านเนอครับนิมนต์ครับกับสำหรับครูบาอาจารย์ที่จะได้อธิษฐานจิตนั่งปลกนี่ตั้งแต่หลวงปู่ท่านพระครูอินทยานรังสีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัดพุทธนิมิตรศพเตี้ยนะครับท่านพระครูวิวิธธรรมธดานี่ก็มาแล้วนะครับเจ้าคณะอำเภอบ้านหงหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์นี่มาฝางมาแน่ใจว่าจะเดินทางมาทันก่อนนะครับในช่วงนี้หลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์ก็มาแล้วนะครับหลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์เนาะวัดศรีนะครับภูมิมาอันนี้ปุ้นนะครับอยู่จังหวัดลำปางนะครับส้มปล่อยบ้านท่าส้มปล่อยนะครับส้มปล่อยแต่ก่อนนี้เพิ่นอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะครับแล้วเพิ่นลงมาอยู่ดินดานเนาะนะครับวัดโทมีฤทธิ์มีแรงคนพอใจนี่ครับไม่ยิงเนี่ยล่นเข้าหาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองมาสะเก้าดำหัวป้องกันสิ่งที่มันเป็นเสนียดจันไรเขาจะใจน้ำส้มปล่อยนะครับสละสลงสิ่งบดีทั้งหลายออกไปเหลือแต่ความเป็นสิริมงคลนั้นเวลาสุมาควตานก็ดีทำมาอย่างก็ดีเจริญพุทธมนต์ก็ดีนะครับก็จะมีส้มปล่อยนะครับอยู่ทุกครั้งนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้านะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูคัมภีรธรรมครูบาบุญเปงทุ่งปูนเนาะอันนี้คือรายนามพระสงฆ์นะครับหลวงพ่อสาธุกิจนาก็นั่งนี้ละนะครับในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับอันนี้โมนเนอร์ครูบาอาจารย์สังฆเถระที่ได้เป็นสงฆ์นะครับนะครับตอนนี้เรากำลังรวบรวมรายชื่อนะครับประธานในพิธีและคนที่จะจุดธูปเทียนพนานเข้ามาเพเนอร์พนานฝรั่งแต่ท่านสมพงษ์นะครับเข้ามาช่วยกันตั้งในเพนะครับวันนี้วัดฝรั่งก็มาตุยเนาะนะครับนี่โมนเนอร์ถ้ามาถึงแล้วนะครับใครจะมาแสดงมุทิตาจิตก็เหลือเวลาประมาณ10 นาทีนะครับเรียนเชิญเนอร์จะเอาหวยมาแสดงมุทิตาจิตตึงแผงนั่นก็ได้เนอร์จะบอกว่าอย่างเนอร์ได้อยู่นะครับ เอาแต่พัดใจก็แล้วกันเนอะเอาหวยตึงแผงนะมาถวายมุทิตาจิตหลวงพ่อนะครับจะได้แปลงขึ้นมาเรียบแล้วเห็นนะครับโอ้ก็จะเต็มแล้วเนอร์ตรงนี้จะเต็มแล้วนะครับโอ้เผลอแป๊บเดียวนี่จะเต็มแล้วนะครับเอาที่มันมีเต้ามีเนอร์ตัวพี่เนอร์นะครับตัวพี่เห็นเล็กไฟ42 นาทีแล้วค้างแหม7 นาทีเนอร์ครับค้างแหม7 นาทีนะครับเราจะได้เริ่มประกอบพิธีเนอร์ขอเรียนเชิญเนอร์มาเลี้ยงกนกพิชัยาจากเมืองฝางเนอร์เข้ามานั่งตังบนเพื่อนนะครับมาเป็นลักชัยเนอร์เรียนเชิญเลยครับเจ้าภาพลักนะครับนี่เรียนเชิญเนอร์เรียนเชิญเขาจะได้ประกอบพิธีละนะครับเรียนเชิญเข้ามานั่งทางด้านหน้านี่นะครับโต๊ะแย่ง2-3 ชุดนี่ยังมีมานั่งเตี้ยนะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเนอร์เรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้เหลือเวลา5 นาทีเนอะนะครับ5 นาทีจะได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับอายุวัฒนมงคลนะครับ5 รอบนะ12-5-60เป็นปีมะเมียเป็นปีมะเมียเป็นม้าอาชาในอาชาทองนะครับปีนี้นะครับจะทำอย่างก่อสำเร็จรุ่ร่วงนะครับเรียนเชิญเนอร์ทีมนี้ก็
มาแสดงมุทิตาจิตก่อนก็ได้นะครับในช่วงเวลาที่เหลือนี้เนอะนะครับเรียนเชิญเลยนะครับแม่เลี้ยงกนกพิชัยนาเรียนเชิญเลยเนอะนะครับเข้ามานั่งทางในเพเนอร์เรียนเชิญเลยครับมาแล้วเรียนเชิญเลยนะครับทุกคนทุกท่านเนอะเข้ามานั่งทางในเพนะครับมานั่งทางด้านหน้าเพเนอร์ไปเลี้ยงเนอะนะครับเรียนเชิญนะครับครับเรียนเชิญเลยนะครับมาเอาบุญเอากุศลด้วยกันเนอะเดี๋ยวก็แสดงมุทิตาจิตทีหลังก็ได้เนอะนะครับใส่ต้นให้มันได้ครบแสนก่อนก็คือมันได้ครบแสนแล้วก็เอายกมาเนอะไปเลี้ยงเนอะนะครับเดี๋ยวก็ใส่เมื่อรุนก็ได้ทำพิธีแล้วก็ใส่ก็ได้นะครับมาเป็นอย่างคะแนนนี้อยู่นี่วันค่ำหรอกนะครับเอามาปิกฝางกันแล้วนะครับกับนี่รอท่านอาจารย์วรรณชัยไล่ชื่อนะครับไล่เรียงรายชื่อของพี่น้องศรัทธาเนื้อที่มาร่วมกินร่วมตาในวันนี้ก็งานก็คงจะมีหลายที่เนาะช่วงนี้ก็ใส่ดอกอินทขินนะครับ13เข้า19ออกเนอะคือเดือน8เข้าเดือน9ออกนะครับแต่13เข้าเนี่ยแต่10เข้าเพิ่นออกกับเรียนเจอทุกคนทุกท่านเนอะที่ยังไม่ได้ไปนะครับมันเปิงเนาะเวลาเขาใส่ดอกอินทขินนี่มันจะมีฝนตกนะหลวงพ่อนะครับมันเปิงดีนะครับปีนี้ก็ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ผ่านวันพืชมงคลไปกี่วันนี่นะครับพระโคก็เลือกกินหลายอย่างบอกว่าจะเป็นเหล้าก็กินนะครับพักก็กินหญ้าก็กินน้ำก็กินเอาคู่อย่างเกือบจะเอาคู่อย่างนะมันเลยนะครับฝนเลยตกลงมาเนี่ยอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับถือว่ามาชำระล้างในสิ่งที่บดีมางามโดยเฉพาะฝุ่นควันทั้งหลายที่เขากลัวขนาดนะครับก็จางหายไปละถือว่าช่วงนี้สุขภาพกายสุขภาพใจเขาก็จะดีขึ้นนะครับนี่เป็นอานิสงส์ของการที่ฝนตกนะครับครับถวายการต้อนรับหลวงพ่อเนอะนิมนต์เลยนะเข้ามาทางด้านในเลยครับในวิหารเลยเนอะครับกับนิมนต์ครับหลวงพ่อครับแสดงมุทิตาจิตก่อนก็ได้เนอะนะครับครับนิมนต์หลวงพ่อพระพันพระเจ้านิมนต์นั่งตั้งหน้าพี่เนอะนิมนต์นั่งตั้งหน้าเก้าอี้คือสถานนั่งอย่างนี้นะเอามันนั่งหน้าดีกว่านิมนต์ครับนิมนต์เลยครับครับอีเปิงดีหน่อยนะครับนิมนต์เอาขยับเลยนะครับผมมุ่งมาจังเพลแล้วเนอะนะครับมุ่งมาจังเพลแล้วเนอะครับพอเดี๋ยวเราจะได้เริ่มที่ทำพิธีแล้วนะครับได้เวลาพอดีนะครับตรงนี้เราขอยุดกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อจะได้เข้าสู่พิธี
ทำบุญอายุวัฒนมงคลสืบพุราชาตาถวายมุทิตาสักการะนะครับแก่ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าวาดวัดพุทธศรีคีรีนะครับพนักงานเทียนชนวนตั้งมั่นอยู่กับที่เนอนะครับพนักงานเทียนชนวนตั้งมั่นอยู่กับที่กับขออาสาจิต1 ท่านนะครับได้จุดเทียนชนวนพี่นานก็ได้ก็นานคินก็ได้ก็ ขออาสา1 ท่านนะครับจุดเทียนชนวนพระนานสมพงษ์ก็ได้ก็ได้เพียงแล้วเนาะจากนี้ไปนะครับขอกราบไหว้สารัตนานะครับท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะครับได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยครับกราบอาราธนาด้วยความเคารพนอบน้อมอย่างยิ่งนะครับกับหมู่เฮาท่านทั้งหลายได้อยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจเนอได้ยกมือไหว้ไปมือสาแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยท่านอาจารย์พระวรรณชัยจะได้จุดเทียนซ้ายหมายถึงซึ่งพระธรรมเลิศสุดประเสริฐนะครับยิ่งกว่าสิ่งใดๆนะครับส่วนเทียนขวาว่าด้วยพระวินัยเป็นธงชัยฮือเคียงอยู่คงคู่กันธูป3 ดอกพระวิสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณดอกไม้ในแจกันอันสวยสดท่านสมมุติว่าเป็นพระสงฆ์ทำรงศรีนะครับแม้จะมีมากมายหลายพันมารวมกันแล้วงดงามพร้อมเพียงนะครับก็เลยเปรียบดอกไม้เหมือนพระสงฆ์นะครับจากนี้ไปจะได้จุดเทียนนวมงคล9 เล่มนะครับเล่มแรกนี้บนสุดนะครับจากนั้นก็ซ้ายขวาเนอเล่มแรกขอเรียนเชิญนะครับพ่อครูโสพลมาราแซมนะครับขอเรียนเชิญครับครับพ่อครูโสพลมาราแซมกำลังเดินมานะครับผมจะได้อ่านเป็นรายชื่อไปครับจุดแล้วก็ได้ไปนั่งที่รับรองนะครับกับเล่มที่2นะครับคุณสมยศเนาะตะบินะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพตัววันนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่โครงการหลวงนะครับคุณสมยศนะครับเล่มที่2นะครับซ้ายมือนะครับซ้ายขวาพ่อจุดก่อนนะครับพ่อครูโสพลตั้งจิตอธิษฐานเนอครับเล่มที่2นี่คุณสมยศตะบินะครับเจ้าหน้าที่นะครับโครงการหลวงนะครับและเล่มที่3นี่เป็นขอตัวแทนคณะศรัทธาจากจังหวัดลำปางนะครับจากวัดลำปางนะครับเขรางนครกับขอตัวแทนจากจังหวัดลำปาง1 คนเนอแม่บัวเย็นจันทบต้องคืออาจารย์สมชาติมาบอกก่อนแม่บัวเย็นครับเรียนเชิญนะครับกับเล่มที่3แม่บัวเย็นนะครับจากลำปางนะครับเรียนเชิญครับอยู่ไกลน้อยเนาะเดี๋ยวจะได้เอ่ยชื่อก่อนนะครับเล่มที่3ส่วนเล่มที่4คณะศรัทธาคลื่นสีขาวเนาะคลื่นสีขาวคลื่นสีขาวเอาภัยหลวงพ่อบอกเลยคุณโยมสมควรใจน้อยนะครับสมควรใจน้อยเรียนเชิญนะครับสมควรใจน้อยเนาะจิรพันธ์โมป้อมาพร้อมกันเลยครับสมควรกับจิรพันธ์นะครับพร้อมกันเลยเนอะมาพร้อมกันเลยครับเป็นเล่มที่4เนาะส่วนเล่มที่5เนี่ยครับแม่เลี้ยงกนกพิชัยนานะครับจากเมียงฝางนะครับจากเมียงฝางเลี้ยงเชิญเลยครับครับเรียนเชิญเลยครับแม่เลี้ยงกนกพิชัยนาร้านนานาพันธ์อำเภอฝางนะครับเรียนเชิญทางนี้นะครับและจากนั้นเป็นตัวแทนของคณะศรัทธาอำเภอบ้านฮง
กับคณะศรัทธาตัวแทนอำเภอบ้านโฮงเนอะใครหูตัวว่าเป็นบ้านโฮงอยู่ใกล้ๆเนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับไม่ต้องให้เจ้าคณะอำเภอบอกก็ได้กันนะเนาะ เรียนเชิญเลยครับพี่น้องศรัทธาวัดบ้านโฮงตัวแทนเนอะส่งตัวแทนมา1 ท่านนะครับก็เราจะดูผู้กล้าจากบ้านโฮงนะครับแล้วก็คณะบ้านห้วยละนะครับพี่น้องคณะศรัทธาวัดห้วยละถ้าน้องพรีมมาก็เรียนเชิญเลยเนอะ วัดห้วยละนะครับศรัทธาวัดห้วยละคณะศรัทธาจากจังหวัดเชียงรายครับคณะศรัทธาจากจังหวัดเชียงรายตัวแทนคณะศรัทธาจากจังหวัดเชียงรายเด้อครับและคณะศรัทธาบ้านห้วยม่วงเนาะพ่อเนาะบ้านห้วยม่วงเนาะบ้านห้วยม่วงฝั่งซ้ายนะครับบ้านห้วยม่วงฝั่งซ้ายมาเลยครับเรียนเชิญเนอะครับเรียนเชิญเลยครับขายแหมท่านเดียวเนาะ2-3 ท่านเรียนเชิญเลยครับพี่น้องบ้านห้องมาหรือยังครับเรียนเชิญนะครับมาเลยครับมาเลยครับขอพี่น้องศรัทธาดังบ้านฝางแหมท่านหนึ่งกับตะกี้กนกพิษมาแล้วขอฝางแหมพ้นครับเรียนเชิญเลยครับที่แต่งดาด้วยกันนะมาจึงไฮกับมาที่เรียนเชิญเลยครับมาเลยครับมาเลยครับค้าแหม2 เล่มนะครับเนาะ3 เล่มค้าแหม4 เล่มก่อนเรียนเชิญเลยครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยเข้ามาเลยครับแม่เข้ามาเลยครับจุดเป็นมงคลฮือกับตัวเก่าเนื้อวันนี้นะครับพร้อมกับท่านอาจารย์เพิ่นได้จุดไปแล้วนะครับไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเล่มสุดท้ายถ้าไม่มีให้มาก็โคนที่จุดเทียนชนวนชุดเลยเนอะครับชุดเลยครับถ้าคนง่ายนะก็โคนที่จุดเทียนชนวนน่ะจุดเลยจุดเลยท่านจุดเลยนะครับครับเดี๋ยวก็เรียนเชิญนะครับพ่ออาจารย์สมพงษ์เนอวัดฟ้าลังนะครับจะได้จุดเทียนบาทน้ำมนต์รวดถวายพานขอศีลขันตั้งให้เรียบร้อยนะครับครับเอานั้นมาพี่เอาเทียนชนวนมาที่ให้กำที่บาทน้ำมนต์เลยครับพ่ออาจารย์สมพงษ์มคณายกของวัดฟ้าลังนะครับจะได้เป็นคนจุดเทียนบาทน้ำมนต์ขันสาครนะครับครูบา40,000เนอร์นิมนต์เลยนะครับครับกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เกียรตินะครับจุดเทียนทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้กลับไปนั่งที่รับรองนะครับจากนี้ไปนะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในการสงบกายสงบวาจาสงบใจได้ประนมมือขึ้นแล้วกราบพระพร้อมๆกันณบัดนี้กราบ1กราบ2กราบ3กล่าวกำปูจาดอกไม้ไหว้พระสมทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเนะสังฆังอภิปูชยามาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตินาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามิสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิก
ขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปตา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้เอาใส่ได้ใส่สิ่งมงคลนะครับ ลงพันศีรษะเขียนหัวได้ระเนอจะได้อาราธนาพระปริตนะครับ พระสงฆ์จะได้อัญเชิญเทวดานะครับและเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไป วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายะปริตตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายะปริตตังรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายะปริตตังพลูทะมังคลังปริตวานาเมตังสเมตาภัทันตาอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสเกกาเมจรูปเปคิริสิคารตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเทจะคาเมตรวนาคาเนเกหาวัทุมหิเกเตอุมมาทาทโยจตุโรกาปรราชายามราชาอินโดเวสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตวกาทโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกัลยาณาจาสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปะสันนาธัมเมปะสันนาสังฆปะสันนาพุทเทสักรวาธัมเมสักรวาสังฆสักรวาอิโตฐานาโตยาวะปรัมปรายมัสสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิวรวจนังสัทโวโนสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรนังกัจจามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิตติสังฆังสรณังกัจจามินะโมเมสัพพะพุทธานังดวติสาวะละลังกันโนนันนังกะโลกังหาบิโลเมทังมหายโสส
ลานังกาโลโลกาอินโดนิมังกาโลโสตินดาโลโกดัญโยจันดาปะโมโกมังกาโลโบนิสัสสะโบสุมาโนทิโลเลวันโตรันติวันดาโนโสบิโดโกนัสสัมปันโนอันโนมันดาสิจาโนทัมโมมันโดโมโลกะบัญโจโตนันลันโตวันลาสาปันดุโมดันโลสันดาสันโลสุเมโทหังกะโบกะโลโสจันโดสัมปันโลกะโกวิญาณสีนาลาสะโพอัตตะดาสิกันโลธรรมนัสสิธัมโมโนโดสินันโดอัสสะโมโลเกติโสจาวันดันตังวันโลบุโสจาวันดันโดบุโดวิปัสสิจาโนสิกิสัมปังอินโดสันดาวิสัมบุโสกันดายาโกกังกุสันโดสันดาวังโหโกนังกัมมันโนรันนันจาโหกันสัพโพสัมปันโนโกดัมโมสังฆยาบุกะโบงันตวิสันติสังฆตาอิเมบุตตะมังอินติกะกันโดนาโกนาสัมปันนาสัพพะพิมบุญจิตาอิเตนะสัมปัลลบุตตะวุตตมะอังคาโบกาลาเดมิสังฆโกนาอสุบิติเยอมตังอินเดบุตตังอดิตาจัมมังกาลังหุนติสัพพัตตังอัตตวิสัตติเมพุทเทอังหังวันดามิสัพพันดานิสัญญานินาสีกันติเมตตาบันเดนะจัตติปิโนอนุรักขันโตอโรหะเยนะทรงเหนะจังอัตตวิสัตติเมพุทเทโยนะโลสาลานังกะโตกัปปะเนสันดังสังอาสานิดุขันติงโสนะกันอันดาวิสันติบุญดาปาลิตังหุมมันนังเทวานังสันดังโสดาจันตุมังหาราจิกาเทวาสันตมนุสังจันตุมังหาราจิกานังเทวานังสันดังโสดาทาวาติงสาเทวาสันตมนุสาเวสงทาวาติงสานังเทสันตังโสดายามาเทวาสันตมนุสาเวสงยามานังเทวานังสันตังโสตตุสิตาเทวาสันตังเวสุนตุสิตานังเทวานังสันตังโสตนิมานารติเทวาสันตมนุสาเวสงนิมานารตินังเทสันตังโสดาบารนิมิตวัสสวัตติเทวาสันตมนุสาเวสงภารนิมิตวันตินังเทวานังสันตังโสตพระมกายิกาเทวาสันตมนุสาเวสงเหตัมบังคะวตาภารณสียังอิสิเนมิกัดเยอนุตตังธัมมจักกังภวติตังอปติวัติยังสัมมเนนะวะพระมเนนะวะเทเวมาเลนะวะพระโมนะวะกินะจิวะโลกัสสัมเมนติอิติงอตินะกะเนนะเทนะโมโหเตนะพมโลกัสสะโตอะปุกัญจิอายัญจะทัสสะสังฆสีโลกัสสะโตสังฆมิสัมมะกัมมิสัมมะวิธิอัปปมโนโลโอบาโสโลเกปตุระโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตะโกบะกวาอุตานังโกตานิสีอัญญาสีวัตตโพยะสีวัตตโพโกดัญโยติอิติหิทังอายะสัมมันโดโหทัญญาสหัญญาโหทัญโยตเววานามังสิติธรรมจักกปวัตตนะสุตังนิติตังนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหิสิโนนะโมธัมมัสสะสวากาตเสวะเตนิตานะโมมังหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิรันติติโนนะโมโอมัตตยานรัตนัตยาสสะดุกังนะโมโอมากาติตัสสะดัสสะวันตุทายาสะพินะโมกะลาปะปัง
นะเปกันจันตุ อุปัตตวันนาโมกัลลานุภาเวนะสุวัติหุนโดสัมผัสนาโมกัลลาสเตวิธิมิโหมิเตจาวาสัสสนัสสะจโลกัสสะวุนทิภวันตุสัพพันดัสสะสันนามิจโลเทวาลกันโดสัพพันดัสสะดิงโหนโดโสกิสัพเพปะลิวะเรหิหัตตโนอนิกาโสโหนโดสังอัสสะเปหิยาติปิราชโตวะโจระโตวะมโนสัตโตวะอัมมโนสัตโตวะอะคิโตวะโอตังกะโตวะปิสัจจากันโดกะโตวะกันทากะโตวะนาคตาโตวะชนะปันธาโลหันโตวะอาสัทธรรมโตวะอาสันดิเตอัสสะปุริสัตโตวะจันทังอติอัสสะมิงหังโหนะกุโกละอะหิวิจิกัมมณิสัพพติปิอัจจตรัสสะโสกัลลมหิสารังกัสสติหินันนาภยโตวะนันนาโลหันโตวะนันนาหุปันโตวะอารักังบันนันโดปานิตานาโตบัตยาตานังหันนัสสะดัสสะปาลมิโยดัสสะอุปปาลมิโยดัสสะมัตตปาลมิโยปัญจมังอปาลิจังเอติโสจานิยามปัจฉิมภเวกัปปวะกันดิงจติงอภินิงนังบันดานาจาริยังโบธิปัลลังเกมาลวิสัยยังสัพพัญโยทายานาปฏิเวทังนาวโรโกตาลธรรมเมติสัพเพพุทธังโกเนอวาจิตวาวิสาลิยติสุปการันดาเลสุติยามารติงบาริตังการุนโตอายัสสมาอนันตเตโลวิญญายาจิตังอุปัฏฐาปิตวโกติสัตตสังฆสิโสจักกวาลิโสเทวันทายัสสะนัมปติกันหันติยัญจะวิสาลิยัมบุเลโลกาเสดมบิงกาสัมพุทธันติวิตัมปยังปลิตันดัมบันนามังหิอสิวันนันจะพันลันนังบันดินันยะสิวันนังภูจันจะภูจันนิยานังอิตัมมังมุตตัมมังบันติโลบันติสวะโสจะภูมิเหจังกัตตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจาอิตัมมังกัลลมุตตัมมังบังมุสัจจัญญาสิปัญญาวีจันสุสิงอินโดสุปัสสิตาจายาวาจาอิตัมมังกัลลมุตตัมมังมัตปิโตปันธันนังบุตตันทันขังโหอันนากุลาจักกัมมันตาอิตัมมังกัลลมุตตัมมังทันนันจะธรรมจานิยาจยาตากานัญญาสังอันดาวาจานิกัมมานิเอตัมมังกัลลมุตตัมมังอารติวิรติปัมปะมัจจหันนัญญาสัญญโมอังโดนยันตัมมิโสเอตัมมังกัลลมุตตัมมังกัลลโวจานิวันโตจะสันโดทิจังกัตัญญูตากาลินาสังวันนังเอตัมมังกัลลมุตตัมมังขันติจะโสวัจจัสสะตสัมมานานัญญาตัสสะนังกาลินาธัมมะจักขะจาเอตัมมังกัลลมุตตัมมังตะโพจะพรัมยัญจังอริยสัจจานานัสสะนังนิพพานาสัจฉิหิริยาจาเอตัมมังมุตตัมมังพุทธัสสะโลกตัมเมหิจิตังยัสสะนากัมปติอโศกังวิลาจังหิมังเอตัมมังมุตตัมมังเอตันติสานิกาตัวนาสัมหันธัมมัมหันหาจิตวะสัพพันนาโสติงกัจจันติตันติสังมังมุตตัมมันติมหามังกาลสุตังยังกินชีวิตังอิตาวังหุรังวาสังเกสุหะยังรัตตันดังบันิตังนันโนสัมมังอธินันทานเนลันดันดังบันิตังอิตินัสสัจเจนะสวัติหุนตุหะยังวิลังคังอมตังบันิตังสังฆังสังฆายมุนิสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมาทิหินจิธัมเมธัมเมปันติตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยัมบุตตะเสโตบาลิวันดาเยสุจิงสัมมานันดาลิกัญญามังหุสัมมาทินาเทนะสัมโม
ยันติอิตัมปิธัมเมรัตนังพานิตังเอสัจเจนะสุวัติหนตุเยปุกาลาอัตตสันตังภาสันทะจัตตาลิเอตานิโยหนติเดดังกินายาสุขันตัสสะสาวกายเตโสทินานิมังหะปัลลานิอิตัมมิสังเกลันปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปโยตัมมนะสันตัลลังเอนะนิกามิโนโกดัมมัสสะสนามิเตปันตังอามาตังวิกังอันลันธมนทานิมุนถิงหุนจัมหันนาอิตัมมิสังเกรันปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังบุรานังนาวังนันทิสัมภวังวิยันดิเหบวะสามิเดงินามิจาวิโรนิจันดานิพันธิทิลายะทายัมพันธิโพอิตัมมิสังเกลันปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยานิทาพุทธานิสัมมาหัตถานิภูมานินิวะอันดาลิกิตาตากตังเดวะมโนสัมพุสิตังพุตังนามัสสะมาสุวัติยานิดาบุตานิสัมมากัตตานิภูมานิวะยานิวะหันทาลิเหตตังกัตตังเดวะธัมมังนามัสสะมาสุวัติหนตุยานิดาบุตานิสัมมากัตตานิภูมานินิวังอันดาลิขิตาตังกัตตังเดวะมโนสัมพุสิตังสังฆังนามันสุวัติหนตุรัตนะโสตังเมตตัญญาสัพพะโลกัสสัมหิงหานาสัมภวัญเยมมานังอุทังอโดยันติลิยัญญาสัมปันทังอภิลังสัมปันทังนิทัญญาลังนิสิโนวาวายาวัตสาวิขันธมิโทเอตังสัตถิงาติทายาพระมเมตังวิหารังอิทังติทินญาโนบังกัมมสีลาวันดัสสานีนาสัมพันโนขมิสุวิเกตังนายิจันโดกัมบัสยังบุญนาเรติติกัลลานิยามเมตตาโสตังอัตถิโลเกสีลังโกโนสัจจังโสจยานโนทยาสัจเจนากังหามิสัจจังกิริยามโนตาลังอวานิวะธรรมาสาลิตวบุบังเอจิเนสัจจะพลามาวาสยาสัจจังกิริยามังคัสสังหังสันติภกังอปัตตนาวัญญนามาตาบิดาญาณิกันดาญาตาเวตาบันดิหัมมาสังอาสัจหิหัตเตไมหังมังหาปัญจลิโตสิกิวะเจสิโสกัลลิสันนิโอตังกังบัตถายาตาสิงหิสัจเจนะเมสัมโมนาติสัจจปารมิติอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆปัมมังอานิวิจิกาสันดัมบันติอุณานาภิสัลลัมภูโมจิหะคันตเมลังหะกันตเมปาลิตาปฏิกัมมันโดโหโสหังนะโมบะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานังติอิติปิโสบะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาปันโนสุขันโตโลกวิโตอนุตตโลมุลิสัทธมะสาลันทิสัทธาเดวะนังบุญโดบังกวานิสวากาโตบังกวาตาธัมโมสันติติโกอังคาลิโกเอปัสสิโกโหปันนายิโกอันดิดัมโพวินโยหิติสุปันติปันโนบังกวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนอังโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนบังกวาโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนอังโตสาวกสังโฆยะติตังยัตตาลิมโหลิสายุคันนิอันธังสัมบังกวันโตสาวกสังโฆอังโหนายโยปังโหนายโยดังหินายโยอัญจเลียนโยอันโดตัลังบุญญาเกตังโลกัสสาติเอวัมหุตังสัลลันตันนังธัมมังสังฆัญจาภิงพยังวาจัมมิตันตังวาโลมาหังโสนาหิสติดิสันหาโสเกนาลังหันโดบุตตัสันเด
ตุวังเตหิตวังลังคิโตสันโตโมโตสัพพะบาเยนะจะสัพพะโลกวินิโมโตสัพพะสันตังสัมภเวลามาติกันโดนิพุตโตจันตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโกวินัสสตุภวันตันตะลายโยสุกิธิกายโยโกภวะหะภิวันตันนาสิดันตาโลดัมมาวันดันติอายุวันโนสุขังบันดังยันตุนิมิตังอวามังหันหะจโยจะมานาโพสังสันสันโทบัมบังกังโหตุสุปินังอังหันดังพุทธานุภาเวนาวินาสัมมินตุยันตุนิมิตังเจโยจะมานาโพสังโกนาสันสันโทบัมบังหังโหตุสุปินังอังหันดังธรรมานุภาวินาสัมมินตุยันตุนิมิตังอวะมังหันลันจโยจะมานาโพสังโกนาสันพังกังโหตุสุบินังอากันดังสังฆานุภาเวนาวินาสัมมินตุโพจังโกสันติสังหโตธัมมานังวิจโยวิริยัมวิริปัสสันติโมจังกัญญาณธรรมเนสัมมันโดเพ่งขโมจังกัสสเตเตสัพพะดาสีนามุนีนาตังคาตาบาวิตาบังโอลิกาตาสังวัตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวันโสติเตหนตุสัมผัสทาเอกัสสมิงสัมมัยเยนะโถมกขันดานันจะกัสสะพังเนโดกิเตติสวาโบจังเกสัตตะเทสายิเตจัตตังอภินันติตวโลกามุจิงสุตังเอเตนะสัจจวัจจินาโสติเตหนตุสัมพันธะเอกันทันธรรมราชปิเกลัญเยนะภิปิลิโตจุนดาเทตัญเยวะพันดาเปตวานาสาดัลังสัมโมติตวาจาอัมพันดาตัมหาบุตตาสิธานาโสเหเตนะสัจจวันสนติเตหนตุสัมพันธะปังหินาเตจาอัมพันดาหินันนัมเอมาเหสีนังมังคหัตตะกิเลสปันดานุปันติธรรมตังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตหนตุสัมปันธะมหาคันธุนิโกนะโตหิตายะสัมภปานินังเพิ่มบันโดสัมบุติโมตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะหนตุเตชะยะมังหันลังชะยันโดบุติยะโมเรสักกะยันนันนันทิวันเอวังตวังอิจโยโหอิจยะสุจยะมังกาเลอปาราจิตตัมบัลลังเอสีเสปันตาวิโภกาเลอภิเสเกสัมมาพลอังคัมปะโตมะโมดันติสุนักขัตังสุมังกาลังสุภามัตตังสุโมทิตังสุโมโหโตจันสุยินังพระมัจจาริสุบันดังกินังกายกัมมังวาจังหัมมังอัตตังกินังมโนกัมมังบันนิติเตบันดังกินาบันดังกินานิกัตวานาลบันดาเตบันดังกิเนโสอัตตลันโตโสกิโตวิรุณโหปุตตัสสะอะโลโกโสกิโตโหหิสังอัสสะเปหิยาติปิสาอัตตรันดังโสกิตาวิรุณหปุตตัสสะกันโสกิตาโหหิสังอัสสะเปหิยาติปิเตอัตตรันดังโสกิตวิรุณหปุตตัสสะอโลกัสโสกิตาโหทัสสังอัสสะเปหิยาติปินัตติเมสรนังอัญญังหุนโทเมสังหนังวันลังเอสัจจวัจเจนะโหนโตเตชะยมังหันลังนัตติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสังหนังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหนโตเตชะยมังหันลังนัตติเมสังหนังอัญญังสังโฆเมวันเจนะโหนโตเตชะยมังกัลลังยังกินจิรัตตันังโลกิวิสันติวิวิหังโหตุรัตตันังโหตานันติตันสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตตันังโลกิวิสันติวิวิหังโหตุรัตตันังธัมมานันติตันสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตตันังโลกิวิสันติ
พระดันตังสังฆสัมมานาติตัสสมมาโสติภวันตุเตสัพเพพุทธาบัลลปัตตาพันจิกันนัญญยังอรังหันดันนัญญาติเจนะละกัมบันดามิสัมมาโสหิติโอตตปัสสัมนาสุขันธัมมัสสมาสันโดสัมบุลิสาโลเกเทวะธัมมติวุญชเลสันติปัคขะปัตตนาพิดัญญานิกันดัญจันดาเวดัมบันติกัมมาจยาจันดังกันดังโพนันหินทวมาลังสวะหันดังจตุมัดดัลลสัญเยปิวิโสนัลลสัพพะตันหังกันลันทโยมพุทธังอันทวิสันตินายังกัสสัมเพติตาไมหังมัตตะเกเตมุนิสัลลสิเสบันติติโตไมหังบุตโตธัมโมตัมหิโลจันโนสังโฆปฏิไมหังอุเลสัพพะโกนังกัลโลดังอเยเมอนุรุตโตสาลิปุตโตจันดังหิเนโกนัญโยภิติสมิงโมกขันลาโนจาวามะเกดากิเนสาวะเนไมหังอสุงอนันดาราหุรากัสสะโพจามหานาโมอุมาสงวาตั้งเยสันเดมิติบังกันสมิงโสลิโยวะปัมบังกันโลนิสินโนสิลิสัมปันโนโสภิโตโมนิพุงหะโวโกมารากันเทโลไมเหสิจิตตลาวันดาโกโสไมหังวัตเนนิจังวันติทัสสิคุณากะโลปุโนอังโกลิมาโลจาอุปาลินันดาสิวันลิอิเมมหาเทลันดัลลเตติลังกามามาสิสัสสิติมหาเทราจิตาวันนาจิโนลัสสัจจัมลันดาสิลาเตมังเกสุสันติตารัตตังบุระโตอาสิตังกิเนเมตาสุนังหันตจังกังบัจจโตอาสิอังโกลิมาลังกังหันดัมโมระปาริตัญจาตานาติยสุตตะกังอากาสิจัตตานังอาสิเสสะปังกัรสันติตาจินันนังบัลสัญโยเตธัมมาลังกเทวะสัตโตเมสักกัจเจวะสัมมาสัมพุทธปัญจเลวะตาปิตาติจัจจันทภะหิลัญจตุปันตวังอาศิสาโตอนันดาโกนาเตจัสสะจินาปัญจลามัจจมิวิหารตังมหิตาเลสัทธาบาเลนดุมังสัพเพเตมังหาปุริสาอิเจวะเมกะโตระโกโสระโกโบตานุภาเวนะจิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาจิตตันดารโยจารมิธรรมานุภาวะปาลิโตติจยปัญจลปันนาลสักตานิติตาอัตถิอุณาจวิจโยธรรมโมโลเกยันตหิตตายาดังทวังกันดางิเตวะเตปาลิวะเจลันจันตันเตอัมมาโนเสหิภาวะเฮภยเกนะเกวิเสอาการละมาละเนนะจัสสะปัสสัมมามาละนะโมโตเพตวังคัลละมาลิตังดัสเสวะอนุบาโหนโดเดโวสุขิสันดาสุตาสีลังสัมมาทายาธัมมังสุจาริตังยาลิตัสเสวะอนุบาโหนโดเดโวสุขิสันดาลิขิตังยิติตังบูจังดารันนังวัจจานังกะลงบาลิสันเดสุนดาดาสายโยปวันดานิสังกัตวะบุตตังรันดานังโอสันทังโหตัมมังวะลังหิตังเดวะสันดังบุญดาเดเยนะสนดินานาสันตุบันดาวะสัพเพบุปะสัมเมนโดเดสังกัตวะธัมมารันดานังโอสันทังโหตัมมังวะลังปาริลังสนดินานาสันตุบันดาวะสัพเพพยาบุปะสัมเมนโดเดสังกัตวะสังฆรัตนังโอตัมมังวะลังอังโหไดยังบังโหไดยังสังฆเดเจนะสนทินันทวะสัพเพโรกะโวปัสสัมเมนตุเตสัจจังเดวะมโนสานังกันตุกันติติกันลาสังอัมภิลังสัพพะยันติวินาสันโตเอกันทวิติจันตุบัญจันจันสันทันทินังดันทยาวะตุกวินาสันโตทันดันทันดันโตเดชีวิตทันดันทันดันดันสายุวันนังสุขังพลังชีวิตทันนัง
ตุเตโวสุขิสันดาชีวิตดันดังใจยนดันทังโหสันทังอุตตมังวะลังสาลีลังทุกขังนาสินดิเมสัจจังตัมบันดันสัมมังเงเลยยังกันเลยยันดังนิจยังสัมบันเลยยันดังหุนยันนิปันลันโลกันสมิงถ้าหุนเดปานินางอิมินาชีวิตานินาตุมหากังกิงบาวิสันดินิอายุกัสสันดังหุนโดสุกิตาหุนโดสัพพตาโยโสดาดานิสังศีลวันเดโสดาดิโสดานาทานังวันลังดัตถาชีวิตทันนังมังหัพพันลังเอวะหิติกาอิสายาปุญญาสัมบันดานาสัมมาทิลาบันสันสันติบันดิตากาตาอุณาจาวิจัยโยนิทิโตอินทจันตาเดวจันตาพมจันตามังหาพมจันตาอิสิจันตามังหาอิสิจันตามุนีมังหาโมนิจันตาปุริสัจจันตามังหาปุริสัจจันตาจังกวันติจันตามังหาจังกวันติจันตาบุตตาปัญญิกาบุญดันจันตาอรหันดันจันตาสัมปัสสิทธิวิจันตารันดังจันตาสัมปะโลกัจจาริยานังสัมปะโลกันิปติยานังจันตาเอเตนะสัจวัตทังสวงายานะโมบุตตังสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะติตังโอโลงโอโลสังหายะอินทจันตาเดวจันตาบัมมามหาปัมมาจันตาอิสิจันตามังหาอิสิจังกวันติจันตาบุญดันปัญญิกาบุญดันจันตาอรหันดันจันตาสัมปัสสิทธิวิจันตารันดังจันตาสัมปะโลกัจจาริจันตาสัมปะโลกันิปันติยานังจันตาเอเตนะสัจวัตตินาตุยหันสุวัตติโหตุตุยหันสวังหายะนะโมพุทธัสสะนะโมโมสังกัสสัจยันติดังโอโลงโอโลสังหายะอินทจันตาเดวจันตาพัมมาจันตามังหาพัมมาจันตาอิสิจันตาธัมโมนิจันตามังหาโมนิจันปุริสัจจันตามังหาปุริสัจจันตาจังกวันติจันตามังหาจังกวันติปุณดันจันตาปัญจิกาปุณดันจันตาอรหันดันจันตาสัมปัสสิทธิวิจันตารันดังจันตาสัมปะโลกัจจาริยานังสัมปะโลกันิปันติยานังจันตาเอเตนะสัจจวัจจินาตุยหังสุวัตติโหตุตุยหังสวังหายะนะโมพุทธัสสะนะโมสยานิดังโลงโหโลสวังหายะพุทโธมังคัลละสัมบุญโดสัมบุญโดดิบันโดธัมโมบุตตะมังมังคัมมะสัมปันโตกะปะมุญจาเลธัมโมมังคัลละสัมบุญโดคัมมิโลตุตัสสุหันโนธัมมะมังมังคัมมะสัพพะภัยญาปะมุญจาเลสังโฆมังคัลละสัมบุญโดดากินายโยอันตโลสังฆมังมังคัมมะสัพพะโรกะปะมุญจาเลสิริติติมาติเตโชจยสิทธิมังอิติมังหาปลิมิตาปุญญาติกัลสัสสะปันตรายานิวารณะสัมมัตตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติสัมมาหาปุริสัลังขันนานุภาเวนะอสิตายานุภายัญจนานุภาอุตัลลสัตตมังกัลลานุภาเวนะจัปปันนาลังนิยานุภาเวนะกิตุมาลานุภาเวนะทัสสะปะลานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเทจานุภาเวนะอิทานุภาพลานุภาเวนะยายะธัมมานุภาเวนะจตุรสิติสังฆสัทธัมมังคันธานุภาเวนะนาวะตละธัมมานุภาเวนะอัตถังอิกัมมังกานุภาเวนะอัตตสัมมาปันติญานุภาเวนะจัลลปิญญาจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะปัลลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณา
อุเบกานุปเวนะสัพพปริตานุปเวนะรัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังปุปันตวันดุกันโดมานาสุปยาสาวินาสันโดสัพพันธรยาภิวินาสันโดสัมปสังตุยหังสามิจันโดติกายโยตาตุยหังโหนโตสัตตวาสัจจิเวนะสัมมาคิโกพัตตาอากาสัพพบันตวานาภูมิกังกามังหาสมุตตาอาราคากาเทวตาสัตตาตุมเหอนุรักขันโตทุกขปัตตาจานิโกาเกิดดิบายาสุขัมปัตตาจานิสุขังโหนโตสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจังอัมเหหิสัมภัตตังบุญญาสัมปัตตังสัพเพเทวาสัมปสัมปติสิทธิยาดันลังดัดดันโดสัตตายาสีลังละกันโดสัมหัตถาภาวนาภิหุนโดกันจันโดเดวันดังกันดาสัพเพพุทธบัลลัมพันธปัจเจกานันจยังอรังอันดันดันยติเจนารักขังบันดามิสัพพะโสนขัตตยกะบุตันดังอปะคะหานิวาปริตัสสานุภาเวนะหันตติสังอุปัตตเวนะขัตตยกะภูตันดังอปังหานิวารณานุภาเวนะหันตติสังอุปัตตเวนะขัตตยกะภูตันดังอปังนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตติสังอุปัตตเวอะโรกยะปะละมะละมะสันตุเถทานังวิสัสสะปะละมายตินิพพานังบรมังสุขังสาธุสาธุสาธุกับขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ครูบายี่แก้วเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมนบสาวาเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเป็นครูบาอาจารย์ของปนาน74เนอะนะครับตั้งแต่สมัยเป็นขันโยมนะเพื่อเป็นตุน้อยพันน้อยนะครับจากนี้ไปนะครับปอาจารย์สมพงษ์เนอะแต่ใจยงขมินส้มปอยสุมาควตาลกับผมพนัน74จะได้ยื่นโยงองค์การขอเมตตาเวลากับท่านสงฆ์ข้าเจ้าพี่น้องศรัทธาสักน้อยเน้อในวันอันเป็นมหามงคลครบ5 รอบนะครับของท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทในวันนี้นะครับอะหังวันตามิสัพพะวัตถุตานังสัพพังโตสังคัมมะทะเมพันเตสาธุสาธุโอกาสะกะเดสัพพะเยืองเรื่องขวตานพร้อมสหบริวารมวลมากตัวทุกภาคนานาอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีสวาตุเจ้าท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าอารามธิปติวัดพระพุทธศรีคีรีแห่งนี้เป็นต้นเป็นประธานพร้อมโดยอันเตวสิกพระภิกษุสงฆ์องค์เนนจุตนจุวรองค์องค์หนไปนอกไม่มีคณะศรัทธาโคโรอุปถากป้อนน้อยป้อนนานป้ออาจารย์กรรมการแก่วัดศรัทธาตินจองห้องวัดสันนิบาตท่านเจ้าจุคู่จุคนได้ควันควายมาตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันหามาได้โดยจอบประกอบโดยเจตนาเมื่อดาแต่งห่างเกิดร่ำสร้างของตาล
ได้กระทำการเฝ้าฟังยืนเดินนั่งข้ามกายของตานตั้งหลายตกต่ำได้ข้ามยำและติเตียนได้เจียนจ้ากล่าวโอประมาทยังหมู่ของตานจึงได้แห่บุพผาบานดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนแม้จำเนียนไว้เนื้อคันน้ำจวนจันสุคันโททักกะขมินสมปอยหอมชื่นจ้อยนานนาขอสุมมายังสัพปะปริวาระลายเยื่องอันเป็นเครื่องของตานขอเครื่องวิเศษณะแตนเจ้าใดเมตตาภายโพดโปรดเนื้อเป็นนัตถิวิปากโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกาแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายจุตนจุวรองค์จุผู้จุคนจุน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจงจักมีกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจจะโตสังสันจิจจะโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนะโตสังสปังโตสังขมันตุโนสุนันตุพลโตเทวานากาลาจาอินโทจะยมลาจากัปปะละธรณีจะสิลิมาคุตตาพิธานาอวสารคาปุพพการาเทวาโมทันตุปุญญังโนวรัตนเศรษฐีตัสสะมาโตเมอนุโมตมานาพลโตเทวะสังฆานโยฟังดุราฝูงเทพเต้าอันอยู่ด่านดาวเขตคงไขแผ่นดินไกลอากาศกว้างโลกจักรวาลภัยพระนมแผ่นดินกลมตัวตุกดาวคงเขตเต้าด่านดงรีอันอยู่ในนาทีนาน้ำทุกเถื่อนธรรมสละสลีเตปกันนะนำมีตั้งหลายมวลโมอันสัตอยู่ผู้พิมานสุนันโตจงจักมาฟังเสียงสารอันผู้ขาจักเป่าประวัติเก่าของแตนตั้งเตวัดดาอันฮักษายังขันธสันดานของสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจุภูอันฮักษาเกหากุญเยาเฮือนอันหักษาแม่น้ำฝ่ายเมืองฟุงอารักเจนเมืองโคงเขตห้องพับแปดตองตัวนาทีอันปกปักหักษายังวัดวาสาสนาเสียงจุติ
อันหักแสยังวัดดอยพุทธศีคิรีแห่งนี้เป็นต้นเป็นประธานตั้งคู่มาเตวัดดาจุนเจียงคานใส่เสแอดปับพัตตารุกขจัดใส่สีตุวะหะกะมันนีเมฆขลาโจรวาติปเตปมน้อมนิวเนตอนุโมตนาตานตั้งพญาอินตาภูบาลตนแผบสองสวรรค์เฝ้าเฟืองตั้งเต้าเจืองและคุณพรหมจะตุโลกกลมตั้งสี่องค์ครานใจหันแหดแหวยมมาราชเต้ากันทัพพากันทัพพีอสุราอสุรียักขาและยักขีเตจะมีองค์อาจตั้งกุมพันกันทราชเรืองฤทธีตั้งแม่นางพระธรณีสลีกุตะอมมาตตนจือจำบุญและจำบาปตนจือจำน้ำญาติอันหมายตานพอจุงมาไขประตูติปัญญาทวารยะยองเยี่ยมแคบวันตีพ่อแม่โมทนาและยินดีกับกุศลเจตนาของสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายตามความเป็นจริงขอนำเอาจือแห่งใจยิงตัวนาเมื่อถวายองค์อินเจ้าฟ้าวันนี้ท่านพระอาจารย์วันชัยชะแยนันโทและหมู่ข้าตั้งหลายได้น้อมแนบปั๊มมาเป็นตานเนื่องในงานฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ60 ปีของท่านอาจารย์พระวรรณชัยชญานันโทว่าสันนิเตดีลีย่างกินน้ำแป๊บหนึ่งสาธุสันโตโอกาสสิริวิสุทธิมกุตตะปวโรโสตอุดมพระบรมธิตรัยรัตนพันแผ่วพระเกศเจ้าทั้ง3 ประการในตีฆากาละวันนี้ยามนี้ก็เป็นวันอติเรกราภารคนาภิรุบาทศาสนโกดมพระบรมติโลกาจารย์ยังพงครีบานสะเตืองเรื่องเรือกวนเปื้อใดกระทำยังตานะปารมีศีลปารมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะ
นุภาวะจาดใจตราบตอดใดจุจอดรอดเถิงเติงแก่โลกิญะโลกุตระมีมัคคะพระนิพพานเจ้าเป็นเขตเหตุว่าอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีติธีอันวิเศษเป็นวันที่ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเม่งก็หมดสายวันไตก็หมดปลอดนักขัตตฤกษ์ก็ได้ยอดมหาลาภาเป็นวันที่พระสัตถาโตนผ่านแผ่วนั่งเหนือแต่นแก้วผ่าแปะแล้วยังโมพญามานเป็นวันครบรอบ60 ปีของท่านอาจารย์พระวรรณชัยชยานันโทแห่งวัดพระพุทธศรีกิรีแห่งนี้บัดนี้ก็ไม่มีท่านเจ้าและมูลศรัทธาผู้คานตั้งหลายก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมัทุบุพภาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนโอตนะพิคหารสัพพะบริวารตานตั้งหลายมวลฝูงนี้มัทปันนาตั้งไว้เหนือกลางกองสองนาแห่งพัทไรรัตนะผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการมีพระมารเต้านี้แล้วอันจักได้ถวายตานถึงแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าว่าสันนิแต่ดีลีพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายทั้งมวลได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชตาแบบเบาล้านนาไทยเพื่อฮือเกิดนั้นไซได้สืบอายุตัวเก่าฮือได้เตี้ยงเต้าตีคาสืบพระศาสนาฮือมีอายุมันยืนยาวไปใจสืบชีวิตจิตใจคือหายจากโรคภัยไข้เจ็บวังบนอนทลายตั้งหลายบัดนี้การประกอบพิธีตั้งมวลก็ปริปุณดังสำเร็จเสร็จสิ้นไปโดยดีขอแผ่บุญยราศีอันมีมากลายไปถึงแก่เตวบุตรตนยศโยธพญาอินตาเจ้าโพธสองสวรรค์ไปถึงพญาเวทสุวรรณเต้าจตุโลกบาลตั้งสี่เท้าทัตรสปุริมาทิสาราชาโสดสวสดีเท้าวิรุล6ทักษิณสีราชาองค์อาจเท้าวิรูปักขะปัจฉิมาทิสาราชราชาเต้ากุเวราอุตรทิสาราชาพับไวขอบุญน้อยใหญ่พระลาพลจงไปโดนแก่เสือวัดเสือวาเตวัดดาตัวต้องกลมจตุทิสาพรหมเป็นขนาดจนท่านอาจารย์พระวรรณชัยชยนันโทและผู้คาตั้งหลายได้เงี่ยงน้ำญาติปัทวีไปเถิงแก่นางธรณีตนชื่อเต้าลือโลกนางน้อยโสดกรรมทะลวงภริยาปวงทุลีบุตตาบุตตีนาดน้อยบ่ฮือได้ดับกิ่งหอยสูญหายขอเตวัดดาตั้งหลายได้เป็นสักขีพยานเตียงมานคือว่าพระอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพัดศุกร์
เสาลาหูเกตจตุโลกตั้งสีนพคราชตั้งเก่าตั้งนักขัตฤกษ์เจ้าสาวเจ็ดตัวใดใดเสด็จมาถูกต้องปองลักขณาจาแต่จันตนจันกลางจันปลายถูกลักและลักถูกจันและจันตัวใดเป็นป่าประเคาะขอหือยกย้ายคล้ายกับเกิดเป็นโสมะตัวใดคือเป็นโสมะตัวนั้นแล้วจุงนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจดูตั้งกินดูตั้งตานดูตั้งดูแลคำจูวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเสียงเช่นจิราการนานนักนั้นจุงจักมีมาพ่อนาฬิกานาทีนี้ก็เกือบ11 โมงแล้วผู้ข้าขออนุญาตโป่งปันวางเว้นเกณฑ์ถวายตามมกัทภาษาบาลีว่าสาธุโอกาสะอิมังมะยังพันเตอัคคิมะตุภะปุภาลาจาตานังโอตันนะภิกขหาระตานังอายุวัฒนะจาตาตานังสักกัจจังเตมะปูเจมะทุติยัมปิตติยัมปีอายุวัฒนะจาตาตานังสักกัจจังเตมะปุเจมะอิทังโนติระตนะปูจากัมมังอเพจะอสาธารณะโลกิญะโลกุตละมักกะญาณทินังนิพพานะปัจจัญโยโหตุโนนิจังพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธกระโวธัมโมกระโวสังโฆกระโวนะโมวิสุทธังติปเวโลกะนาทังสวากขตังวิมัลลังทักขินะหัตถังสัปปะสัปปังโตสังฆมันตุโนจบแล้วจากนี้ไปนะครับจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกับบริวารทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลตั้งนะโม3จบพร้อมๆกันแล้วก็ว่าตุยกระผมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายพระพุทธกันเนออิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทะนังอุทะกังวรังพุทธัสสะปูเชมิอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปะ
ติคันหาโตอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจาปิยะชะนานังทีฆะรตังหิอายะสุขายะวัฒนายะโชติกายะวิปุละธาตุจิรายะจาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อความมั่นคงไพบูรณ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่บุคคลผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายมีพ่อแม่เป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทินสาธุพระสงฆ์ได้ทรงสาธุสัทธสัญญาณนะครับบอกว่าดีละถ้าเพื่อนบอกว่าสาธุนะเขาถวายมาได้เนอะหลวงพ่อสุชิตปัญญาลาบอกว่าบอกเอาอีนะเขาก็ถวายมาได้เนอะนะครับเอาที่พูดว่าสาธุดีละอย่าสำเร็จประโยชน์ละนะครับจากนี้ไปจะเข้าน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมตามแบบเบ้าโบราณประเพณีของล้านนาไทยจะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปฐมก่อนนะครับกราบอาราธนาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าของอายุวัฒนมงคล5 รอบ 60 ปีนะครับแก่ในพระนาน74 เดือนป่ายนะครับถวายการพระพุทธก่อนนะครับในขณะที่อาจารย์วรรณชัยถวายพระพุทธเอาสาธุกันดังๆ3 ครั้งสาธุสาธุสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับวรรณชัยชยานันโทครับจากนี้ไปจะได้ถวายตามรายชื่อนี่เนอะถ้าครบรายชื่อแล้วเรียนเชิญพ่อพี่น้องได้ช่วยกันออกมาถวายพระพระสงฆ์องค์เจ้านักนะครับเอาเริ่มตั้งแต่นะครับท่านพระอาจารย์สุรัตน์ศิรสังวโรวัดปักกล้วยเข้ามาถวายครูบายี่แก้วกันนะครูบายี่แก้ววันนี้มาขวายนะครับอุตสาหลูกฝางมันฝนตกตัวครับคอนโทรลบัดได้คอนโทรลรถบัดได้หลวงพ่อมาหลวงพ่อลูกจะเจ้าตี4ไปหลวงพ่อลูกแล้วเอาละต่อไปก็ตามนี้เนอะพ่อครูโสพลนะครับครูสายทองมาระแซมนะครับครับอันนี้เปิ้นมาจากบ้านยางส้มเนาะยางส้มบ้านฮงพุ่นนะครับเอามะม่วงมาตัวก้าหน่อยเนาะแล้วก็ท่านคุณยศนะครับตะบิเนาะกับคุณสมยศตะบินะครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่โครงการหลวงเนอะกับคุณหลวงคุณแปะเฮานี้นะครับพร้อมครอบครัวถวายนะครับตามลำดับเลยนะครับถวายแล้วก็ปิกไปนั่งที่รับรองเตเนอร์เพราะว่ามันแคบวันนี้นะพวกวิหารนี้กว้างกระดาษเด้อนะครับแล้วก็แม่ครูอาริพันธ์นะครับศรีวิยะไม้เนาะนะครับครับจากอำเภองาวเนาะขอส่งตัวแทนมากำเนิดถ้ามามีนะมาจากลางนะครับลูกหลานพญาพรหมโวหารเท่านั้นนะครับนี่ครับแล้วก็คุณอนุพงษ์แท่ตั้งนะครับคุณอนุพงษ์แท่ตั้งนะครับคุณเอาตัวแทนก็ได้เนอะนะครับถ้ามามีนะส่งตัวแทนนะหูจักคุณอนุพงษ์ปิดเพื่อนไผ่นะมาเลยนะครับไผ่หูจักคุณอนุพงษ์กลับมาเลยนะครับคุณพองนะครับคุณพองกิจพนาไพร
นะครับอันนี้จากเปาเนอะจากเปานะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์อานนท์อภิชาโตเพิ่นเป็นส่งตัวก้าเป็นส่งก็นั่งอยู่ที่เก่าเนอะแต่เป็นส่งก็นั่งอยู่ที่เก่าฮะนะครับเอาตัวแทนมาฮับกันเลยกันเนอะตัวแทนมาถวายกันเลยกันนะครับท่านคุณบุญเงินปูคำนะครับอันนี้บ้านบงตันเนอะซับฝากมาได้เนอะไว้ตรงนี้นะมันตันเอาไปเสาอย่างเดียวนะครับนี่จากโดยเต่านะครับแล้วก็ครอบครัวศรีอุทัยนะครับอันนี้มาจากวัดจันทร์กัลยาณิวัฒนากับส่งตัวแทนมาเนอร์ถ้ามามีนะครับครอบครัวศรีอุทัยจากบ้านวัดจันทร์กัลยาณิวัฒนานะครับแล้วก็คุณการันพรหมปัญญาพร้อมครอบครัวบ้านแปะนี่บดายเนอร์นะครับคุณการันนะครับคุณกนกพิษชัยนาร้านนานาพันธ์อำเภอฝางลูกศิษย์ครูบายี่แก้วนะครับคุณกัลยานะครับบ้านทำรอดเนอะอันนี้มาจากปางมะผ้าแม่ห้องสอนนะครับคุณกัลยานะครับคุณดวงจันทร์เจริญเปรมปรีอันนี้จากบ้านปักกล้วยนะครับบ้านปักกล้วยนะครับคุณดวงเพ็ญฤทธีธรรมนะครับอันนี้จากคุณแปะนะครับดวงเพ็ญฤทธีธรรมนะครับคุณชัดชัยมิเซอร์นะครับบิเซอร์คุณชัดชัยบิเซอร์นะครับบ้านคุณแปะนะครับคุณทวินมูทาจากบ้านปักกล้วยนะครับบ้านปักกล้วยเนอะแล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านคุณแปะส่งตัวแทนมาเนอะคณะครูจะเอานักเรียนมาได้นะครับท่านอาจารย์พระสุรชัยสุรธรรมโมสำนักปฏิบัติธรรมปุ่นขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับตินส่งกันนั่งอยู่ที่เก่านะครับแล้วส่งลูกศิษย์มาเนอร์แล้วก็คุณนายคุณนี่เนาะนิยมไพรพนาอันนี้บ้านปักกล้วยนะครับคุณป้อล่ามูทาบ้านปักกล้วยคุณบุญเทียมนะบิโคนะครับบ้านปักกล้วยคุณสิรินชยาเพนทรัพย์ถาวรอันนี้บ้านหลายแก้วอีเนาะนะครับถ้าว่าบ้านหลายแก้วผมมาใส่สลับมาเอกนะโอ้นักขนาดเนอเดียวเนอะรายชื่อก่อนนอกนั้นก็ขอเรียนเชิญในเนอกับแม่อัมภัยชัยทาแม่บุญปั่นตาเหียงธีรพันธ์โมป้อแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงแม่น้ำเพชรธรเทพแม่ครูสายทองมาระแซมแม่ศรีนวลวงชมพูแม่น้อยอินยาสีเนาะแม่น้อยนะครับคุณทรงวุฒิแก้วคำรถสุคนแสนยศจำเนียนกันทาทองเดชานิวันตินะครับป้อตาปิวอีกนะครับตาปิวใจวันนะคุณคำสุขรินฟองมาเลยนะครับได้ยินชื่อมาเนอะแม่บัวเย็นตะกี้เย็นแต่เย็นว่าจุดเทียนน่ะแม่บัวเย็นจากลำปางน่ะนะครับแม่บัวเย็นเนอะแม่ตูนแก้วมโนคำแม่คำน้อยคำอินพุทธแม่บุญมีบุญสวัสดิ์นะครับแม่จันพรแม่จันพรปกแก้วอีนะครับถ้าอ่านพิขอสุมาภัยเนอะแม่จำปากุศลแม่เย็นทำอุดมมีสองเย็นเนอะอันนึงบัวเย็นอันนี้เย็นบดายนะครับแม่ไหลมาอีกแม่ไหลมาหมื่นตาบุตรแม่คำมีเพชรแสนงามแม่น้อยแม่น้อยมาละนะครับแล้วก็คุณสุคำนะครับคุณสุคำเนอะคุณสุกัญญาใจคำแม่วันนี้เครือคำรออันนี้คือรายชื่อเนอะถ้ามันหมดแล้วก็ออกมาถวายนี่มันครบเนอะท่านอาจารย์พระวรรณชัยจะได้กล่าวนมัสการขอบพระคุณเนาะกับเพียงน้ำยาให้หลวงพ่อตัวเนอะเดี๋ยวจะได้กล่าวขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลายรูปหลายตนหลายองค์ที่สัญจรมาไกลอย่างหลวงครูบายี่แก้วเนี่ยอาจารย์ผมนี่
ก็บาทอุดมมาไม่ใช่ง่ายๆอ่ะเพิ่นมีจิตเมตตาเนาะอ่ะนี่กราบอาราธนาท่านอาจารย์วรรณชัยครับ กราบใบสาถวายความเคารพพระมหาเถรเจ้าที่เมตตาธรรมอย่างสูงอมีท่านพระครูอินทยานันท์รังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาโดยตลอดท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระอุดมท่านพระครูวิวิธธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอบ้านห้องท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยลอพร้อมทั้งพระมหาเถระท่านพระครูสุจิตปัญญารัตน์เจ้าคณะอำเภอจำทองพร้อมทั้งพระมหาเถระเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าพระภิกษุสงฆ์กุศลพระองค์ที่เมตตาธรรมเป็นอย่างยิ่งได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญแก่เก่ากับผมบัดนี้เก่ากับผมพร้อมทั้งคณะสัทธาทั้งหลายมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งตอนแรกนั้นนึกว่าอายุจะบ่ถึง60มาถึงวันนี้ถึงแต่ก็เลยอยากจะทำบุญนะทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาธรรมได้กลับไปสารัตนาพระมหาเถระเจ้าครูบาอาจารย์เจ้ากุศลโกองค์ได้เดินทางมาที่วัดพุทธสีเคลีที่นี่และขอขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์กุศลโกองค์แล้วเจริญพรคณะศรัทธาญาโยมสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านที่ได้เดินทางมามุทิตาร่วมทำบุญในวันนี้ลงทานต่างๆก็ดีคนใดก็ตามบ้านใดก็ดีที่ได้หู้จักที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญในอายุวัฒนมงคลครบ60 ปีในวันนี้บุญกุศลครั้งนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณศีลคุณธรรมบุญกุศลต่างหลายจงปกปักรักษาพระมหาเถรเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าคือมีอายุมันยืนยาวไปตหน้าเป็นที่เพิ่งของพุทธบริษัทต่างหลายเป็นที่เพิ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธบริษัททุกๆคนในแผ่นดินล้านนานี้และขอบุญกุศลต่างหลายปกปักรักษาศรัทธาผู้ใจบุญทุกท่านที่ได้มาวันนี้คือมีอายุมันยืนยาวสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีกินมีใจเหลือกินเหลือใจคำว่าขาดจะได้มีคำว่าบ่มีจะได้ปรากฏคือพรั่งพร้อมบริบูรณ์ด้วยปัจจัยทั้งสี่เจริญไปด้วยสติและปัญญาเข้าใจสัจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้คำว่าดาวทรงสารสู่เดนิบันเจ้าในโคตการตั้งหน้าจงชักมีอายุวันโนสุขังพระนา อันนี้มนต์ตั้งยถาครับ ยะถาวะลิวังหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตันตรายโยสุขิติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตันตรายโยสุขิติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพโลกโควินาศตุมาเตภวันตันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวันตนาสิริสนิจังวนปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวันตันติยุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภา
นังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินนังรัตนังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมกะนานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตโดนิเมนสัพเพเตอวมังกลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวันยะสวัตโกบัลลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพดานโตกัมมยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกากัลลายาปิวินาสันตุจเตจัสสะจยสินินันนังลามังโสติมะกะยังสุขพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังโวติจยสวาสัตวันอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุพระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาปัสสังฆาโนภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุกับบุญนั้นอยู่ที่ใจใช่ที่รูปใช่ที่ธูปเทียนข้าวตอกหรือดอกไม้ใช่เงินแสนเงินล้านทำทานไปทำบุญแล้วอวดใครมิได้บุญครับจากนั้นจากนี้ไปจะได้ภาวนาสักครึ่งนาทีเนอะทำจิตให้สงบให้สำเร็จครบเป็นนะครับบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการทานศีลเขาได้หับไปแล้วเหลือแต่ภาวนาจากนี้ไปนิมนต์และก็เรียนเชิญนะครับทุกคนทุกท่านได้นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับกับกราบนมัสการขอบพระคุณและก็กราบขอบพระคุณครับจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำปณิธานแผ่เมตตานะครับเป็นคำพื้นเมืองว่าตัวกันดังๆเนออิตังตานากัมมังนิปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจังอิตังศิลากัมมังนาปัจจัญโยโหตุโนนิจังอิตังภาวันนากัมมังนิปานาปัจจัญโยโนนิจังยังกินจิกุสัลลังกัตตพังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกัตตังปุญญังโนโมทันโตสุนันตุพนโตเยเตวาอัสสมิงธาเนติกาตาทิคายุกาทาโหนโต
สัตตาสุขีอัตตานังปริหะรันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพยาตากาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอญาตากาสุกิตาโหนตุปมุจจันตุสัพเพปีสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายาสุกิตาโหนตุปมุจจันตุสัพพะสัมปติโยสมิชันตุโวหันหน้าไปตั้งครูบาเจ้าอินทยานรังสีเนอะอาวุโสสูงสุดเอาไม้ไปฮึดหลวงปู่ตัวนะครับเขาจะได้ขอสุมาด้วยวันทาน้อยเนอะก้มหัวสักเล็กน้อยกล่าวคำวันทาน้อยพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพปังอปะระทังธรรมเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมนพังสามินากตังปุญญังไมหังพังสาธุอนุโมทามิสัพพิติโยอายุวันโนสุขังภะลังสาธุนี่มนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก่อนเนาะครอบคุมหมดแหละมาพรมน้ำพุทธมนต์ครับหลวงพ่อลองจะได้ชยันโตนะครับจยันโตโพธิยาโมเลสกยานางนาทิวัตเอวังตังวิสยโยโหหิสยานสุสยมังคะเรอัปปลาสิตบัลเกเสปะทาวิโปคาเลอภิเทเกสาปะโพธานังอาปัตโตปะโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิจังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปะเนติเตปะทากินาปะทากินานิกันตวาลละพันตาเทปะทากิเนกับโยเฮาเตรียมรถไว้ครับสำหรับถวายการเดินทางพระเถระผู้ใหญ่นะครับไปฉันพระทหารเพลปุ้นที่เก่าหลวงพ่อเกศวัดเกศปะที่เขาฉันกันทั้งหมดครับนิมนต์ครูบาสังฆเถระนะครับที่อาวุโสเนอกับเพื่อคนดดนี่เนอหลวงปู่อินทยานรังสีเป็นต้นนะครับตอนนี้พิธีการสืบพระราชตานะครับอายุวัฒนมงคล5 รอบของพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในนามของท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทพร้อมลูกศิษย์ลูกหานมัสการขอบพระคุณพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์สังฆเถระทุกรูปนะครับที่ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ทับกินทับตาในวันนี้ขอบเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพสังฆทานและพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอบุญอันใดที่ท่านอาจารย์วรรณชัยได้รับก็คือพี่น้องทั้งหลายได้รับบุญนั้นเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านได้ประสบแต่สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอุดมพูนผลไปด้วยจตุรพิตพรชัยทั้ง4ประการอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยืนนานเจโตปณิธานการงานการเงินการดำเนินชีวิตการประกอบธุรกิจต่างๆนานากึศสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ที่บักแคล้วคลาดจากทำนองครองธรรมผิดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบพิษกฎหมายบ้านเมืองขอความปรารถนาอันนั้นจงประเทืองสมอารมณ์หวังเหมือนกันจุผู้จุคนขออนุโมทนาสาธุนะครับตอนนี้มาแสดงมุทิตาจิตได้สักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวสักกรรมพระสงฆ์ข้าเจ้าจะได้ไปฉันพระทหารที่มีแหงครูบา40,000เตียวเดียวเนาะครูบา40,000ที่นี่มันเตียวเลยท่านสมหวังยังเตียวได้อยู่กำลัง60นี่นะกำลัง60จะมาถึงวันที่30เนอะพี่น้องที่วัดม่อนห้วยแก้วโดยรอนะครับอายุวัฒนบุคคล5 รอบของท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์สมหวังนะครับเราจะได้สมหวังเหมือนกันทุกคนทุกท่านนะครับไปที่นะครับห้วยม่อนห้วยแก้วโดยรอแต่ก่อนจะไปที่ครูบาดอยท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินกันเนอะวันที่19นี่แหละม่อนจอมพอ79นะเลขเด็ดประจำงวดนี้นะครับ79 ปี59วาษา759 795ได้แน่นอนนะครับถ่ายหูปเพื่อหลวงปู่ก็พายมือดีสมัยเด้อปะถ่ายหูปก็เนาะเดี๋ยวเนอะถ่ายหูปเพื่อหลวงปู่ก็ได้ครับนี่ครับหลวงปู่เตะท่าดีๆหลวงปู่หลวงปู่ครูบาธรรมทิน ปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ครูบาดอยเตะท่างามๆเนอะเขาเดี๋ยวนี้เข้าท่าดีเนี่ยยกนี่ก่อนมั้ยบอหลวงปู่เอามาอีกหลวงพ่อมองกล้องเนอะพ่อปู่เนอะนิมนต์ครูบาอาจารย์สังฆเถระไปฉันพระทหารเพลทางด้านเหนือบนนะครับมีศาลาอยู่เนอะนิมนต์เลยนะครับนิมนต์ทุกรูปเลยนะครับนิมนต์ทุกรูปเนอะพี่น้องเขาศรัทธาเขาก็เดียวซอกกันตำหงตาลเนอะครับอนุโมทนาสาธุการเนอะนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณเมตตาธรรมของท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์กิจโจนะครับผู้อำนวยการสถานีขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับเจ้าวาดวัดฝ่ายหินที่ได้เมตตาทรงทีมงานนะครับบันทึกเสียงบันทึกภาพไลฟ์สดที่นะครับวัดพุทธศรีคีรีในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากเนอะพี่น้องศรัทธาเขาก็ม่วนกันสันเล้านะครับทางด้านพระพิรุณก็นะครับยุดวักมือนะครับต่อไปนิมนต์ท่านอาจารย์สมชาติชาตาปัญโยเนอะก่อนจะฉันภัตตาหารเพื่อจะได้ยินเสียงหวานๆของท่านพระอาจารย์สมชาติเห็นน้อยนึงเนอะไหวสารัตนาครับอุจารมันขยาเขียนเข้าเฮ้ยอาจารย์สมชาติอูแตนเอาตายละเนาะไหวสาถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปนิมนต์นะครับเนอะตอนนี้ตั้งปุ้นกอดท่าหลวงปู่ตู้อุ้ยไปละวันที่19เนอะศรัทธาวันที่19ก็เป็นวันมุทิตาครูบาอาจารย์หลวงปู่ของเขา79 ปีนะ79 ปีแล้วจะ80แล้วนะปีนี้ที่แรกหลวงปู่ก็ว่าโอ้บัญญะจะเนี่ย80 กำเดียวลูกหลานบอกบัญยอมเนี่ยทุกปีนี้ก็ขอทำเหมือนเดิมนิมนต์ครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวของเขาทุกรูปทุกองค์ตามอัธยาศัยเนอะครับเนอะหลายคนอาจจะบอกว่าเปิ้นบ่มีดีขากายนะดีกานี้นะหลวงปู่นี้ก็อยากจะให้หมู่เฮาทั้งหลายไปด้วยใจนะไปด้วยใจกันแต่ว่าก็ถือว่าก่อนนี้มนต์ในใจเนาะสำหรับครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาหมู่เฮาทั้งหลายก็คิดว่าคงเตรียมตัวกันแล้วนะแต่สำหรับส่งพิธีต่างๆนั้นนะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่สำหรับหมู่เฮาทั้งหลายหลวงปู่ก็ยินดีถ้าหมู่เฮาได้มีโอกาสสละเวลาไปได้ก่อนนิมนต์ทุกรูปทุกองค์ตามอัธยาศัยไมตรีที่มีต่อกัน
สถาหาเข้าป่ากินเนอะตูเจ้าไปฉันแล้วปนาน7 4สวะไม่ละไว้หืเนาะกระเดียวปนานก็จะอู้ต่อแหมสักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะได้ลารายการโดยตอนนี้รายการลารายการเลยเนาะศรัทธาญาติโยมติดตามรับฟังรายการถ่ายทอดสดในงานอายุวัฒนมงคลครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวของเฮาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทครบรอบ60 ปีแสยิดเนาะศรัทธา5 รอบเนาะก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หมู่เฮาทั้งหลายมามุทิตาแสดงความยินดีกับครูบาอาจารย์ตนบุญของเฮาอยู่ตั้งลุ่มสบายนะแต่ว่าท่านอาจารย์บ่ได้ฮักความสบายขึ้นมาเผยแผ่นำศรัทธาญาติโยมตั้งบนดอยประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตามคำสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้อันเป็นที่รกร้างว่างเปล่าได้มาสร้างธาตุเจดีย์ได้มานำศรัทธาญาติโยมปฏิบัติที่บนดอยแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายกว่าปีแล้วลูกศิษย์ลูกตั้งบนดอยก็มีนักมีหลายสติวิหาริกตั้งรุ่มที่ฟังรายการที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทจัดก็มีนักเหมือนกันวันนี้เราแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ได้ป้ากันขึ้นมายังบนดอยใช้เวลาเดินทางบางท่านบางคน 4-5 ชั่วโมงตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4ออกเดินทางกันวันนี้กิจกรรมการทำบุญเป็นอันบรมวลเรียบร้อยลงไปแล้วก็คงจะต้องขอกล่าวขอบคุณครับครูบาอาจารย์ผู้ที่มาทำหน้าที่ถ่ายทอดเสียงสัญญาณเสียงสัญญาณภาพเพื่อลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ติดตามสดับรับฟังได้หันภาพกิจกรรมต่างๆตลอดตั้งแต่เจ้ามาจนถึงณเวลานี้ขณะนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตนบุญตั้งหลายเพื่อนาบุญได้ไปฉันภัตตาหารกันละเนาะเท่ากับว่าพิธีในส่วนของพิธีทางศาสนาอายุวัฒนมงคลท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเป็นที่เรียบร้อยต้องขอบคุณครับสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจซึ่งได้นำทีมงานถ่ายทอดมาถ่ายทอดภาพและเสียงในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงในนามครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวันนี้บ่ได้มาเนื่องจากติดเรียกว่างานของคณะสงฆ์ต้องไปประชุมศรัทธาญาติโยมได้มอบคือตัวแทนครูบาอาจารย์หลวงปู่ตู้อุ้ยได้มาทำหน้าที่แทนท่านอาจารย์วันนี้เจ้าพิธีท่านอาจารย์เจ็ดศรีจะได้ลารายการเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยนะครับที่ได้มาอูจ่าบรรดานะครับพี่น้องทุกคนทุกท่านกับก่อนนี้ก็วาระสุดท้ายนี้นะครับเราจะได้ร่ำลาบรรดาพี่น้องทั้งที่อยู่พุทธศิกรีก็ยังดำเนินกิจกรรมต่อไปนะครับแต่พี่น้องศรัทธาต่างบ้านเลิกการถ่ายทอดเสียงพังภาพก็จะได้ยุติลงนะครับก็ฝากกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจและทีมงานนะครับแห่งครั้งหนึ่งนะครับก็กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและก็สวัสดีกับพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างบ้านตัวเนอร์ก็มีความสุขเหมือนกันทุกคนทุกท่านครับขอสวัสดีครับเจปิดรายการเดี๋ยวเนอะใครเกิบอย่างใดแม่ฮะเกิบส้มสีอย่างแม่สีครีมใครเอาเกิบสีครีมของอีแม่ไปใส่พิษไปมันพะเลิศมันเปลี่ยนกันนี่เนาะมันเคิบกันไปก็เอามาเปลี่ยนกับเนอมันใส่บะม่วนเพราะว่าเจ้าของตัวเก่ากับอันใดเป็นอันใดบ่หู เอามาเปลี่ยนนี่แม่ชื่ออย่างไรแม่ระดาเนอะไผ่ใส่เกิบสีครีมไปเพราะมันไม่ใช่ของตัวเก่าเนอะเอามาคืนมาเปลี่ยนกับอีแม่ตรงนี้เนอะอันใดก็บอกหูเพื่อนอันใดเขาเป็นเอาไปบ่ได้เนาะเพราะฉะนั้นท่านที่หูตัวว่าไม่ใช่เกิบของตัวเองไม่ใช่ผ้ารองเท้าของตัวเองนี่นะ
เอามาคืนเจ้าของเพื่อนอย่างเนอะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับกึดใจได้ไล่ใจยังมาม่วนมันตึงมาเหมือนเกิดเฮาเนาะมันตึงมาม่วนตีนนะครับดังนั้นเอามาคืนเหี่ยกำเนอขอบพระคุณครับก่อนเดียวก็มาหาครูบาเนาะคือเปิดสอนเพลงก่อนเนาะก่อนเดียวหล่อล้อมเพลงเปิดเนาะครับคือเปิดสอนเพลงก่อนเนาะอินดูครูบาบอจะสอนเนาะครับ